สวัสดีครับสวัสดีครับพี่บวงสวัสดีคนทางบ้านทุกคนที่รับชมบิ๊กบวงควงกระดอครับ วันนี้ลงมาก่อน1 ทุ่มไหมตะกี้มันเหมือนว่าไลฟ์มันขึ้นก่อน1 ทุ่มนะใช่เหรอหรือว่า1 ทุ่ม 1 นาทีขอบคุณคุณไม่ได้บิ๊กสายนะดิกเจนะครับสำหรับเมมเบอร์ต่อเนื่องยาวนานเป็นเดือนที่20แล้วนะครับ ขอบคุณครับเป็นกำลังใจที่ขออนุญาตน้อมรับไว้นะฮะอย่างแรงกล้าขอบพระคุณมากนะสำหรับการสนับสนุนทุกท่านนะทำให้เรามีข้าวกินแล้วพี่บวงก็มีเงินไปปลดเปลื้องราคะหรือว่ากินข้าวก็ได้นะฮะเอาไปกินข้าวก็กินได้ก็กินข้าวนะปกติก็กินข้าวปกติกินข้าวนะขอบคุณคุณอินดี้U7G ด้วยขอขิงหน่อยคืออะไร22 เดือนขอขิงหน่อยผมครับนะฮะว่า22 เดือนน่าจะเป็นแบบโอ้โหแต่ว่าเทียร์หนึ่งแล้วนะพี่บวงแบบว่าบุกเบิกผู้บุกเบิกแบบระดับต้น22 เดือนนี้ตั้งแต่เดือนแรกเลยไหมผมก็จำไม่ได้แล้วเราทำมาๆเรานานแค่ไหนแล้วผมจำได้ว่าไลฟ์แรกเนี่ยคือสิ้นเดือนสิงหาเมื่อ2 ปีที่แล้วนั่นหมายความว่าถ้าเราสิ้นเดือนนี้เนี่ย EP ที่100มันก็จะประมาณสัก104เหรอประมาณเนี้ยอืมก็คือครบ2 ปีนะฮะอืมเป็นไงพี่บวงก็ถือว่าโอ้โหเวลามันผ่านไปเร็วมากเลยนะแป๊บๆเองแป๊บๆไหมเร็วไหม ยิ่งยิ่งเราอายุเยอะขึ้นมันก็ยิ่งรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วขึ้นเรื่อยๆอะอันนี้เป็นความรู้สึกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเกิดขึ้นกับทุกคนอืมอาจจะเว้นสำหรับคนที่เวลาเขาก็อาจจะเดินช้ากว่าเราเช่นคนที่อยู่ในคุกอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบเราไอ้เชี่ยอันนั้นอาจจะเออ นานนิดนึงแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะรู้สึกว่ามันเร็วนะฮะขอบคุณคุณ Wakely Ivy ด้วยครับสำหรับเมมเบอร์เดือนแรกเลยฮะขอบคุณครับผมขอบคุณ Time Stampman ด้วยครับเจอกันครึ่งทางนะเดือนที่11แล้วก็ขอบคุณคุณโทเมโทจังด้วยครับสำหรับเมมเบอร์ครับผมขอบคุณ MMORPG ครับอีก10 กิฟต์เมมครับแล้วก็มีคุณคอสซานอีก10 กิฟต์เมมขอบคุณครับเปิดมาก็เสียวแล้วพี่บวงเพราะฉะนั้นเราขออนุญาตเข้าไปขอบคุณอีกท่านหนึ่งแล้วกันว่ามีให้เลยให้เราขอบคุณมากมายก่ายกองสำหรับวันนี้นะฮะวันพิเศษ EP 100ของบิ๊กบวงควงกระจูนะฮะ ครับผมผู้สนับสนุนใจดีของเราครับท่านเดิมหน้าเดิมนะฮะที่เราเคยเห็นกันคุ้นหน้าคุ้นตานะครับครับก็ขอบคุณไข่กูมิ่งด้วยนะครับตอนนี้เรามีโค้ดของช่องเราแล้วนะฮะก็คือเป็นโค้ด ไข่นะครับ KAI แล้วก็ GBB นะครับแล้วก็69นะอย่าลืม69ด้วยนะทำไมก็คือจะได้69ส่วนลดคืออะไร6960บาทอ๋อคือส่วนลด69 บาทใช่โค้ดก็คือไข่แล้วก็ GBB 69นะครับผมลดจากอ่าราคาที่ลดแล้วนะฮะลดเรียกว่าลด2 เด้งแล้วก็ได้แบบว่าส่งเข้าไปในข้อมูลเครื่องด้วยว่าอ๋อนี่จากทางบิ๊กบวงแล้วนะถ้าเกิดใครจะเข้าไปกดซื้อนะฮะพินคอมเมนต์ทางด้านขวามือของท่านแล้วก็อยู่ข้างใต้ ครับ description เนี่ย ได้ลดเพิ่มอีก69 บาทนะครับโปร8.8ลดโหดโคตรคุ้มกับสินค้าไข่กรูมมิ่งก็โค้ดนี้ใช้ได้ถึงสิ้นเดือนนี้นะฮะครับใครสนใจก็สามารถอย่าลืมกรอกโค้ดนะครับกดเข้าไปดูครับแล้วก็ตอนนี้ก็ลดเหลือ1,391นะสำหรับตัวที่เล็มขนนะครับผมในโปร8.8นะฮะแล้วก็มีตัวไข่คลีนเซอร์ด้วยนะครับผมไข่คลีนเซอร์ก็มี2กลิ่นนะฮะเรียกว่าเป็น2กลิ่นนะไม่ใช่2รสชาตินะอันนี้เอาเป็นน้ำยาล้างกระโปรงนะครับไม่ใช่แบบว่าเอามากินนะฮะ ก็จะมีสูตรอุ่นกับสูตรเย็นนะครับผมสำหรับไข่กูมิ่งนะครับอย่าล้างกระโปรงเหรอแล้วถ้าเกิดว่าตรงส่วนจูต้องซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งแล้วไม่ใช่นะพี่ผมมันก็ล้างได้หมดแหละมันสล้างบู่ได้หมดแหละเอามาล้างได้หมดนะเขาเรียกว่าเป็นสบู่ล้างจุดซ่อนเร้นเลยดีกว่าเพราะว่าบางทีถ้าใครบางคนรู้สึกว่าอยากให้กลิ่นตัวหอมเนี่ยเนื่องจากว่าไอ้สบู่ของไข่กูมิ่งเนี่ยเขาพยายามจะมีเพิ่มอโรมากลิ่นไว้ให้มันเซลล์กลิ่นน้ำหอมมันก็จะเยอะนิดนึงเพราะนั้นบางอืมทีเอามาใช้แบบว่าล้างตรงรักแร้เนี่ยมันก็เวิร์กนะพี่บวงเอาจริงกูลองแล้วใช้ได้เลยจุดซ่อนเร้นอ่ะจริงๆมันก็คือเรียกว่าเป็นน้ำยาทำความสะอาดร่างกายแหละอืมอืมแล้วแต่ว่ามันจะมีค่า pH ที่มันอ่อนโยนกว่าสบู่นิดนึงนะฮะสำหรับใครที่แบบเป็นผิวแพ้ง่ายแบบใช้สบู่แล้วอาจจะแบบว่า
รู้สึกมีอาการระคายเคืองรู้สึกแพ้เหรอก็อาจจะลองใช้ไข่คลีนเซอร์ดูนะครับเพื่อมีคนที่เพิ่งมารู้จักบิ๊กบวงเป็นครั้งแรกเพิ่งมาติดตามเพิ่งมารับชมไลฟ์เนี่ยพี่บวงต้องแนะนำสินค้าตัวนี้เล็กน้อยนะฮะหนึ่งครั้งแบบรวดเร็วนะฮะนี่คืออะไรฮะคือตัวนี้เรียกว่าเป็นเครื่องเล็มขนนะครับออกแบบมาสำหรับเอาไว้เล็มขนขนหมอยแหละไม่ต้องใช้คำอื่นนะฮะสำหรับเรียกว่าคนที่ขนดกดำเงางามเนี่ยแต่บางทีการที่ขนมันเยอะเกินไปมันอาจจะทำให้มันดูแบบเรานึกภาพแบบแลนด์สเคปมันดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่มันดูเหมือนเป็นแบบป่าดงดิบอะไรเงี้ยก็ถ้าสมมุติว่าใช้เล็มเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีการเขาเรียกว่าการพรีเซนต์ในเรื่องของหำของท่านที่มันดูดีขึ้นนะครับผมแล้วก็เนี่ยอย่างที่พี่บิ๊กโชว์อยู่เนี่ยมันมีรองหวีด้วยนะครับมีรองหวีเบอร์ 1.5 แล้วก็มีรองหวีเบอร์ 3นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมรู้สึกว่าถ้าสมมติไม่ใส่รองหวีเนี่ยโกนแบบว่าถึงเนื้อถึงหนังเลยเนี่ยมันอาจจะเรียกว่าสั้นเกินไปแล้วมันเป็นตอแล้วบางทีมันอาจจะทำให้เกิดอาการคันได้นะครับผมแต่ว่าถ้าจากที่ประสบการณ์ที่ใช้เนี่ยถ้าใส่รองหวีเนี่ยสักเบอร์ 3เนี่ยคือมันก็สั้นอยู่ในระดับที่พรีเซนต์หำของท่านได้ออกมาสวยงามแล้วก็มันก็ไม่คันด้วยนะฮะเรียกว่าขนมันไม่ได้สั้นเกินไปจนเป็นตอนะใช่คือเอามือลงไปแบบว่าเอาไปแบบซุยๆรู้จักเอามือซุยๆพี่บอกเคยเอามือไปสางหมอยแฟนไหมแบบซุยๆถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบมีไอตัวหวีรองเนี่ยขนมันจะอยู่ในระดับความยาวที่มันนุ่มๆกำลังดีมันไม่ต่ำมันไม่แหลมเกินไปแบบว่ากำลังใช้ได้แล้วก็ไม่มีความคันด้วยผมเนี่ยก็คือทุกครั้งจะสังเกตว่าพอผมเอาขึ้นมาโชว์เนี่ยก็คือเพิ่งใช้งานนะแล้วผมก็ใช้ไอตัวเบอร์ 3เนี่ยตลอดเพราะว่ามันเข้ามือเข้าทางเราทำงานง่ายกำลังดีไม่ได้แบบบางทีมันก็ถ้าเกิดมันโล่งเตียนไปมันเหมือนพระธุดงค์ครับพี่บอกแบบมันนึกถึงพระเวลามองไปแล้วมันแบบโอ้โหมันดูเป็นเนื้อหมดเลยบางทีแบบว่ามึงมี texture แบบว่าแบบริ้วๆอ่ะมันก็ดูแบบดูแพงอ่ะพี่วองอืมแล้วก็ตัวเครื่องนี้กันน้ำนะครับก็คือใช้เสร็จก็เปิดฝักบัวเนี่ยเรียกว่าฉีดทำความสะอาดได้เลยนะฮะกันน้ำนะอ่าเปิดหัวมาได้ด้วยนะใช่เอามือนิ้วโป้งดันป๊อกเนี่ยหัวเปิดแล้วข้างในเขาก็จะอ่ามีแปรงหวีเล็กมาเผื่อใครต้องการแบบว่าเป็นพวกแบบว่า perfectionist เป็นสายสะอาดจัดเนี่ยคุณต้องการจะทำความสะอาดขนทุกเส้นหลังจากที่คุณใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็เรียกว่าเล่นได้เลยตามสบายนะนี่ครับใส่กลึบเข้าไปครับอ่าก็อย่าลืมนะฮะไข่กูมิงพี่บวงตอนนี้เนี่ยพี่บวงเป็นคนที่รับสปอนจากทางไข่เนี่ยเยอะอยู่พอสมควรนะเยอะมากในตลาดของวงการสตรีมเมอร์เนี่ยไข่ก็อยู่พี่บวงมานานแล้วครับผมอยากสอบถามว่าพี่บวงปกติเวลาเลือกใช้แบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นจังหวะไหนคือพี่บวงมองลงไปแล้วรู้สึกว่าวันนี้ไอ้เชี่ยมองไม่เห็นจูตัวเองแล้วหรือว่าเป็นแบบว่าอะไรจะไปเผด็จศึกวันที่พี่บวงตัดสินใจโกนส่วนใหญ่มันจะใช้ตามฟังก์ชันไหนมันเหมือนว่าก็โกนแบบว่าให้มันดูแบบไม่รกรุงรังแค่นั้นแหละก็แสดงก็โกนไปเรื่อยอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์โกนทีอะไรเงี้ยแสดงว่าไม่ต้องใช้งานเนี่ยถ้าเกิดว่ามันยาวมากไปมันก็เหมือนกับเล็บถึงจุดหนึ่งแล้วก็ต้องตัดบ้างอะไรประมาณนี้ใช่เป็นอารมณ์ประมาณนั้นแล้วออกไปเผด็จศึกนี่ต้องมีซ้ำมีเก็บงานละเอียดไหมหรือว่าไปทรงไหนก็ทรงนั้นพี่บวงก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้วผมก็แล้วแต่ปกติก็ทรงไหนก็ทรงนั้นน่ะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่พี่บวงเคยทำทรงไหมตอนสมัยที่ยังไม่ได้เป็นสายโกนเลยเด็กๆเราเติบโตมาเนี่ย30ประมาณ30 ปีที่เราไว้หมอยฟูแบบเต็มแม็กแล้วเราไม่เคยแบบว่าเอามันออกเลยถูกไหมแล้วพอเราเริ่มรู้จักเราเริ่มมีการใช้เนี่ยมันก็เพิ่งจะมาลงเตียนก่อนหน้านี้เคยทำทรงอะไรอย่างงี้ไหมมันมีแบบไอเดียของคน Gen Y อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เคยทำทรงอะไรทั้งนั้นนะมันก็ปล่อยให้มันแบบว่าเรียกว่าดกดำเงางามอยู่อย่างนั้นแหละอืไม่มีแบบว่าตอนเอาแชมพูมาลูบเป็นแบบเป็นหนวดเป็นอะไรไม่มีนะเป็นเขาควายไม่มีนะไม่มีไม่มีปกติก็อาบน้ำอาบเสร็จมึงก็ออกมานั่งเล่นเกมอะก็อืไม่ได้แบบว่ามใช้เวลาในการแบบสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอะไรเท่าไหร่ผมมีคำถามว่าผมอะเป็นคนที่เส้นผมตรงให้พี่บวงเห็นเนี่ยผมเป็นคนผมตรงมากแล้วส่วนพี่บวงอะเป็นคนผมอยากโศกใช่ไหมอ่าแต่ว่าหมอยผมอะมันอยากโศกพี่บวงคำถามผมคือว่าพี่บวงหมอยตรงหรือเปล่าก็ไม่นะหมอยมันก็เป็นเส้นหยักศกอะเป็นเหมือนตัวเอสอะไม่มีนะก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะมันก็น่าจะเป็นแบบนี้กันทุกคนไหม
น่าจะอย่างนี้นะ มันมีคนแบบว่าหมอยตรงด้วยเหรอ มีปะล่ะ มีนะ มีปะวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ พี่บวกเคยเจอไหมที่พี่บวกเคยเจอมา คือเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยผมสังเกตจากตอนดูหนังโป๊อะนะเหมือนเส้นหมอยของผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ว่าผมจะตรงหรือผมจะอยากโศกยังไง เส้นหมอยมันจะอยากโศกไหมแต่ว่าเส้นหมอยของผู้หญิงอะส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเส้นแบบตรงๆที่ผมสังเกตอะนะจากหนังโป๊ คือมันมีหลายแบบ มันมีผู้หญิงที่แบบว่า พอเปิดมาปุ๊บฟุ๊บมาเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนแอร์แบ็กแบบการกระแทกเลย มันก็ เป็นห มี อย คือเราก็ไม่ได้จะบอกว่ามันเป็นเพศ อ่า เป็นแบบเดียว แต่เคยเห็น อ่า บางแบบที่เป็นเหมือนขนบางๆเล็กๆเป็นริ้วๆแล้วขนมันออกมาสั้นๆอ่ะ แล้วมันก็ไม่ยาวไปมากกว่านี้เป็นเหมือนแบบ ideal type อะของหมอยอ่ะแล้วก็แบบริ้วๆซึ่งมึงเป็นขนตรงๆผมก็เคยเจอนะพี่เคยเจอไหม ก็อันนั้นเขาอาจจะเล็มแล้วหรือเปล่า คือจริง อ๋อ ๆ ถ้าปล่อยไว้มันก็อาจจะยาวขึ้นมาแต่ว่าอันนั้นเขาเล็มไง หรือเป็นภาพ AI แล้วก็ไม่สามารถตอบได้นะ ไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวนี้มันอะไรมันก็ไม่ค่อยรู้แล้วว่าอะไรเป็นความจริง อย่าลืมนะฮะ ใช้โค้ดอะไรครับพี่บวงสำหรับการซื้อไข่ในโปรโมชั่นซีซั่นนี้ฮะ ก็ใส่โค้ดไข่แล้วก็ GBB ครับ แล้วก็ตามด้วย69นะ อันนี้ได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะครับ69 บาท ตัวพิมพ์ใหญ่ทุกตัวนะครับ ขอบคุณมากครับไข่กูมิ่งอย่าลืมไปดูกันนะฮะมาพี่น้อง ขอบคุณครับ ยังไงล่ะ อาทิตย์นี้มันเป็นยังไงล่ะชีวิตอ่ะ ก็จริงๆเนี่ยพูดถึงอาทิตย์ที่แล้วเรามีแขกรับเชิญแล้วเราก็คุยกับพี่แดนนี่ตลอด เหมือนอาทิตย์ที่แล้วเราเลยไม่ได้พูดถึงตอนที่พี่บิ๊กโพสต์เข้าไปในเพจตัวเองไหมว่า จะมากินข้าวที่ร้านน้องบอสแล้วก็ใครสนใจมาพบปะผู้คนมาเจอกันได้ คราวที่แล้วเนี่ยคือก็มีคนดูในช่องอะนะฮะเขาก็มาเจอกับผมกับพี่บิ๊ก ซึ่งก็อย่างที่เห็นคือบุคลิกผมเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรอยู่แล้วปกติพี่บิ๊กจะเป็นคนยิงคำถาม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นในชีวิตจริงอ่ะบุคลิกผมกับพี่บิ๊กมันก็จะแบบนี้แหละพี่บิ๊กจะเป็นคนที่แบบ outgoing นิดนึงอ่ะพี่บิ๊กจะไปทักทายส่วนผมก็อาจจะแบบว่าค่อนข้างนั่งอยู่กับเพื่อนๆหรืออาจจะไม่ได้คุยกับใครมากอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นสไตล์นั้นแต่ว่าโอ้โหเราคนแรกที่ได้คุยกันเป็นน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าเพิ่งจบจากปริญญาเอกที่ประเทศญี่ปุ่นจบฟิสิกส์สาขาควอนตัมมาคือผมนั่งฟังกับพี่บิ๊กตอนนั้นก็นั่งกินข้าวกันอยู่ก็แบบไอเชี่ยเราได้คุยกับคนที่จบควอนตัมฟิสิกส์คือเวลาเราได้ยินคำว่าควอนตัมฟิสิกส์มันดูเหมือนเป็นอะไรที่แบบมันยากมันเข้าถึงยากมันดูแบบเป็นวิชาสำหรับคนที่มันต้องเก่งมากๆนะแต่นี่คือมาเจอคนที่แบบว่าจบปริญญาเอกควอนตัมฟิสิกส์ตัวเป็นๆก็ได้คุยกับน้องเขานะครับว่าเขาบอกว่าไอ้ควอนตัมฟิสิกส์นี่จริงๆมันก็แบ่งเป็นหลายสาขาอีกมันจะมีแบบว่าเรียนเกี่ยวกับพวกปฏิกิริยานิวเคลียร์สำหรับเรื่องของอาวุธเรื่องของอะไรนั้นมันก็เป็นอีกสาขาหนึ่งแต่ว่าที่น้องเขาเรียนเนี่ยคือเป็นเกี่ยวกับการทำควอนตัมคอมพิวเตอร์ว่าไอ้ควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานยังไงแล้วเราจะทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นให้มันเสถียรอะไรแบบนี้นะก็โอ้โหได้คุยกับเรียกว่าด็อกเตอร์ทางด้านควอนตัมก็ได้ความรู้เยอะนะแล้วมึงคิดดูเขามาดูรายการเขี่ยควงกันแล้วเนี่ยมึงว่าหรือว่ายังไงคือน้องเขาวันๆเขาใช้เวลากับเรื่องที่มันเป็นประโยชน์ไงเรื่องซีเรียสจริงจังชีวิตมันเครียดมากแล้วต้องหาสิ่งไร้สาระเข้ามานิดนึงชีวิตมันไม่ได้เสพกระดองไงมันก็เลยแบบว่าไอ้เชื่อพอมันได้ยินอะไรแล้วแล้วก็โหช่องนี้แม่งแปลกๆว่ะก็เลยแบบต้องการช่องผ่อนคลายก็เลยแบบกลายมานั่งดูอะไรที่แบบว่าบันเทิงสาระสบายแต่ว่าแล้วก็เรียกว่าโลกกลมไหมความโลกกลมก็คือพ่อพี่น้องที่อาจจะถ้าคนที่ฟังตามมาตลอดเนี่ยเมื่อไม่กี่ไลฟ์ที่ผ่านมาผมเพิ่งเสียคนสำคัญคนหนึ่งในชีวิตไปนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุก็เรียกว่าเสียตามวัยแล้วตามวัยมาแล้วนะความโลกกลมก็คือว่าด็อกเตอร์ท่านนี้เนี่ยที่เพิ่งจบจากญี่ปุ่นมาเนี่ยไอ้ควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยเป็นลูกชายคนเดียวของมือซ้ายของแปะกีครับที่ทำงานกันมาแบบ50 ปีทำงานแบบว่าชีวิตเนี่ยพอเรียนจบก็ไม่เคยทำงานอื่นเลยมือซ้ายเห็นหน้าแปะกีมาจนทุกวันนี้เกษียณแล้วก็คือทำงานอยู่กับ
ผู้ชายคนเดียวแล้วก็เป็นมือซ้ายก็เรียกว่า ถ้าเกิดว่ามองเป็นเหมือนโลกวันพีซอะก็เรียกว่าตึงไอ้เหี้ยตัวเฮียบอะตัวโหดอะลูกก็บอกอยู่ว่าแม่ดุมากขออนุญาตสวัสดีพี่ต้อมนะถ้าเกิดพี่ต้อมรับชมอยู่ ก็เป็นอะไรที่โลกกูมากผมไม่เคยได้มีโอกาสเจอเลยแม้ผมจะแบบว่าอยู่ในแวดวงชีวิตของแปกีแต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสมาเจอครั้งแรก เพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้ดิมาบังเอิญเจอช่องควงกระดออะไรเงี้ยก็โลกมันเลยกลมไม่บ่วงเงี้ย อืม แล้วก็จริงๆก็มีอีกหลายคนเลยมีคุณหมออายุรแพทย์นะครับเขาก็เจอกันก็คุณหมอก็แนะนำผม ว่าจริง ๆ เนี่ย ใช่ใช่มี เรื่ คุ อง ณหมอ ของ ดูเลยด้วย ยีโกใช่เรื่องของยีโกเนี่ยคือเราจะสามารถช่วยอะไรได้บ้าง หรือว่าควรจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยคุณหมออายุรแพทย์นี่ผมไม่ชัวร์ว่าเชี่ยวชาญเกี่ยวกับอะไรน่าจะเกี่ยวกับคนสูงอายุเหรอคำว่าอายุรแพทย์เนี่ยก็ อายุร ไม่ชัว แพทย์คือจีปาถะทั่วไปที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเป็นเหมือนโรคสามัญประจำบ้านทั่วไปไม่ใช่แบบประเด็นหนัก อืม นี่คืออายุรแพทย์ อืม โอเค แล้วก็มีคุณทนายด้วยนะครับ คุณทนายเขาก็ยื่นบัตรมาเขาบอกว่าพี่น่าจะมีโอกาสได้ใช้งานทนาย ในอนาคตก็ถ้าพี่ไม่ลืมพี่ก็ติดต่อผมได้นะครับ มีหลากหลายอาชีพนะก็เรียกว่าแต่ละคนก็ตึงๆทั้งนั้นเลยเรียกว่าน่าสนใจมากไอ้เชี่ยเอ้ยอาชีพพวกนี้มันเครียดเกินไปนะน้องก็ต้องมาฟังพี่แบบควงแล้วพี่บวงคุยกับคุณหมอเรื่องยีโกที่น่ามาแชร์นะ ข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์เผื่อคนที่เขากำลังนั่งอยู่ที่บ้านตอนนี้นั่งดูพี่บวงอะแล้วก็กำลังดูเขาก็มียีโกของเขาคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยลองแนะนำเผื่อว่าอะไรยังไงคุยกับคุณหมอจริงก็คือที่คุณหมอเขาแนะนำเขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นแบบผู้ใหญ่ที่มีอาการอัลไซเมอร์เนี่ยก็ควรจะไปพบคุณหมออายุรแพทย์ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคของผู้สูงอายุ หรือว่าโรคของสมองด้วย คือมันไม่ใช่แค่ว่าไปเจออายุรแพทย์แล้วจบ คืออายุรแพทย์มันก็จะแบ่งออกเป็นหลายความเชี่ยวชาญอีกเขาบอกว่าให้ไปหาคุณหมอที่แบบมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับสมองอะไรแบบเนี้ยแล้วก็คือแน่นอนว่าในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของอัลไซเมอร์มันอาจจะยังไม่สามารถรักษาได้หรือว่าการรักษาอาจจะแพงมากๆนะครับแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณหมอจะช่วยไม่ได้ คือมันอาจจะช่วยบรรเทาอาการได้หรือว่าเรียกว่าช่วยในด้านอื่นๆ เพราะว่าคนที่อายุเยอะเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาแค่โรคเดียวนะส่วนใหญ่มันก็จะมีโรคต่างๆ มารุมเร้านะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคความดันอะไรเงี้ยอันนี้เป็นโรคเบสิกสำหรับคนที่เริ่มมีอายุแล้วนะก็เขาก็จะเรียกว่าประคับประคองร่างกายไว้ได้หรือว่าอาจจะมียาบางตัวที่อาจจะช่วยได้อะไรเงี้ยคุณหมอเขาก็แนะนำมานะครับ อืม ๆ แล้วเป็นไงยีโกพี่บวงเล่าให้ผมอะแต่ว่าอาทิตย์นี้ยีโกมีจังหวะแบบน่ารักแบบน่าเอ็นดูแบบซื้อใจอะพี่บวงจังหวะซื้อใจอะเป็นไง ก็เรียกว่ามี3เรื่องนะครับ รวมๆกันกับ2อาทิตย์ที่ผ่านมา เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเราคุยกับพี่แดนนี่เนาะคือหลังจากที่ผมกลับมาจากเอ่อไปมาเก๊ากับพี่บิ๊กก็คือเป็นทริปที่ Ubisoft เขาให้ความกรุณานะครับเขาก็พาพวกเราไปนะฮะพอกลับมาเนี่ยผมก็เป็นหวัดนะครับก็คือมีไข้แล้วก็มีไข้หนักเลยแล้วก็มีไอบ้างมีเสมหะนะฮะกลับมาเนี่ยผมเดินเข้าบ้านมาผมไอยีโกเขาก็เห็นว่าผมไอไงเขาก็ถามว่าไม่สบายเหรอผมก็บอกไม่สบายเสร็จปุ๊บผ่านไปสักพักยีโกเขามาถามผมว่ามีใครในบ้านโดนตีหัวแตกเหรอฮะผมก็แบบอะไรนะคือเขามาถามผมกับพ่อผมว่าเนี่ยคนในบ้านเนี่ยโดนตีหัวแตกเขาเห็นอยู่เขาเห็นแบบว่าบนหัวมีแผลคือผมไม่รู้ว่าเขาไปเอ่อเรียกว่าประมวลผลข้างในยังไงว่าการที่ผมเป็นหวัดเนี่ยก็คือผมไปโดนตีหัวแตกมามันอาจจะไปแบบข้อมูลมันอาจจะมีแบบว่าเลอร์ได้เล็กน้อยมันสับสนแล้วก็ถามไปนั่นนะผมก็บอกไม่มีนะผมไม่โดนนะแล้วเขาก็ถามพ่อผมว่าแบบในบ้านมีใครบ้างใครโดนตีหัวแตกเขาเห็นคนแบบว่าโดนตีหัวแตกเดินเข้าบ้านผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครก็แต่คิดว่าน่าจะเป็นผมเนี่ยแหละที่เขาเห็นว่าไม่สบายแล้วเขาไปเหมือนประมวลผลว่าผมโดนตีมาหัวแตกแล้วผมเป็นผมเป็นหวัดอยู่ประมาณอาทิตย์กว่ากินยาจนยาหมดแล้วก็ยังไม่หายขาดนะมันก็กว่าจะหายมันก็อีกประมาณสัก2-3 วันมันถึงจะหายหลังจากที่ผมหายไปแล้วพี่บิ๊กอยู่มีวันหนึ่งก็มีกล้วยวางอยู่หน้าห้องคือห้องผมเนี่ยผมจะล็อกประตูไง
ผมจะแบบว่าตั้งแต่ยีโกมาผมจะล็อกประตูเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาแบบหยิบนู่นหยิบนี่อะไรไปหรือเปล่าปกติไม่ได้ล็อก ทีนี้ล็อกปุ๊บวันนั้นผมเปิดประตูมาตอนเช้ากำลังจะลงไปกินข้าวมีกล้วย ผมก็แบบ เฮ้ย เอ๊ะทำไมพ่อผมเอากล้วยมาวางไว้ตรงนี้ ปกติพ่อผมก็มีอะไรเขาก็ใส่ตู้เย็นข้างล่าง ผม อัน อ นี้ ยู่ชั้น4เลยไง ไม่เคยเจอ บ้านผมมันเป็นแถว ใช่ ไม่เคย ผม เจ ก็ อง งแล้วผมก็ไปถามพ่อผมบอกว่าเอากล้วยไปไว้ข้างบนทำไม ถ้าผมจะกินเดี๋ยวผมก็หยิบกินเองจากในตู้เย็น พ่อผมบอกเปล่า อ้าว ยีโกเอาขึ้นไป อ้า ผมก็เลยไปถามยีโกว่าเอากล้วยขึ้นมาทำไม ยีโกก็บอกว่าเอาเห็นว่าไม่สบายก็เลยเอากล้วยมาเยี่ยม เป็นไง แต่กูหายแล้วนะ อ้า ตอ วน นั้นกูหาย เชี่ย แล้ว มึงดูความน่ารักของยีโกไอ้เชี่ยขนาดโดนมึงกวนตีนทุกวันขนาดนี้ยังเอากล้วยมาให้มึงอ่ะ กูก็งงว่าแบบเอามาทำไมวะ คือแล้วเอามาตอนกูหายแล้ว กูก็เลยเอาลงมาแช่ตู้เย็นเหมือนเดิม เชี่ยเมสเซจมันเพิ่งมาถึงไงมันเหมือนกับส่งข้อความผ่านดวงจันทร์น่ะเชี่ยมันต้องมีดีเลย์บ้างอ่ะ แต่เขาเห็นกูไม่สบายตั้งแต่กูกลับมาจากมาเก๊าอะนะ ก็เขาก็เห็นตั้งแต่วันแรกเลยตั้งแต่กลับมา ก็ใช่ไงแต่ตอนที่เขาเห็นน่ะ ภาพที่เขาเข้าใจอ่ะมันดีเลย์ตอนที่มึงแข็งแรงอยู่ไงก่อนมึงไปมาเก๊าอ่ะนั่นคือมึงเข้าใจไหมว่าภาพมันยังแข็งแรงอยู่ ก็คือมันแบบเจ็ตแลกอยู่ภาพมันดีเลย์แบบเป็นอาทิตย์เลย ไอ้กล้วยมันมาตอนที่แบบว่าเมสเซจมันไปถึงแล้วปึ้งไอ้เชี่ยบวงมันเป็นไข้ว่ะหรือว่าหัวแตกเอากล้วยไปแดกไปเฮียอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย กูก็เลยตอบแทนเขาด้วยการไปกวนตีนเขา เนี่ยพี่บูเป็นหลานเฮียไง ไม่ก็คือหลังๆมาเนี่ย เวลาเขาคุยกับกูเนี่ยกูก็จะพยายามไม่ตอบกูจะพยายามเลี่ยงๆแล้วเขาก็ประมาณว่าแบบทำไมไม่ตอบอะไรเงี้ยอารมณ์ประมาณแบบทำไมถามไม่ตอบ ซึ่งกูรำคาญไงคือเขาถามเรื่องเดิมๆอะไรเงี้ยกูก็ไม่รู้จะทำยังไง กูก็เซ็งรำคาญเครียดอ่ะ กูก็เลยกูลองบ้าง กูไปยืนข้างๆเขาปกติเขานั่งอยู่เฉยๆหน้าบ้านอ่ะกูไปยืนข้างๆบอกยีโกกินข้าวยังครับแสดงความเป็นห่วงยีโกกินข้าวยังครับกินแล้วยีโกกินอะไรอ่ะเนี่ยก็เมื่อเช้าก็กินโจ๊กอ่ะแล้วกูก็ยืนตรงนั้นประมาณนาทีนึงแล้วกูถามยีโกกินข้าวยังนะครับยีโกก็หันมามองหน้า กินแล้วเมื่อเช้ากินแล้วมีคนเอามาให้กินเราสอง แล้วกูก็ถามว่ากินอะไรกินโจ๊กก็เปล่าบอกใช่กินโจ๊กพ่อซื้อโจ๊กมาให้แล้วกูก็ยืนอยู่อีกประมาณนาทีนึงแล้วกูถามยีโกกินข้าวยังครับยีโกมองหน้ารอบ3มองหน้าแล้วก็นั่งอยู่ คือนั่งหลบหน้ากูยืนอยู่ด้านขวาใช่ไหมนั่งเอามือปิดหน้ากูถามว่าทำไมยีโกไม่คุยกับผมอ่ะยีโกกินข้าวยังเนี่ยยีโกนั่งแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยก็คือเขาก็เข้าใจนะว่าคนที่โดนถามคำถามเดิมๆมันน่ารำคาญไงคือตัวเขาเข้าใจแต่กูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไปถามคนอื่นคำถามเดิมๆเฮ้ยเขาไม่ได้ตั้งใจไอ้สัตว์ของมึงมาตั้งใจของเขาไม่ได้ตั้งใจไม่เหมือนแต่แบบบางคือกูเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรอย่างหนึ่งรู้ป่ะ กูเข้าใจนะบางทีเขาแค่แบบว่าอยาก make conversation น่ะวันๆเขาไม่ได้คุยกับใครกูเข้าใจตรงนี้แต่กูจะเป็นคนไม่ชอบแบบว่าเวลาถามอะไรที่มันเห็นอยู่แล้วอ่ะอย่างเช่นกูนั่งกินข้าวอยู่เขาเดินมาเอากินข้าวเหรอกูใช่แล้วเขาก็เห็นอยู่แล้วว่ากูกินข้าวมันไก่อ่ะอันนี้ข้าวมันไก่นี่กูบอกใช่แล้วเขาก็เดินไปคือกูไม่ชอบกูแบบไอ้เชี่ยก็กินข้าวถามทำไมก็เห็นกันอยู่แต่คือมันแบบว่าไอ้เชี่ยมันไปกวนตีเขาบ้างมันคือความรักของผู้ใหญ่คนจีนนะพี่วงถามไทยอ่ะพี่วงคุยเล่นนะทักทายฟังเสียงบอกให้รู้ว่าเรายังอยู่นะเรายังแบบว่าสนใจเธออยู่โหพี่วงนี่มันเป็นปัญหาอะไรวะความรักหรือว่าความห่วงใยที่มากเกินไปพี่บิ๊กเห็นตรงนี้ไหมโดนยีโกควรตกใจสัตว์กูนึกว่ามึงหมายถึงน้องมึงไอ้เหี้ย what the fuck อะไรเนี่ยยังไงนะโชว์ทีดิแผลเห็นแผลตรงมือไหมอันนี้แผลใหญ่นะโดนยีโกควรเมื่อวานทำไมมึงไปสู้เชี่ยอะไรกับยีโกอะคืออันนี้กูต้องบอกเลยว่ากูประมาทแรงยีโกเกินคือกูเห็นสภาพเขาแบบเดินช้าๆทำอะไรช้าๆกูก็นึกว่าเขาไม่มีแรงแล้วคือปัญหาของความห่วงใยที่มันเยอะเกินไปเนี่ยมันก่อให้เกิดความรำคาญเนี่ยมันคือยีโกกับพ่อกูนี่แหละทำไมคือยีโกเนี่ยเขาโทรจิกมากตอนที่ยังมีมือถือเขาโทรจิกกูเขาโทรจิกพ่อกูเขาโทรจิกญาติจนแบบทุกคนนี่เอือมละอา
กูลบเบอร์ทุกคนในมือถือเขาจนสุดท้ายเนี่ยเหลือแค่เบอร์พ่อกู อ้าวชี้ก็ไปลงพ่อมึงหมดเลยดิถ้างั้นอ่ะ แล้วกูก็เลยต้องลบเบอร์พ่อกูไปด้วย แล้วมือถือเขาก็พังเขาก็ไม่ได้ใช้มือถือเขาแล้ว ปัญหาแม่งคืออะไรรู้ป่ะ อ่ะ เขาอะไปไล่ตะโกนขอคือเขาออกไปข้างนอกไม่ได้เพราะว่าเวลาพ่อกูออกไปข้างนอกพ่อกูล็อกประตู แล้วเขาไม่มีกุญแจเขาไล่ตะโกนขอบอกว่า มีใครมีมือถือไหมขอยืมมือถือหน่อย แล้วเอามือถือโทรไปหาพ่อกู แล้วพ่อกูก็หงุดหงิดว่าแบบโทรจิกทำไมคือบางทีแบบว่าขับจักรยานส่งของอยู่ รับโทรศัพท์ไม่ได้หรือถ้ารับแม่งก็แบบมีโอกาสเสี่ยงรถชนหรือแบบบางทีแบบส่งของเหนื่อยๆกำลังนั่งพักกินน้ำอะไรเงี้ยพ่อกูก็อายุเยอะแล้วเป็นหอบโทรจิกคือแล้วโทรจิกวันละ3-4 รอบคือมันไม่ไหวจนปัจจุบันเนี่ยพ่อกูทะเลาะกับคนแถวบ้าน คือแม่งมีอยู่วันหนึ่งก็คือเมื่อวานแหละที่กูโดนเนี่ย เมื่อวันนึงก็คือเมื่อวานนี้ คือข้างบ้านกูเนี่ยมันเป็นตึกแถวที่เมื่อก่อนน่ะมีคนอยู่ แต่ว่าปัจจุบันน่ะเขาย้ายออกไปแล้วเขาก็ขายให้อีกคนหนึ่งแล้วคนที่มาซื้อต่อเขาทำเป็นโกดังก็คือข้างบ้านกูอ่ะมันเป็นโกดังเก็บของไม่มีคนอยู่แล้วเจ้าของโกดังเนี่ยเขามาเปิดประตูเอาของยีโกก็เลยขอมือถือเขาแล้วเขานานๆมาทีเขาไม่รู้ไงว่ายีโกเป็นอัลไซเมอร์แล้วยีโกก็ขอมือถือเขาเว้ยว่าแบบขอมือถือโทรหาพ่อกูหน่อยแล้วตอนนั้นกูเดินลงมาข้างล่างพอดีกูเห็นแต่ว่ากูไม่ได้แบบว่าออกไปให้ยีโกเห็นนะกูก็ยืนดูว่ายีโกทำอะไรก็ยีโกก็ขอมือถือเข้ามาแล้วก็โทรหาพ่อกูแล้วก็ไม่รู้คุยอะไรกับพ่อกูนะเสร็จปุ๊บพ่อกูก็วางไปแล้วประมาณ20 วินาทีพ่อกูขับรถกลับมาพอดีคือเป็นจังหวะที่พ่อกูกำลังจะขับกลับมาพอดีนึกออกปะแล้วตอนที่ขับกลับมาพ่อกูตะโกนด่าแบบไอ้เชี่ยแบบด่าแบบหน้าปากซอยยังได้ยินน่ะแล้วด่าคนที่ให้ยืมมือถือว่าแบบมึงจะโทรมาทำไมบ้านนี้เนี่ยมันไอคนนี้มันเป็นอัลไซเมอร์มันปัญญาอ่อนมันเป็นบ้าแล้วมึงนึกออกปะไอเชี่ยคือพ่อกูโมโหอ่ะแบบโมโหแบบฟิลขาดอ่ะเหมือนคนแบบสติหลุดอ่ะคือเขาเจออย่างเงี้ยมานานมากจนเขาเครียดอ่ะความเครียดมันสะสมคือทะเลาะกับคนข้างบ้านกูก็เลยแบบรีบเปิดประตูออกไปแล้วกูก็บอกพ่อกูบอกใจเย็นก่อนแล้วกูก็ไปขอโทษเพื่อนบ้านว่าแบบเฮ้ยขอโทษนะครับคือแล้วกูก็อธิบายสถานการณ์ว่าตอนนี้คือ พี่สาวพ่อกูเนี่ยก็คือป้าเนี่ยเขาเป็นอัลไซเมอร์แล้วเขาอยู่กับพ่อกูมานานมากแล้วพ่อกูก็เครียดแล้วพ่อกูจะไปตีอีโก้เว้ยคือเหมือนเขาแบบเขาระเบิดอารมณ์เขาไม่ไหวแล้วอ่ะกูก็เลยบอกใจเย็นๆแล้วกูเลยพยายามบอกให้ยีโกอ่ะขึ้นไปข้างบนก่อนคือกูเห็นแล้วว่าสถานการณ์มันไม่ดีกูก็เลยแบบพยายามจะแยกนึกออกใช่ไหมแต่ยีโกไม่ยอมคือยีโกก็แบบไม่ยอมว่าแบบทำไมโทรไม่ได้เหรออะไรอย่างนี้จะบวกด้วยนานโทรทีคือเขาอ่ะจำไม่ได้ไงเขาเป็นอัลไซเมอร์เขาจำไม่ได้ว่าเขาโทรวันหนึ่ง4-5 รอบจนแบบว่าขอยืมคนอื่นโทรบางทีแบบว่าหยิบเงินในบ้านไปจ้างคนอื่นพ่อกูแบบว่ามีแบบเศษเหรียญเอาไว้แบบขายของไงหยิบเหรียญเอาไปจ้างคนอื่นบอกว่าเนี่ยขอยืมมือถือหน่อยให้50 บาทให้20 บาทอะไรเงี้ยเชื่อพยายามแล้วคือกูก็เลยพยายามบอกให้ยีโกอ่ะขึ้นไปข้างบนแล้วยีโกไม่ยอมกูก็เลยเข้าไปจับตัวเขาแล้วตอนเข้าไปจับตัวเขาอย่าเขาต่อยกูทีนึงต่อยโดนตรงนี้แล้วก็เอามือแบบขวนแล้วก็ขวนโดนตรงนี้ทีนึงก็คือกูประมาทกูนึกว่าแบบเขาคงไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือกูกลัวทำเขาเจ็บด้วยแหละแต่พอเป็นแบบนี้กูก็เลยแบบก็เลยรู้สึกว่าเราใช้กำลังได้เยอะขึ้นหน่อยกูก็แบบจับเขาลากแล้วเขาก็ไม่ยอมเขาบอกเจ็บกูก็ลากไปเรื่อยๆขาเขาก็ลากตามพื้นไปอ่ะแบบจะแยกอ่ะเพราะว่ากูรู้สึกว่าปล่อยไว้แม่งมันน่าจะหนักแล้วยังไงต่อสรุปก็คือจบแค่นั้นยีโกโดนลากเข้าบ้านพ่อมึงสงบสติอารมณ์ช่างบ้านไม่มีปัญหาอะไรจบอย่างสวยงามใช่แล้วกูก็เอาโซ่ที่กูซื้อมาคือโซ่กับกุญแจมือที่กูซื้อมาโซ่มันเป็นโซ่ล่ามหมาส่วนกุญแจมืออ่ะมันเป็นกุญแจมือแบบมันเป็นกุญแจมือของจริงนะแต่มันไม่ใช่กุญแจมือที่ต้องใช้กุญแจเรียกว่าลูกกุญแจปิดเปิดคือมันเป็นกุญแจมือที่มันล็อกข้อมือได้จริงแต่ว่ามันมีเหมือนเป็นปุ่มที่กดปุ๊บอ่ะมันก็จะปลดออกคือมันเป็นกุญแจปืนปลอมมาแหละถ้าจะพูดง่ายๆแต่ว่ากูคิดว่าอีโกอาจจะไม่รู้เรื่องกูก็เลยเหมือนเอามาขู่กูก็หยิบกุญแจมือกับโซ่มา บอกว่า
เนี่ยเดี๋ยวต้องล่ามโซ่ไว้แล้ว ไม่งั้นอ่ะมันทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้น เอ กู อ ก็เลยเอากุญแจมือกูอ่ะไปเกี่ยวกับไอ้ราวเหล็กที่เป็นเหมือนบันไดจับอ่ะ ไอ้เหี้ยทำเหมือนตำร แล้ว วจ กู อะ ก็แล้วกูก็จะไปล็อกมือหยีโกให้แบบว่าเขาอยู่แค่ชั้น2คือโซ่มันก็ยาวแบบว่าคุณก็เดินไปมาที่ชั้น2ได้อ่ะ แต่ว่าอย่างน้อยๆคือแบบว่าให้เขาไม่ไปก่อเรื่องอ่ะ แต่ว่ามันเป็นของปลอมไง คือถ้าสมมุติเขาเห็นว่ามันมีปุ่มกดเขากดปุ๊บมันก็ปลดล็อกเขาก็เดินไปไหนก็ได้อ่ะ เออ แต่กูแค่เอาไปขู่เฉย แล้วเป็นไง เขาก็ เวิร์ แบบ กปะ ๆเขา สู้ อยู่เงี้ย เขาก็ไม่ให้ยอมอ่ะไอ้เชี่ยใครมันจะยอมให้มันล็อกวะกูก็สู้ กูก็แบบเซ็งไอ้เชี่ยคือ อ้าว คือถามว่าแรงเขามันเยอะไหมมันก็พอมีคือตอนต่อยกูอ่ะมันไม่เจ็บอ่ะมันเป็นแบบแรงคนแก่ต่อยปึ๊กเงี้ยมันไม่เจ็บแล้วอ่ะแต่ว่ามันก็ยังพอมีแรงนิดนึงถ้าแบบว่าพยายามดิ้นอ่ะกูก็แบบไอ้เชี่ยกูเซ็งกูก็เลยช่างแม่ง แล้วกูก็วางโซ่ไว้ตรงนั้นอะกูบอกเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไม่ฟังนะ เดี๋ยวก็เอาโซ่ล่าม แล้วกูก็ขึ้นมาอาบน้ำสตรีมอะไรของกู วันต่อมาโซ่แม่งหาย คือเหมือนเขารู้แล้วว่าอ๋อกุญแจมือมันจริงๆมันปลดล็อกได้ในหว่าอันนี้มันของปลอมในหว่าแม่งเอามาหลอกกู เขาเอาโซ่ไปซ่อน เออ บ้านนี้ดีลกันแบบนี้ งงชิบหาย เชื่อเอ้ยแล้วพ่อมึงอะเป็นไงอะพ่อมึงกับคนข้างบ้านมีปัญหานะพ่อโอเค โอ้โห คือ คนข้างบ้านเขาก็มองว่าบ้านนี้แม่งมีแต่คนบ้า คือเขาก็คงมองว่าพ่อกูมันเป็นคนแบบว่าเป็นคนแก่ที่แบบอารมณ์ร้อนอ่ะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อ่ะ แต่ว่าจริงๆพ่อมึงไม่ได้ ว่า เป็นอย่างนั้น ปกติก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีหยีโกปันนะก็คือปกติก็เดินกินข้าวเงียบ ใช่ ๆไม่ได้แบบด่า คือ ใครไป มัน เรื่อยไม่ได้อย่างนั้น ถ้ามันไม่มีอะไรมาทริกเกอร์มันก็ไม่มีปัญหาไง แต่ว่าพอมันมีอะไรมาทริกเกอร์มันก็คือเขาทนไม่ไหว ทริกเกอร์แม่งอื้อหือขยันซะหน่อยสิเชื่อเฮ้ยทริกเกอร์แม่ง อืม ขยันทำงานอ่ะ พ่อมึงไปแล้วตอนที่เขาต่อยมึงนี่มันพี่บวงใส่ความหรือเปล่าเป็นอาจจะเป็นแค่ปัดป้องแล้วไปโดนหรือแบบว่า เป็นแบบอย่างนี้เลยยังไง ไม่คือตอนแรกอ่ะกูเอามือเข้าไปโอบเงี้ยแล้วกูบอกเนี่ยยีโกเป็นผู้หญิงยีโกสู้แรงผู้ชายไม่ได้หรอก แล้วเขาก็พยายามแบบว่าแบบปัดแล้วพอกูปล่อยมือปุ๊บอ่ะเขาหันมาทำอย่างนี้เลย คือ ตุ้ม เขาแบบตั้งใจที่จะแบบว่ากำหมัดทำอย่างนี้เลย แล้วดาเมจดีไหมแบบว่ามาไหมพลังมาพี่บวง มันก็ไม่เห็นรอยใช่ไหมล่ะ ตรงเนี้ยโดนตรงนี้เลย ไม่เห็นรอยใช่ปะ พอมึงโดน ก็ ไป ไม่ ตึ รู้ ก สึก นึง อะไร มึงขึ้นไหมมันยังไงมันฟีลมันประมาณไหน คือมันไม่ใช่อารมณ์ขึ้นนะ แต่มันเป็นอารมณ์แบบเฮ้ยไอ้เชี่ยเราประเมินกำลังเขาต่ำเกินไป คือเรานึกว่าเขาไม่มีแรงแล้วไง แต่จริงๆเขายังพอมีแรงอยู่ แสดงว่า เออ แรงพอตัวก็คือพี่บวงก็หยุดอยู่พอสมควรโดนเข้าไปตุกหนึ่ง มันเพราะว่าเราคิดว่าเขาไม่มีแรงแล้วเรากลัวเขาเจ็บ เราก็เลยไม่ได้ใช้แรงเราเยอะด้วยแหละ แต่คือพอรู้ว่าโอเคเขายังมีแรงอยู่กูก็เลยแบบว่าใช้แรงหน่อยนึงอ่ะ คือพอใช้แรงมันก็เขาก็สู้ไม่ได้แล้ว แล้วพี่บวงต่อยคืนไหม ต่อยคือไอ้เชี่ยแล้ว อ้าวทำไมอ่ะ คือมันก็ทำอะไรไม่ได้บอกว่ากับคนที่เขาเป็นอัลไซเมอร์แล้วอ่ะกูก็แค่รู้สึกคือสำหรับกูอ่ะกูแค่รู้สึกว่ากูจะทำยังไงให้เขาไม่สร้างปัญหาแค่นั้นน่ะกูไม่ได้อยากจะทำร้ายเขากูไม่ได้อยากจะแบบว่าให้เขาต้องมาทรมานอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ไม่อยากให้เขาไปแบบว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรอย่างนั้นอ่ะ อืม แล้วก็แบบแค่แบบว่างๆก็กวนตีนนิดหน่อยแบบ มันเหมือนแบบเป็นที่แบบระบายอารมณ์อ่ะ คือผมว่านะจริงๆแล้วหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นความขัดแย้งเลยจริงๆแล้วอ่ะมันคือภาษารักของตระกูลพิเชษฐ์สิริพรเป็นเลือดของมังชิวแส่เฮงเนี่ย คือเขาบอกรักกันแบบนี้ ขู่บอกแล้วก็เชี่ยละ ไม่ใช่เหรอ เออ แล้วมันจะทำยังไงพี่บวงกับคุณพ่อคือมันไม่มีอะไรน่าเป็นมึงอะโอเคก็ว่ามึงแข็งแรงมึงดูหนวดมึงดุดันขนาดนี้ แต่ว่า พ่อมึงโดนทริกเกอร์แม่งแบบว่าเขี่ยเรื่อยๆมันไม่หายพี่บวงไอ้ชี้เป็นกูโอ้ ก็ไม่รู้ทำยังไงไง ไม่ ก็ ก็อย่างที่คุณหมอบอกอะสุดท้ายวนกลับมา อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องเล่าแล้วก็คือ ต้องให้เป็นแพทย์เขาดูแลไหมถ้าเกิดว่าเราต้องบอกเรื่องนี้ไปกับเขาด้วยว่าแพทย์มันมีปัญหาเรื่องนี้ด้วยนะไม่ใช่แค่ว่าเขาเป็นอัลไซเมอร์อย่างเดียวนะแต่ว่า ตอนนี้มันมีว่าเขาทำแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรแบบ ใส่เข้าไปแล้วแบบว่าให้อีโกนั่งแบบเยิ้มๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าลดปัญหาหน่อยมันช่วยได้นะพี่บวงน้อยก็เซฟพ่อมึงอะเชี่ย คือปัญหามันมีหลายเลเยอร์ อีกเลเยอร์หนึ่งมันก็คือเรื่องของตังค์อะแหละ
คือจะบอกว่าพาไปหาหมอ มันก็แบบอ้าวไอ้เชี่ยก็คือ ก็ต้องใช้เงินนะ เดือนหนึ่งมันก็อาจจะแบบหลายพันหรือเป็นหลายหมื่นเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบพวกกูก็ต้องจ่ายเหรอ อืม คือ เป็น สิ่ง ประเด็ ที่ น พ่อ นี้สิ กู นะ เคยเจอมา มันทำให้พ่อกูอะไม่อยากช่วยหยีโกไง เพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวกันอะ อืม คือเขาเคยร่วมลงทุนสร้างบ้านเมื่อก่อนพ่อกูรับเหมาก่อสร้างใช่ไหม อ๋อ เขาเคยร่วมลงทุนสร้างบ้านด้วยกัน สร้างบ้านเสร็จก็ขาย ปรากฏว่าขายก็ได้กำไร ก็เลย พ่อกูบอกว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงแบบอสังหาบูม ขายได้กำไร 50% อะ เหมือนมึงลงทุน1,000,000มึงได้มา1,500,000พ่อกูเลยบอกว่า เนี่ย สร้างต่อ เอากำไรไปต่อยอด แล้วตอนนั้นน่ะหยีโกเขาก็แต่งงานกับสามีเขาใช่ไหม อืม สามีเขาคือกูไม่รู้ว่าสิ่งที่พ่อกูเล่าเนี่ยแม่งตรง 100% แค่ไหน แล้วกูก็ไม่รู้ว่าหยีโกคุยอะไรกับสามีเขาแต่หยีโกมาบอกพ่อกูว่าไม่เอากลัวพ่อกูโกง แล้วก็เลือกที่จะเอาเงินน่ะไปให้สามีเขาลงทุน สามีเขาแบบบอกว่าเอาเงินมาลงทุนแบบหุ้นดีกว่า อืม พ่อกูก็บอกว่าแบบเฮ้ยคือก็ทำด้วยกันมาตึกหนึ่งแล้วขายได้กำไรเนี่ยก็แบ่งเงินคืนให้แล้วนะ แต่ว่ามันน่าทำต่อนะเนี่ยมันเป็นโอกาสธุรกิจแล้วนึกออกว่ามันแบบพี่น้องกันอะ อืม ไอ้เชี่ยพี่น้องกันแบบ มันไม่ใช่แบบคนรู้จักหรือเพื่อนสนิทเฉยๆนี่มันพี่น้องเลย อืม ก็เขาบอกไม่เอาเขาจะเอาเงินไปลงทุนกับสามีเขาบอก พ่อกูก็เลยบอกว่า อย่างเงี้ยได้นะ แต่ว่าถ้าเอาไว้มีปัญหาเรื่องเงิน หรือว่าโดนโกงอ่ะอัวช่วยไม่ได้นะ คือในมุมพ่อกูก็รู้สึกแบบ ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคุณไม่ไว้ใจเราเหรอ นี่เราเป็นน้องเลยนะ อะไร โอ แบบ เค เนี้ย มีความน้อยใจตรงนั้น เขาก็บอก อืม ใช่เขาบอกได้เขาอ่ะไม่มีวันจนหรอกเขาพูดกับพ่อกูประมาณนั้น พ่อกูเล่าให้ฟัง แล้วสุดท้ายเนี่ย คือเขาโดนลูกเลี้ยง เพราะว่าตอนที่เขาแต่งงานไปอ่ะสามีเขามีลูกติดมาก่อนแล้ว จากการแต่งงานก่อนหน้า กูก็ไม่รู้ไปทำอีท่าไหน ที่กูได้ยินมาก็คือ สามีตาย แล้วก็ ไอ้ที่เอาไปลงทุนก็เหมือนจะโดนโกงไปหมด ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีเงิน คือไม่รู้เงินไปไหนหมด กูก็ไม่รู้ว่ามีใครโกงหรือเปล่า แล้วลูกเลี้ยงก็โทรมาหาพ่อกูบอกว่าเอามาคืน แล้วก็มาอยู่กับบ้านพ่อกู งงๆนึกออกปะพ่อกูก็เลยรู้สึกว่าแบบ ไอ้เชี่ยคือเคยโดนกระทำมาก่อน มันไม่ได้รู้สึกดี มันเป็นความรู้สึกที่แบบมันก็แย่ แต่สุดท้ายคือ พอเขาโดนเฉดหัวมากลายเป็นว่าพ่อกูต้องรับผิดชอบ มันเลยมีเป็นมุมมองในใจที่ว่าแบบ คือกูต้องพามึงไปหาหมอเหรอ กูต้องเอาเงินกูมารักษามึงเหรอ อะไรแบบนั้นน่ะนึกออกใช่ไหม เข้าใจ แล้วเงินไม่ต้องเก็บไว้รักษาตัวกูเองเหรอ ตัวกูเองก็แก่แล้วนะ หรือว่ากูจะไม่เก็บเงินไว้ให้ลูกกูเหรอ อะไรอย่างเงี้ย มันเลยเป็นมุมนั้นอีกเลเยอร์หนึ่งโอเคเข้าใจแล้วว่ามันมี ใช่ ปัญหาเรื่องที่ตรงนี้อยู่โอเค มันก็เลยเป็นมุมที่แบบ ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน เพราะว่าไปหาหมอเนี่ย คือหมออย่างที่บอกคือหมอเขารักษาอัลไซเมอร์ไม่ได้ แต่เขาอาจจะดูแลเรื่องหัวใจ เรื่องความดัน เรื่องเบาหวานได้ แล้วพ่อกูก็แบบก็คือให้แม่งมาโทรจิกกูนานขึ้นอ่ะนะ อ๋อไม่ แล้วไม่มีใครเอา เข้าใจแล้ว เออ เข้าใจแล้วคือมันเป็นอารมณ์นั้นก็คือมึงกำลังจะบอกว่า เราอ่ะต้องช่วยเหลือกันนะ แต่ว่าให้มาทรมานกูเรื่อยๆ แล้วไม่มีใครที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยจริงๆ นอกจากแค่บอกว่าเฮ้ยต้องช่วยหยีโกนะสงสารหยีโกคือคนพูดมันก็พูดได้ไงแต่คนที่มันต้องอยู่ที่มันต้องทรมานอ่ะมันก็คือมึงมายื้อชีวิตเขาให้มาทรมานกูแหละแล้วประมาณนั้นอ่ะถ้าเกิดว่า มันก็เลยเป็นอะไรที่มัน แล้วมองเป็นออปชันนี้ได้ไหมล่ะว่า เราไม่ได้รักษาเขาเพื่อเขาเพราะว่าเราก็มีเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาในอดีตแต่ว่าเราแก้ปัญหาส่วนที่มันรบกวนเราอ่ะคือไม่ได้ให้ไปรักษาว่าให้เขาแบบว่าอยู่นานขึ้นแข็งแรงขึ้นรักษาหัวใจดูไขมันในเลือดไม่ใช่มึงเอาให้แบบว่ายีโกนั่งเยิ้มแบบว่าไม่ต้องมานั่งโทรหาพ่อมึงแค่นั้นแหละมันก็คือแบบว่าทำเพื่อพ่อมึงไงประมาณนี้ก็ถ้าอย่างนั้นกูว่าไปซื้อกัญชามาแล้วก็ให้หยีโกแดก
โดยที่หยิโกไม่รู้ตัว อาจจะช่วยได้ เอาละไอ้เชี่ยพี่บวกไอ้สัตว์มึงระวัง ซื้อ นะ แต่บราวนี่มา อันตรายพี่บวกถ้าเกิดไม่มีโดสอีอายุขนาดนั้นแล้วแม่งหยุดหายใจได้เลยเว้ยพี่บวงอันตรายนะเว้ยถ้าเกิด ใช่ ว่า เห แบ ร บ อ ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบมีมาตรฐานนะเพราะว่าของพวกนี้มันเป็นมิลลิกรัมพี่บวกแค่ทำผิดไป5ไป10เนี่ยมันโอ้โหจากแค่นั่งสบายๆมันจะ เพราะว่าอันนี้เป็นข้อมูลความรู้สำหรับคนที่ไม่ทราบ การบริโภคตัวสารออกฤทธิ์กดประสาทที่อยู่ในกัญชาเนี่ย เวลาเราเอาเข้าผ่านปอด กับเวลาเอาเข้า อืม ผ่านการย่อยอาหารแล้วซึมผ่านตับกระแสเลือดพวกนี้เนี่ย แบบกินเนี่ยมันจะแรงกว่าประมาณคร่าวๆที่เราพูดแบบว่าอ้างอิงเนี่ยไม่ได้เป็นตัวเลขจริงๆอะประมาณ5 เท่า แล้วมันจะอยู่นานกว่า มันจะรุนแรงกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ อื โดส ม กับสิ่งที่เข้าไปนั้นเลยเนี่ย มันจะเป็นแบบของกูที่กูเคยทำแล้วไม่เป็นเหมือนยาพิษไอ้เชี่ยคือแบบทีเดียวก็คือไปโผล่ทีนึงตอนเช้าเลย แล้วระหว่างนั้นก็คือแบบว่ามึงต้องบังคับตัวเองให้หายใจแบบหายใจเข้าหายใจออกไอ้เชี่ยมันแบบร่างกายมันจะแบบชัดดาวน์แล้วอะมันเมาเกินอะ อืม คือกูรู้สึกว่าการไปหาหมออะ best case scenario ก็คือ หมอเขาอาจจะมีแบบยา เขาเรียกว่าอะไร ยากดประสาทเหรอ หรือว่ายาระงับประสาทเหรอ ให้แบบว่าหยิโกเขาคุยรู้เรื่อง หรือแบบอย่างน้อยๆก็คือเขาเชื่องอะ ลดความกังวล บอก ลดความฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยประมาณ เอ นั้น อ น่ะเออ อันนั้นคือ best case scenario แต่ว่ากูก็ไม่รู้ว่าถ้าไปอะหมอเขาจะแบบให้ยาตัวอื่นมาด้วยหรือเปล่าไง เพราะว่าในมุมของจรรยาบรรณของแพทย์อะ คือถ้าเขาเห็นว่าเป็นอัลไซเมอร์ด้วย แล้วก็เป็นเบาหวานเป็นอย่างอื่นด้วยอะเขาก็ต้องให้ยาอย่างอื่นมาด้วยนึกออกใช่ไหม มันไม่ใช่แค่ว่าเขาสามารถเลือกให้มาแค่ยาอันนั้นอันนี้อะไรเงี้ย อื มันก็เลยแบบว่า บวกกับอย่างที่กูเคยบอกกันแหละ คือญาติกูเขาเคยพาไปหาหมอแล้ว อาๆ ซึ่งกูไม่รู้หรอกว่าเป็นหมอเฉพาะทางมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย ๆอืม แต่หมอเขาก็บอกก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากดูแลเรื่องพวกโรคอื่นๆ อืม จริงๆหยีโกเหมาะดูดกัญชาเหมือนกันนะไอ้เชี่ยวัยประมาณนี้แหละสบายๆนั่งชิลๆอะไรอย่างเงี้ยเคลิ้ ถ้าม สมมุติว่ามันเป็นกัญชามือ 2 ก็คือมีคนดูดก่อนแล้วพ่นควันใส่อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย มันได้ไหม มันได้แต่ว่าไอ้ตัวแรกกูว่าน็อกใครจะเป็นผู้เสียสละมึงก็ต้องรับไปก่อนแบบประมาณแบบ90%น่ะมึงก็แบบกว่ามึงจะเอาหยีโกล้มตัวมึงก็ลอยไปเลยไอ้เชี่ยมึงกะว่าจะน็อกคนหนึ่งด้วย second hand smoke อะตัวมึงก็แบบเป็นสีทองเลยพี่บวง ไม่แล้วถ้าสมมุติว่ากูเอากัญชาใส่ไว้ในถ้วย แล้วกูก็จุดไฟโยนลงไป แล้วเอาถ้วยไปวางใกล้ๆหยีโก ไม่เพียง ให้ควัน พอ มันขึ้นมา ไม่เพียงพอ ถ้าเกิดว่าเป็นห้องปิด ต้องเป็นห้องปิดที่เล็กมากไอ้อย่างนี้พอได้ แต่ถ้าเกิดว่ายีโกแบบอยู่ชั้นหนึ่งห้องหนึ่งแบบ10 ตารางเมตรอย่างเงี้ยโอ้โหมึงอาจต้องใช้แบบเป็นถุงไอ้เชี่ยใช้เป็นเยอะกว่ามันจะ ไม่ เอา เพียงพอนะ ไม่เพียงพอพี่บัวถ้าเกิดว่าจะให้แบบนั่งดมอยู่ในห้องเป็นเหมือนแบบเหมือนทูบหอมอ่ะไม่ได้นะไม่พอ น้อยเกิน อืม น้อยเกิน ใช่ให้ยีโกตัวสบายแล้วแต่บ้านแต่ละคนมีวิธีการรับมือที่แตกต่างกันนะก็เรียกว่าพูดคุยกันสนุกสนานยีโกก็มีมุมน่ารักของเขานะเอากล้วยเอาเก้ยอะไรมาให้หลานบวงเด็กเฮียนะฮะก็มีมุมน่ารักอยู่พี่บวง อืม สิ่งที่ผมจะมาแชร์เรื่องของสุขภาพไม่ใช่เรื่องของการออกกำลังกายเรายังคงออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็ผมก็มีทำยิมเล็กๆแล้วเอาไว้ให้คุณแม่ได้ออกด้วยช่วงนี้อากาศมันร้อนบางทีผู้ใหญ่ก็ไม่อยากจะออกไปเดินนะทำแบบว่าซื้อลู่วิ่งลดราคา 50% มาก็ให้คุณแม่ได้เดินในอินดอร์มก็ง่ายดีอุ้ย ขอบคุณฮะคุณจุ๋ม31176นะฮะ25ฮ่องกงที่ฮ่องกงเด็ก4 ขวบกินบราวนี่กัญชาของป้าอาการน่าเป็นห่วง โอ้ ฮ่องกงด้วยเหรอ มึงซ่ามากนะเนี่ยฮ่องกงนี่แรงนะกฎหมายอะโคตรซ่าอันตราย กลายเป็นว่าเด็กก็สวยป้าก็น่าจะสวยปะโดน สวย แบบ หม นี้ ดไอ้เชี่ยคุณอันนั้นไก่แก้วนะฮะ40หนักแบบนี้ไปไว้บ้านพักโดยไม่ขอความเห็นได้แล้วไหม มันมีคนให้ข้อมูลนะพี่บวงต้องขอบคุณมากนะครับมาให้ข้อมูลไว้เรื่องที่ว่า ถ้าเกิดว่ามึงเอาป้ามึงไปรีจิสเตอร์อ่ะคือแบบว่าผ่านการพบแพทย์แล้วหาผู้ดูแลให้พ่อมึงเป็นผู้ดูแลพ่อมึงจะมีสิทธิ์ในการตัดสินใจแทนตัวหยีโกเอง ถ้าเกิดว่าเขาสามารถระบุได้ว่าคนนี้มันไม่สามารถดูแลตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วมึงก็จะสามารถทำสิ่งที่เนี่ย เอาไปไว้บ้านพักคนชราอย่างเงี้ยได้นะมันเป็นคำแนะนำของคนที่เขาอาจจะพอเข้าใจทางเทคนิค ผู้อนุบาลเหรอเขาใช้คำว่าผู้อนุบาล อืม
ก็ลองพิจารณาดูฮะแต่ที่ผมจะมาแนะนำคือ ผมไปทำฟันมาแล้ว เอ้ยผมขอย้อนกลับไปเรื่องยิมตะกี้นิดนึง ทำไมมันยิม คือวันเนี้ยผมก็เข้ายิมตามปกติอะนะ แล้วก็จานมิงเขาก็มาดูแล แต่วันนี้มันมีคำใหม่คำหนึ่งที่จานมิงเขาพูดกับผมแล้วไม่เคยได้ยินมาก่อน เข้าเลยวะ ก็คือปกติจามินเขาจะบอกว่า เอ้ย เซตนี้เราจะเล่นท่านี้นะพี่บ่วง แล้วเราจะเล่นแบบ8 เต็ม 10 9 เต็ม 10 หรือว่า10 เต็ม 10อะไรอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้ไปเล่นขา แล้วมันมีอยู่ท่าหนึ่งก็คือเป็นเหมือนท่าสุดท้ายแล้ว ก็คือท่าลันช์คือแบบก้าวขาแล้วก็ย่อตัวใช่ปะแล้วก็ก้าวขาสลับต่อแล้วก็ย่อตัว หน้าขาใช่ ก็คือมันจะได้ต้นขา แล้วกูก็ถามว่าเราต้องเล่นถึงขนาดไหน เขาบอกว่าเล่นจนกว่าจะเดี้ยงอะพี่ ทำไมอ่ะ แล้วกูเดินแล้วก็ย่อเดินแล้วก็ย่อจนกูแบบลงไปไม่ไหว พอกูลงไปแล้วกูก็ขึ้นไม่ไหวแล้วกูก็แบบว่าลงไปกับพื้นไอ้เชี่ยแต่ปรากฏว่าพอมานั่งดูอะว่าเดินไปประมาณเท่าไหร่ก็คือ เดินไปประมาณ20 กว่าเมตร คือลันช์ประมาณ20 กว่าเมตรซึ่งไอตอนแรกอะกูไม่รู้เว้ยว่าไฮล็อกอะมันมีให้ทำอะไรบ้าง คือเรารู้ว่ามันมีจัดแข่งไฮล็อกแล้วก็แบบไนท์มาชวนว่าเราไปแข่งไฮล็อกกันไหมพี่ อย่างนี้ใช่ไหมแล้วไอเมื่อวานน่ะกูก็มานั่งดูในไลฟ์ว่าไฮล็อกมันมีอะไรบ้างปรากฏว่าไฮล็อกเนี่ยแม่งต้องวิ่ง1 โลก่อนนะมาถึง แล้วก็เข้าฐานทำท่า1 ท่ามันจะมี8 ท่าพอมึงผ่านฐานแรกปุ๊บมึงก็ไปวิ่งอีก1 โลแล้วมึงก็ไปทำฐานที่2แล้วมึงวิ่ง1 โลแล้วมึงไปทำฐานที่3แล้วมันมีอยู่ฐานหนึ่งมันคือลันช์โดยที่มึงต้องถือดัมเบลไว้ด้วยคือมึงถือดัมเบล2 ข้างแล้วมึงก็ลันช์100 เมตรแล้วคือไอ้วันเนี้ยที่กูทำแล้วจามิงบอกว่าทำจนกว่าจะเดี้ยงอ่ะ คือกูทำได้24 เมตรแบบไม่ถือน้ำหนักนะอันนี้เดี้ยงแล้วใช่แต่ว่าคือวันนี้มันเล่นขาล้วนๆไงมันก็จะมีท่าขามีสควอตมีนู่นมีนี่ไอ้ท่าลันช์มันก็ท่าสุดท้ายแล้วแต่กูว่าต่อให้เป็นท่าสุดท้ายอ่ะมันก็เหมือนกับเราไปลงไฮล็อกแล้วเราวิ่งมาก่อนอ่ะมึงวิ่งมาโลนึงแล้วก็ไปแบบทำนู่นทำนี่กูก็เลยแบบไอ้เชี่ยโหมันขนาดนั้นเลยเหรอวะไฮล็อกมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ พี่ผมเพิ่งรู้อ่ะดิกูรู้นะว่าหนักไอ้กูเลยโอ้โหพี่ผมมึงโหดจังวะทำไมมึงอยากจะไปลงอะไรที่มันแบบนี่เป็นระดับประเทศแล้วนะไฮล็อกเนี่ยก็คือแบบตัวท็อปเขาแบบเขาไปโชว์เพอร์ฟอร์แมนซ์อย่างแล้วว่ามันมึงต้องแบบว่าเป็นระดับแบบพวก normal นี่ก็ไปก็เจียว่าปลิ้นปริแตกอะพี่วงไม่แต่ว่าถ้าลงแบบดูโอก็คือลงกับไนท์เงี้ย มันอาจจะสลับกันไงคือมันไม่ถ้าลงแบบดูโอมันไม่ได้ว่า2 คนทำไปพร้อมกันทุกอย่างแต่ว่ามันคนละครึ่งอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่าโอเคได้มีการพักผ่อนให้คนนึงรีคอเวอร์อะไรอย่างเงี้ยสลับกันแล้วก็จริงๆคือมันเหมือนไปลงเป็นคอนเทนต์อ่ะคือเราอาจจะไม่ได้เล่นจนจบเราก็ลงแบบชาเลนจ์ตัวเองดูว่าเราทำได้แค่ไหนประมาณนั้นดีเป็นชาเลนจ์ที่ดีที่ใครอยากทำผมสนับสนุนให้ใครเรียกว่าเบรกขีดจำกัดตัวเองมันเป็นอะไรที่ต้องใช้ความพยายามใช้วินัยอย่างสูงแล้วประโยชน์ที่ได้มันคุ้มค่ามากมายแต่ว่าถ้าพี่บวงกับลุงจีจะไปไฮล็อกเนี่ยผมยืนสโนปด็อกอยู่ข้างสนามเชียร์อยู่นั่นผมยืนเต้น ก็ไปลองดูว่าไหวหรือเปล่าแต่ปัญหาตอนนี้คือเรื่องของวิ่งมากกว่าเพราะว่าลองช้ำยังไม่หายดีลองช้ำยังไม่หายดีก็ยังวิ่งไม่ได้ขอบคุณคุณอภิวัตด้วยครับสำหรับ100 โดครับฉลอง EP ที่100ขอบคุณครับผมขอบคุณคุณกฤษณะด้วยครับสำหรับ40 โดผมมองว่าเป็นจุดวัดศักยภาพที่ดีนะครับสำหรับสายฟิตเนสใช่ก็ดูว่าร่างกายเราฟิตแค่ไหนอะไรอย่างนี้มันจะมีอะไรสนุกไปกว่าการที่เราได้ทำอะไรเพื่อสุขภาพแล้วก็มีชาเลนจ์แบบว่าสนุกมันเล่นเกมด้วยนะผมว่านี่คือความเจ๋งของการเข้าร่วมงานอะไรแบบนี้คือมันเป็นเหมือนชาเลนจ์ในการเล่นเกมที่มึงก็ต้องแบบว่าไปบีทให้ได้แล้วก็มันต้องฝึกฝนอะไม่ใช่แบบว่าเดินเข้าไปใครก็ทำได้นะยากอยู่ใช่ตะกี้ถึงเรื่องอะไรนะพี่บิ๊กไม่ใช่ ขอบคุณคุณประวัติเจดดี้กับคุณ BFAST Panda นะครับสำหรับ10 คลิปเมนครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมแค่อยากจะมาอัปเดตเล็กน้อยสำหรับการไปทำฟันมาของผม
หลายคน อ่า คงจะมีประสบการณ์อยู่แล้วแหละแต่ว่าอันนี้เรามาคุยกับคนที่อาจจะมีความกลัวประหม่ากับการทำฟันฟอกฟันนะอันนี้ประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตมารีวิวให้นี่ฮะทำละ อืม นี่คือฟอกฟัน ดูข่าวขึ้น เผื่อบางคนกังวลว่าโอเคพูดอีกทีหนึ่งมันมี2แบบมันมีทำวีเนียร์คือเหมือนเอาสารมาเคลือบกระเบื้องมาเคลือบฟันมึงเลยถ้าฟันมึงมีบิ่นมีอะไรยังไงหรือมึงต้องการโทนสีไหนเนี่ยคือมึงย้อมกระเบื้องนี้เลยแต่ว่ามันซี่หนึ่งหลายพันหรือเป็นหมื่นอันนั้นคือคน อืม เอามีตังค์ทำกันสำหรับผมเนี่ยการฟอกฟันมันก็เป็นแค่เหมือนการซักผ้าพี่บวงใส่อะไรลงไปฟอกสีทำลายเม็ดสีให้มันดูจางลงซีดลงแค่นั้นเองแต่ว่าที่เหลือมันก็คือเหมือนเดิมแล้ว ผมก็ไม่มีที่ทำฟันประจำก็เลยถามคนรอบตัวดูแล้วพี่สินก็แนะนำร้านหนึ่งมาซึ่งประทับใจมากนะฮะร้านชื่อว่าคลินิกคริสตัลอยู่ที่3 ย่านขออนุญาตชาวเอาให้กับร้านทำฟันดีๆ อยู่หน้าปากซอยจุฬา11เลยนะฮะก็ผมอะเช็คอยู่หลายร้านเรื่องของราคาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อ2 ปีที่แล้วผมกลับมาไทยไม่ได้กลับมานานมากกลับมาไทยครั้งแรกไปหาร้านทำฟันเองแบบแรนดอมพี่บวงแบบว่าประมาณว่าขับรถอะร้านไหนแม่งเขียนว่าแบบทำฟันกูเลี้ยวเลยกูโดนฟันเฮียคือไม่ใช่ว่ามึงมีการศึกษาแล้วมึงจะทำแบบว่ามีสุจริตนะคนที่โดนหมอฟันโดนหมอธรรมดาฟันหรือว่าโดนพี่บวงฟันเยอะแยะนะคนโดนฟันเยอะแต่ว่าฟันหลายแบบนะ ฟันนี่คือจะฟันยังไง คนละฟันกันที่ผมไปโดนเนี่ยคือฟันค่าใช้จ่ายคือให้เราทำนู่นทำนี่จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องอะไรขนาดนั้นปกติเนี่ยผมเป็นคนที่รักษาฟันก็ดีนะแต่ว่าเคยไปไอ้ที่ไปโดนฟันอ่ะคือสุดท้ายแล้วอะเสียไปแบบเกือบ10,000พี่บัวแล้วกูเป็นคนที่ไม่ได้ฟันผุเยอะอะไรเลยเดี๋ยวไม่ได้ทำนู่นเติมนี่เสริมนู่นเสริมนี่แล้วงานก็ไม่ดีคือ ไม่ อันนี้คือภายในวันเดียวหรือว่า ภายในวันเดียว หลาย ภายในวันเดียว มันทำอะไรบ้างวะเป็นหมื่น กูไม่รู้แม่งพี่บวงมันบอกว่าเดี๋ยวต้องมีอุดตรงนี้เพิ่มแยก7 ซี่ตรงนี้มีปัญหานะครับทำไปทำมาปกติกูเข้าฟันร้านฟันทั่วไปก็คือเช็คถ้าไม่ผูกก็คือกลับบ้านไอ้เชี่ยหรือว่าไม่ก็ขูดเห็นปูนเต็มที่นึกภาพออกไหมไอ้ที่แม่งแบบว่ากูเกือบจะแบบว่าจะวีนแล้วแต่กูเป็นคนไม่ชอบมีปัญหาก็เลยทำแบบจ่ายจบไปอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ประเด็นฮะประเด็นที่ผมจะมาคุยก็คือที่นี่ดีมากนะหลังจากที่ไปเช็คหลายๆที่ผมทำไป3 อย่างขูดหินปูนแล้วก็ Airflow Airflow นี่คือมันจะเป็นเครื่องพ่นเหมือนกับอะไรอะเหมือนผงละเอียดพี่วงพ่นใส่ฟันมึงเลยเหมือนเป็นสายยางดับเพลิงอะพ่นรุนแรงแล้วไอ้ผงละเอียดเนี่ยมันก็จะขัดผิวฟันมึงที่แบบมีคราบหินปูนหรือเป็นคราบแบคทีเรียอะไรเงี้ยแล้วที่3ก็คือฟอกฟันก็คือจะมีอะไรมาครอบมึงเพื่อเปิดให้ปากมึงแบบว่าฟันมึงออกมาแล้วเขาก็จะทำพิมพ์กันเหงือกแล้วก็เอาสีเนี่ยมาฟอกเปิดแสงสีฟ้าเอาไว้สักประมาณตามเมนูเนี่ยเขาบอกว่า45 นาทีแต่ของผมเนี่ยเขาจัดให้เพิ่มเขาจัดให้เป็น1 ชั่วโมงก็คือนอนกันน้ำลายแห้งไอ้เหี้ยนอนแล้วมันก็จะ feeling ประมาณแบบรอบแรก20 นาทีแรกยังไม่ค่อยรู้สึก20 นาทีที่2เนี่ยเริ่มมีเสียวๆแบบวูบๆแล้วเหมือนมีคนเอามือลูบไข่พี่ผมแบบวูบแบบเฮ้ยเหี้ยมึงเดินอยู่อย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีมันมีวูบมันมีวูบมาแต่ว่าจะเป็นซี่นี้บ้างซี่บนบ้างหรือว่าเป็นซี่ล่างบ้างมันจะแบบวูบอันนี้คือรอบ2ส่วนรอบ3เนี่ยเหมือนแบบว่าลุมรูปแล้วมันจะวูบแบบว่ามันจะเริ่มเสียวฟันแบบหลายๆจุดเหมือนเวลาพี่บุ๋เคยกัดไอติมไหมกัดไอติมกัดน้ำแข็งแล้วมันแบบมันจืดขึ้นไปอ่ะมันจะแบบวูบอย่างนั้นมาอันนี้รอบ3แต่ที่เฮี้ยคืออะไรครับที่เฮี้ยคือตอนกลับบ้านตอนกลับบ้านนี่คือเหมือนแม่บีบไข่มันเอาไว้ตลอดเวลาคือแบบว่าบางทีแม่งเสียวซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่ามันแล้วแต่รูปลักษณ์หรือลักษณะของฟันคนว่ามีความหนาความบางเซนซิทีฟอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันบางคนก็ไม่เสียวเลยผมอาจจะเป็นพวกเสียวหนักคือกลับมาบ้านอะมันเสียวแบบไอ้เชี่ยบางทีต้องหยุดเดินเลยพี่บอกมันเสียวมากเลยอันนี้ก็อาจจะย้ำเตือนเล็กน้อยว่ามันมีเรื่องของความเสียวฟันนะฮะสำหรับใครที่อยากจะทดลองแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ซีเรียสคุณทนได้เนี่ยมันจะเสียวกับมึงอยู่ประมาณคืนเดียววันรุ่งขึ้นตื่นมาก็คือความเสียวเหล่านี้ก็จะหายไปแล้วคุณก็จะได้ฟันที่สีโทนมันจะดรอปเหลืองลงมาเป็นขาวซีดแต่ว่ามันไม่ได้ขาวจั๊วแบบโอ้โหดูผิดธรรมชาติมันไม่ได้ดูแบบไม่เป็นธรรมชาติคืออันนี้แบบรีวิวตรงๆผมนะผมทำความสะอาด Airflow ขูดหินปูนไป 2,000 แล้วก็ทำตัวฟอกเนี่ย3 วันทั้งหมดประมาณ 5,000 แพ็กเกจเรียกว่าแบบถูกมากถ้าเทียบกับเจ้าอื่นๆนะก็
แฮป แต่ ปี้ ผมงงว่า แฮปปี้ ทำไมมันมี Airflow เพิ่มมาด้วยมันเพราะว่าผมไม่เคยทำไง แล้วจากที่พี่บิ๊กอธิบายมันก็ไม่ต่างจากขูดหินปูนเหรอ หรือว่าขูดหินปูนมันอาจจะไม่ละเอียดพอ Airflow มันก็คือช่วยทำความสะอาดได้ละเอียดกว่าการขูดหินปูนอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอารูปขึ้นได้ไหมอันนี้จะขออนุญาตเอารูปฟันที่ถ่ายตอนทำเพราะว่าเขารู้ว่าเราจะไปทำเนี่ยเขาก็มีขอถ่ายฟันเพื่อเป็นแบบ before after ให้ดูฝีมือ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่ง ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมเพิ่งเคยทำ Air 4 ครั้งแรกในชีวิต แต่ที่ผ่านๆมาเนี่ย ตอนที่เราไปขูดหินปูนอ่ะ ผมเคยเช็คงานหมอเหมือนเช็คงานอาร์ติสว่าแบบว่างานนี้ขนาดไหนเราก้มดูว่าหลังฟันเรามันแบบว่าจากที่มันเป็นคราบบุหรี่คราบกาแฟมันจะคลีนไหมผมก็จะเช็คดูตลอดส่วนใหญ่แล้วก็คือไม่ได้สะอาดหมดจดทุกผมมันก็จะมีมึงยังมองเห็นอยู่ว่าแบบมันไม่ได้แบบเกลี้ยงอ่ะแต่คุณมาดูงานของทันตะคลินิกคริสตัลนะฮะนี่ฟันผมเลยนี่คือปากผมขออภัยนะผมขอโทษนะใครที่กินข้าวอยู่ขออภัยอันนี้คือสภาพฟันล่างของผมที่สูบบุหรี่มา และกินชากาแฟมาอย่างยาวนานนะฮะเป็นไงพี่บวงอันนี้เนี่ยขูดหินปูนอันแรกเขาจะเป็นเหมือนเหล็กขูดก่อนแล้วพอเริ่มเป็นผิวฟันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเครื่องกอฟันละใช่แต่ว่าไอแอร์โฟเนี่ยก็คือหลังสุดก็คือจะฉีดแบบว่าล้างทำความสะอาดผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะแอร์โฟไหมแต่อันนี้คือ after พี่บวงไอเชี่ยกูไม่เคยได้ฟันแบบนี้มาก่อนนี่คือฟันกูปัจจุบันนี้หน้าเอาลิ้นเข้าไปเลียไหมไม่นะไม่อะพี่บวงเยี่ยฟันกูขาวสะอาดขนาดนี้ไม่กูไม่สนใจเท่าไหร่เขาผ่านนะแต่ว่าขออนุญาตชมงานแล้วคลินิกหมอคริสตัลเนี่ยก็มีทันตแพทย์หลายคนนะแต่ที่ผมไม่ทำเนี่ยคือทันตแพทย์คริสตัลเลยก็คือเจ้าของเลยก็แบบว่าเอาตัวตึงมาอธิบายแบบเชิงละเอียดแล้วก็ฟิกซ์วิธีการแปรงฟันผมด้วยคุณหมอบอกว่าดูจากฟันแล้วเนี่ยคุณวรุษแปรงฟันอย่างนี้ใช่ไหมคะกูบอกใช่ครับเขาบอกผิดนะคะไม่ได้นะคะโดยเฉพาะไอ้จุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่หลายคนเนี่ยไม่ค่อยให้ความสนใจก็คือเป็นมุมเหมือนมุมมึงต้องเอาฟันแบบเอาแปรงแบบว่าแทงลงเงี้ยแปรงข้างในหน่อยแล้วก็ข้างล่างแปรงฝั่งบนนี้ด้วยเป็นมุมที่คนหลายคนอาจจะแบบว่ามองข้ามนะอันนี้คืองานขูดหินปูนกับ Airflow ได้แบบนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งคืองานฟอก before and after ฮะวิเชียอันนี้จมูกผมนะแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นฮะประเด็นคือสีฟันก่อนเขาบอกว่าคือมันก็ดูดีขึ้นเนาะเขาบอกว่ามันอยู่เหลืองเบอร์ 3พี่บวงเหลืองเบอร์ 3อันนี้เป็นหนวดที่โกนไปประมาณ2 วันหนึ่งก็จะประมาณแล้วไอ้เส้นวนมันเป็นขนจมูกมันแผ่ออกมาไหมใช่ครับพี่บวงอันนี้เป็นอาจจะใช่ฮะน่าจะเป็นขนจมูกแผ่ผมต้องไปตัดแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นเนี่ยเราจะมาดูเรื่องฟันที่ฟอกฮะอันนี้คือผิวปากที่แห้งกรังเพราะว่าดูดกัญชาเยอะมันก็จะหิวน้ำแบบเป็นอย่างนี้นะแต่อันนี้ครับ after ครับมันดูแบบขาวขึ้นแบบดูเป็นธรรมชาติอ่ะมันไม่ใช่ขาวแบบว่าอาชิมขาวแบบโอโมอันนั้นมันดูไม่เป็นธรรมชาติอย่างนี้พี่บงโอเคไหมสำหรับเพราะว่าบางคนกลัวบางคนไม่ชอบเลยนะไอ้ที่ว่ามึงขาวมาแบบขาวโอโมอ่ะขาวออกฟ้าเลยอันนั้นมันก็ขาวเกินคือถามว่ามันดูดีไหมกูว่ามันก็ดูดีขึ้นนะแต่ว่าโอ้โหถ้า 3,000 อาจจะไม่ไหวรู้สึกว่า 3,000 มันอย่างถ้าที่พี่บิ๊กบอกก็คือมันไม่ได้เป็นราคาที่แพงเกินไปแล้วเพราะว่าพี่บิ๊กไปเทียบราคาจากหลายๆที่มาแล้วใช่ไหมใช่แต่ว่าต่อให้เป็นที่ที่ถูกที่สุดเนี่ยกูก็ยังรู้สึกว่าราคามันก็ค่อนข้างแพงแล้วตะกี้มีคนบอกว่าในโรงพยาบาล30 บาทพวกนี้ก็มีหมดเหรอขูดหินปูนแอร์โฟแล้วก็อะไรนะทำเปลี่ยนสีฟันเนี่ยผมไม่แน่ใจเลยเพราะผมปกติผมก็ทำอยู่ที่ไต้หวันไม่บวงผมก็เลยไม่รู้ว่าของเมืองไทยมัน cover อะไรยังไงเท่าไหร่แล้วนี่มันเป็นเรื่องของความสวยความงามแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องของการรักษาแบบว่าฟันผุอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่ามันได้ไหมเขาให้ไหมไม่น่าได้นะเชื่อพี่พงฟอกอ่ะเพราะว่าฟอกมันเป็นออปชั่นชีวิตมากเลยแล้วแต่คนผมคิดว่าใครที่ต้องทำงานหน้ากล้องต้องการความมั่นใจนะหรืออาจจะสะสมมาเยอะแล้วอยากทำความสะอาดครั้งหนึ่งเพิ่มบุคลิกความสะอาดอะไรเงี้ยก็เรียกว่าเป็นรีวิวบางๆให้ไปทดสอบกันได้นะประมาณนี้ก็ผมอันนี้สุดท้ายโดยรวมๆแล้วคือ
ประทับใจกับประสบการณ์การฟอกฟันครั้งแรก แล้วก็ชีวิตนี้คงทำครั้งเดียวพอแล้ว ที่เหลือก็คือมีคนถามว่าอยู่นานแค่ไหนครับ คือมันอยู่ที่คุณดูแลต่อไปนี้นะคุณดูแล ใช่ แปรงฟันเยอะหน่อย แล้วก็มีใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของไอออกซิเจนอะไรสักอย่างเข้าไปแบบแตกเม็ดสีได้ มันก็สามารถดูแลเองที่บ้านได้ไม่ต้องทำบ่อยๆทำครั้งเดียว ผมมองเป็นเหมือนว่าเนี่ยเติบโตมาแล้ว35 ปีอ่ะก็ฟอกทีหนึ่งแล้วก็ครั้งเดียวจบรอตายแล้วยาวไปให้แบบรีให้มัน อื แบบ ม ไม่เหลืองมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ฟันผมหนักไงคุณดูคราบแบบโอ้โหเชื่อน่ากลัว อืม ปกติก็ไอ้นี่แหละ เรียกว่าแปรงฟันเช้าเย็น แล้วก็ใช้ไหมขัดฟันเช้าเย็น แล้วก็ครึ่งปีก็ไปเช็คทีหนึ่ง ถ้าสมมุติว่ามีคราบมีหินปูนอะไรเยอะ ก็ขูดหินปูน ไม่งั้นก็ปีหนึ่งหรือแบบปีครึ่งครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของการขูดหินปูนอะนะ เท่าที่ผมเคยถามคุณหมอมา ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณคุณ Binary Bound นะฮะ แล้วเคยดัดฟันไหมครับ เพิ่งเข้ามาดู ผมไม่เคยดัดฟันนะพี่บวงเคยไหม ผมดัดฟัน ก็ดัดฟันแล้วปัจจุบันก็ต้องใส่รีเทนเนอร์ตลอด แต่พี่บวงฟันโอเคนะผมเคยเห็นฟันพี่บวงเป็นคนฟันสวยก็อาจจะมีแค่เรื่องของไอ้เนื้อฟันเหลืองมันก็เป็นเรื่องปกติอะทั่วไปมันก็ไม่ได้นะแต่ว่าพี่บวงแบบฟันสะอาดอะไรเงี้ยใช่ไหม มันดัดมาแล้วไง อ๋อ คือเมื่อก่อนอ่ะ ฟันผมอยู่อย่างนี้เลย ฟันล่างอ่ะ มันศพข้างบนปกติฟันคนอื่น ข้างบนมันต้องมาศพข้างล่างใช่ไหม ของผมมันอยู่อย่างนี้ด้วยซ้ำเหรอ ใช่ แต่ว่าเหมือนเริ่มทำตั้งแต่เด็กๆ มันเลยไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ คุณหมอเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่ามาทำตอนโตเนี่ยคือเผลอๆอาจจะต้องผ่าตัด อื อื ม เพราะตอนเด็ก ใช่ เหมือน ทุกอย่าง อะ มันกำลัง ไรๆ เซ มั ต น อ ยัง ยู่ ไม่เข้าที่ กระดูก ใช่ กระดูก ถ้า นิ่ม สมมุติเราไปดัดมันน่ะ พอมันเซตตัวตอนโตมันก็อาจจะไม่ต้องผ่าตัด ก็ อืม อันนี้กราบขอบพระคุณทางคุณหมอคริสตัลทีนึงนะฮะไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะ ผมแค่เอามาเรียกว่ามาเชาเอาเพราะว่าผมชอบงานฟันมาก ผมกลับมานั่งฟินกับความสะอาดของฟันตัวเองแล้วก็เอาลิ้นเลียๆแบบเสียวๆให้ผมก็แบบรู้สึกดีอ่ะก่อนหน้านี้มันแบบฟีลลิ่งมันเหมือนแบบมึงเลียอะไรไม่รู้ดำๆตลอดอะตอนนี้ก็แบบใสกิ๊กเอ่อ อืม ข่าวต่อไปจะเป็นเรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่ผู้คนแตกตื่นที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้พี่บวง อา เหตุการณ์การปรากฏตัวของอดีตยูทูบเบอร์ชื่อดัง อืม พี่บวงเห็นไหมกระแสมาแบบว่า ผมไม่เคยตั้งแต่ผมทำกรุ๊ปบิ๊กบวงใน Facebook มาเนี่ยดูแลมาเนี่ยผมไม่เคยเห็นกระแสการแบบว่าตื่นเต้นกับข่าวไหนเยอะเท่าข่าว การกลับมาของยูทูบเบอร์ที่ชื่อช่องว่า Jet C เลยพี่บวงเขาชื่ออะไรนะชื่อ Jet Jets เหรอ ใช่ไหม อ่านไงพี่บวงรู้จักไหมเพราะว่าวิดีโอสุดท้ายของเขาเนี่ยคือ10 ปีที่แล้ว แล้วหายไปแบบไม่อธิบาย แล้วก็มีแต่คำเล่าลือว่าตายบ้างหนีหนี้อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็คือ10 ปีกลับมาแบบไม่อธิบายถ้าก็โยนเกมมาปลุก เออ พี่บวกน่าจะเป็นคนรุ่นเขาไหมเลยเคยเห็นหน้าเห็นตาหรือคร่าวๆอย่างเงี้ยพอทราบอะไรบ้างไหมกับ Legendary แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์นะพี่บวงปรากฏการณ์ของการกลับมาแล้วคนในวงการสตรีมหรือว่าหลากหลายวงการที่เคยชมงานของช่อง Jets เนี่ย ก็ไปให้กำลังใจดีใจกับการกลับมาซีนมันคล้ายๆเหมือนวันพีซอะหรือแบบซีวันพีซพี่บัวแบบว่าเฮียแบบพี่ใหญ่กลับมาแล้วอะคนมันกลับไปสู่คกอะมันเป็นฟีลประมาณนี้เลยนะคนพูดถึงเยอะมากพี่บัวลองพูดถึงช่องนี้รู้บ้างไหมเนี่ย ไม่แต่ผมไม่รู้จักเขาเลย จริงเหรอ ไม่ ไม่เค รู้ ย จักช่องนี้เลย ใช่ ไม่เค ไม่ ย ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร แล้วก็เพิ่งรู้ว่ามีช่องนี้อยู่ด้วย เพราะว่ามันเป็นกระแสมีคนพูดกันถึงเยอะ เคยเห็นงานเขาไม่เคยด้วย ไม่เคย แต่ว่าก็ เรียกว่าคนไม่เคยดูก็ตื่นเต้นนะเราตื่นเต้นไปด้วยกับข่าวที่มัน ใช่ กลับมามันเท่ดีพี่บวงมีฟีลประมาณนี้เวลาชีวิตเคยเกิดแบบหายไปอะแบบหลายปีอะ10 ปีนี่นานนะเว้ย ไม่ถ้าสมมุติว่ากูหายไปแล้วก็กลับมา มันก็จะเป็นอารมณ์แบบ แล้วไงต่อ มึงใครวะเนี่ย มีคนคิดถึงพี่บวงหายไป10 ปีอะ 10 ปีที่แล้วกูหายไปก็คือแบบว่า ตอนนั้นแบบมีคนกดซับอยู่ประมาณ 1,000-2,000 เงี้ย นึกออกปะ ใช่ กลับ ไง มาแล้วครับ แล้วคนก็จะแบบอะไรนะมึงใครเนี่ยอ๋อมึงหายไป10 ปีเลยเหรอ
แบบนั้นอ่ะ คือแสดงว่าในช่องนี้10 ปีที่แล้วเขาก็เป็น legendary แล้วถูกไหมล่ะ ถ้า เขา ให้ค ก็ นกดพอผมเห็นกระแสผมก็เลยกดเข้าไปดูไงก็คนก็กดซับอยู่1.2 ล้านป่ะ1.2 ล้านหรือ1.3 ล้านอ่ะผมจำไม่ได้ละแล้วก็มีวิดีโอในช่องอยู่120วิดีโอด้วยกัน ที่ผมเข้าไปดูอะนะ เหมือนว่าเขาทำอยู่ประมาณ3 ปีมั้งแล้วก็หายไปเลย แล้วก็มีมาล่าสุดก็คือเมื่อวานใช่ไหมที่เล่น007ใช่ไหม first light อืม มีครับไปอ่านคำอธิบายเขาไหมว่าเขามีพูดถึงอะไรไหมพี่บัวเห็นเขาบอกว่ามีอธิบายเล็กน้อยแล้วว่าเหมือนชีวิตเสียศูนย์เหรอไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้อะ ไม่แต่ผมไม่ได้เข้าไปดูไงผมก็เลยไม่รู้แล้วอย่างที่บอกคือ ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เคยดูช่องเขาก็เลยไม่รู้ อ้าวพี่บวก มา AI อย่างเงี้ย พี่บวก AI ละ แล้วเสียงมันยังดีไหม เสียงมาละ นั่นแหละคือด้วยความที่ก่อนที่เขาจะหายไปผมก็ไม่เคยดูช่องเขา อืม แล้วเมื่อวานก็เห็นแต่ว่าไม่ได้ดู ผมก็ไม่รู้ว่าคือความเป็นมาเขาเป็นยังไงทำไมเขาถึงหยุดทำไปอะไรเงี้ย ยังไม่มีใครรู้เขาจะไม่ออกมาพูดอธิบายก็ผู้คนก็ติดตามแล้วก็ดีใจกันเป็นทั่วหน้ามันก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมายังไงบ้างอะแต่ว่าก็กลับมาแล้วมีคนต้อนรับขนาดนี้มันอบอุ่นนะพี่บัวก็เรียกว่าประสบความสำเร็จอะในการทำงานทำหน้าที่ตรงนี้เป็นเอนเตอร์เทนเนอร์นะพี่บัวลองนึกย้อนกลับไปเดี๋ยวว่า วันนี้เมื่อ10 ปีที่แล้วพี่บัวทำอะไรอยู่นี่มันนานขนาดนั้นคือเราพูดว่า10 ปีมันอาจจะฟังดูไม่นานมึงต้องถามตัวเองว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยพี่บ่วงกำลังทำอะไรอยู่แล้วมันจะนึกออกแล้วว่าโอ้โหเชี่ยมึงโตมาขนาดไหนวะอะไรคือบ่วง2016ทำอะไรอยู่ตอนนั้น โอ้ก็26 ปีตอนนั้นก็น่าจะเพิ่งเรียนจบแล้วก็ทำช่อง YouTube มาแหละ แต่ว่าตอนนั้นอาจจะแบบเพิ่งเริ่มสตรีมแบบใหม่ๆเลยมั้งอาจจะอยู่ทอล์ก2016นี่พี่บ่วงยังเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่ยังสวัสดีครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักผมนะครับผมขอแนะนำตัวก่อนผมชื่อบ่วงนะครับอันนี้คือ2016เหรอ ใช่ เชี่ยเป็นเวอร์ชันแบบอ่อนโยนต่อผู้รับชมนะใช่ไหม เมื่อก่อนก็นั่งเล่นเกมนั่งเล่นดอท น่าเล่นดอทเอาตอนนั้น POE ช่วงแรกๆก็เล่น PoE ไปด้วยเล่นดอทไปด้วยสลับกัน 2016เนี่ยผมเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น วิชากำลังแกร่กล้า ตอนนั้นเนี่ยกลับมาด้วยร่างที่บึกบึน เพราะว่าเข้าไปแบบไปตอกไม้อยู่ในป่าลึกอยู่ยาวนานกลับมาได้แบบกรรมกรผิวดำปัดผมสั้นเพราะกูโกนหัวพี่บอกแล้วก็กลับมากำลังจะหาลู่ทางว่าเราจะเอาความรู้จากวิถีชีวิตประจำวันของเขาตรงนี้เนี่ยมาถ่ายทอดให้กับคนไทยได้ยังไง ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเริ่มเดินทางหาพื้นที่ในการทำโปรเจกต์เข้ามาในป่า อันนั้นคือผมก่อนเข้าไปในป่าไทย ไปสู้กับงูไปเจอคนป่า อันนั้นคือ10 ปีที่แล้วฮะนานขนาดนั้น คือตอนนั้นนี่เรียกว่าจู่ยังแข็งกัง โอ้ยเฮียตอนนั้นก็คือมีอันเนี้ยที่ผมเอาตัวรอดในป่าได้ก็สู้กับหมีกับเสือมาก็ เอาจู่ฟาดเหรอ โอ้ยพี่บวงผมไม่ต้องเอาจูฟาด สู้กับสิ่งมีชีวิตเนี่ยคุณต้องเล่นไมล์เกมพี่บวง มันอยู่ที่ว่ามันเหมือนกับนึกภาพ เวลาผู้ชายมันดวลกันในสมัยยุคคาวบอยพี่บวงแต่นาตูดูนะหนูได้หนูนะแล้วพี่บวงเวลาเจอเสือเจอหมีเนี่ย พี่บวงจ้องตามัน ใครที่มีอาวุธหรือว่าสามารถแสดงความโหดร้ายได้มากกว่าเนี่ยเป็นผู้ชนะไป ผมไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย ผมจ้องไว้ แล้วผมค่อยๆถอนกางเกงออก พอมันเห็นเขี้ยวผมลากดินเท่านั้นแหละพี่บวง แม่งวิ่งเข้า ที่มันต ป่า บปบทีเดียวก็หลุดแล้วหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยพี่บวงไอ้เชี่ยมันไม่ต้องใช้งานมันเป็นภาพไงมึงเคยเห็นพวกกิ้งก่าหรือว่าพวกนกที่แบบแม่งแพ เขียนเสือให้วัวกลัวเหรอ เขียนเสือให้วัวกลัวมึงไม่ต้องมีสู้ไม่ได้มึงโชว์งานไว้เดี๋ยวมันไม่รู้มันนึกไม่ออกหรอกมันไม่รู้ว่ามันยังไงมันก็จินตนาการไว้ก่อนไอ้นี่ เชี่ยอะไรวะเนี่ย เขี้ยวแม่งลากดิเดี๋ยวผมไปฉี่แป๊บนึงนะพี่บวงจะฉี่ เอาพักเข้าน้ำก่อนพักเข้าน้ำก่อน
ออภัยครับ คอแห้ง วันนี้ EP ที่100พี่บวง อืม ครับผม ควันเต็มคอเลย ผมจะเอาเรื่องแบบว่าเป็นความรู้เชิงประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆนะฮะ มาแลกเปลี่ยนพูดคุยให้กับคนทางบ้านพี่บวงกินอะไรเนี่ยป๊อกกี้เหรอ ป๊อกกี้อะ ป๊อก ป๊อกกี้กล่องเล็กปะพ่อกูกำลังติดเลยช่วงเนี้ย ก็ ก็เอากล่อง กล่อง ธร ป รม ก ดา ติ มันมีกล่องแบบกล่อง อืม 10 บาทด้วยกล่องเล็ก อันนี้นะฮะ อืม ขอบคุณคุณเรียวลิมโชครับ ยินดีด้วยครับ ครบ100 EP แล้วจาก EP 1 ถึง EP 100 พี่คิดว่าตัวเองมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ นอกจากเจียวยาวขึ้น ก็อย่างน้อยๆก็ร่างกายแหละ เพราะว่าผมออกกำลังกายไงช่วงนี้ ไม่แต่เขาถามถึงว่าแบบเกี่ยวกับการทำงาน100 EP ด้วยไหมทำงานแบบทำงานมา100 ปีแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ก่อนทำงานกับหลังทำงานไหมหรือว่าเขาพูดถึงรวมๆหรือยังไงวะคำถามอะ คือถ้าพูดถึงช่องพอดแคสต์มันก็ กูก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนนะ เราก็ทำแบบนี้มาตลอด นานไหมพี่บุ๋มว่ามันเร็วนะความรู้สึกอะ เร็ว รู้สึกว่าแป๊บเดียวเอง อาจจะเพราะว่ามาเปรียบเทียบกับ69พอดแคสต์ได้วยมั้ง โอ้คนก็พอดแคสต์ทำ4-5 ปีนะ แต่ว่ามีไม่ถึง100 เอพิโซด ใช่ เพราะว่าทำกันแบบเดือนละครั้งเนี้ย อันนี้คือแบบว่าไม่ถึง2 ปีมัน100 เอพิโซดแล้วมันก็เลยรู้สึกมันเร็วเว้ยแป๊บเดียวเอง เป็นไงให้บ่วงความรู้สึกต่างกันไหมมันก็เหมือนเดิมนะ ก็เหมือนเดิมนะ position ในการ รู้สึกว่า ทำงานไม่เหมือนกันนะ ตอนที่พี่บ่วงทำ69กับทำอันเนี้ย มันก็มีวิธีการทำงานที่แตกต่างกันไป แทบไม่ต่างกันเลยนะ เอาจริง แทบ ๆ ไม่ ค ต่าง ล้ายๆกันแหละ ก็นั่งคุยกัน ไม่ได้เตรียมงานทั้งคู่ นั่งคุยกัน ต่อจากนี่ครับพี่บ่วง ความฝันและความใคร่ของพี่แดนนี่ฟิตเวย์เพราะฟิตเวย์แม่งโคตรเถื่อนเขาชอบคณิตศาสตร์มาก ผมก็ชอบคณิตศาสตร์พี่บ่วงชอบคณิตศาสตร์ไหม ก็เรียกว่าถนัดแล้วกัน ไม่ผมไม่คิดว่าผมเป็นคนชอบคณิตศาสตร์นะ แต่ผมว่าผมถนัดมีความถนัด ทำไมพี่บ่งถึงมีความถนัดคณิตศาสตร์มันเป็นพรสวรรค์หรือมันเป็นอะไร ไม่รู้แฮะ น่าจะเป็น innate ability อ่ะ เป็นพรสวรรค์นะคือ พอใช้คำว่าพรสวรรค์เนี่ยมันฟังดูเหมือนแบบว่า เราเป็นแบบเซียนทางด้านคณิตศาสตร์หรือเราเก่งทางด้านคณิตศาสตร์เมื่อเทียบกับคนอื่นๆ แต่ว่าสำหรับผมอ่ะผมพูดถึงแค่ว่าตัวเองอ่ะเมื่อเทียบกันแล้ว เวลาเราเรียนคณิต เราเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะ เรียนแบบสังคมอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าผมเรียนคณิตมันเข้าใจได้ง่ายมาก คือเรื่องของภาษาไทยภาษาอังกฤษ คือผมไม่เข้าใจเลยไง ผมก็เลยรู้สึกว่าผมถนัดคณิต แต่ถามว่าเก่งกว่าคนอื่นไหมผมว่าผมก็ไม่ได้เก่งกว่าคนอื่น มีคน แค่ว่าในตัวผมมันเรียนรู้คณิตศาสตร์ได้เร็วกว่าวิชาอื่น คือจริงแล้วคณิตศาสตร์มันเป็นอะไรที่มัน Amazing มาก แล้วมันก็มีโลกของคนคณิตศาสตร์ที่มันเป็นโลกหนึ่งที่คนทั่วไปเข้าใจได้น้อยมากๆ เพราะว่ามันเป็นเหมือนอีกภาษาหนึ่งไงมันเป็นเหมือนแฟกต์มันเป็นเหมือน ความเข้าใจธรรมชาติและความเป็นจริงอ่ะมันเป็น ปริมาณที่มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เกิดขึ้นความเป็นไปทุกอย่าง แล้วมันมีความสวยงามมันมีความสมบูรณ์มันมีความเพอร์เฟกต์มาก คือคนที่มันเป็นคนแบบประเภทแบบพี่แดนนี่พี่บวง ผมมีรู้จักบ้างในชีวิตไม่ได้เยอะมากนะมันหายากคนแบบเนี้ยแต่ทุกคนที่มีลักษณะเดียวกันเลยคือ ทุกคนเป็น perfectionist คนที่มันเป็นแบบว่ามีความคลั่งไคล้และสนุกสนานกับการแก้โจทย์สมการเลขหรือการสร้างสมการเลขแล้วแบบว่า พอแก้โจทย์ยากๆได้แล้วมีความเสียวมีความฟินมีความเอนจอยเหมือนกับว่าโดพามีนแม่งฉีดอ่ะพี่บงเก็ตความรู้สึกนั้นไหม ๆ พอเข้าใจนะ พอเข้าใจ เพราะว่า ได้นะ เอาจริงๆนะ คณิตศาสตร์อะพื้นฐานมันคือการคำนวณเว้ย แต่ว่าถ้ามึงไปขั้นลึกอะมันไม่ใช่การคำนวณแล้ว การที่มึงจะแก้โจทย์อะกูว่ามันเป็นเหมือนแบบมันเป็นเหมือนมึงเล่นพัซเซิลอะมันไม่ใช่การคำนวณมันคือการแก้โจทย์ปัญหามันคือเล่นพัซเซิลเว้ย ซึ่งกูถนัดแค่พาร์ทคำนวณ เวลาคนพูดถึงคณิตศาสตร์เขาจะนึกถึงการคำนวณไงบวกลบคูณหารคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
นู่นนี่นั่น แต่ว่าจริงๆการแก้โจทย์แบบที่พี่แดนนี่บอกมันคือการเล่นพัซเซิลแล้วซึ่งตัวนั้นไม่ใช่สิ่งที่กูชอบอันนั้น อืม คือเราเห็นคนแบบนี้เราจะรู้เลยว่าอ๋อไอ้พวกนี้แหละมันเกิดมาเพื่อสิ่งเนี้ยแล้วมันใช้ได้กับทุกๆอุตสาหกรรมเวลาเราเข้าไปอยู่ในโลกไหนก็ตามอ่ะนี่เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจออกมาจากงานได้เลย เวลาเราเข้าไปในโลกไฟแนนซ์หรือว่าคุณไปดูในโลกการเงินหรือโลกตัวเลขเนี่ยคุณไปเห็นคนที่มันเป็นเนิร์ดเป็นกิ๊กอะมันจะแยกออกเลยว่าไอ้เชี่ยกูไม่ได้อยู่เผ่านี้กูทำแบบนี้ไม่ได้เขาเอนจอยกับการที่จะแคร็กทุกอย่างออกมาเป็นตัวเลขแล้วสร้างฟอร์มูลาที่แบบมันรันแล้วมันเวิร์กกับทุกๆซีนาริโอแล้วก็เหมือนกับแบบแคร็กอะไรแบบมันลักษณะคล้ายๆกับการแข่งขันให้บวงสำหรับกูอะการสร้างการแก้พัซเซิลคนที่รักคณิตศาสตร์อะคนที่การที่มึงแข่งขันหรือมึงแคร็กอะไรได้แล้วเหมือนกับว่าต่อมมึงทำงานว่ามึงได้รับรางวัลแล้วมันก็แบบฉีดโดปามีนให้มึงปื้ออะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บางคนกลัวคนที่เป็นสมัยเราเด็กๆอ่ะพี่บวงเรียนคนที่เป็นเรียนศิลป์ภาษาศิลป์อะไรอ่ะศิลป์สังคมหรือว่าอะไรเงี้ยคำนวณเขามีความกลัวบางคนมันกลัวเลขอะไรเงี้ยก็บอกว่าคำนวณเลขไม่เก่งแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะเอามาแชร์ในวันนี้เนี่ยในเรื่องของเลขก็คือมหัศจรรย์เลข100ผมคิดว่าในบรรดาข้อมูลการเรียนหนังสือพาร์ทของคณิตศาสตร์เนี่ยแน่นอนว่าพื้นฐานมันสำคัญบวกลบคูณหารมึงโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้วว่ามึงบวกลบคูณหารหรือว่าทำอะไรพื้นฐานไม่ได้แน่นอนว่ามันชีวิตมึงมันอยู่ยากอันนี้มันไม่มีใครต้องปฏิเสธแต่ว่าหลายๆคนที่ไม่ชอบคณิตศาสตร์เนี่ยบางทีก็จะมีบ่นว่าอันนู้นให้กูเรียนทำไมวะให้กูเรียนเรื่องพายทำไมวะให้กูเรียนแบบแคลคูลัสหรือว่าคำนวณพื้นที่โค้งอะไรอย่างเงี้ยทำไมอะไรเงี้ยมันก็มีบางอันที่โอเคผมก็มองว่าสำหรับคนบางคนมันไม่จำเป็นที่บวกมึงไม่ต้องรู้ขนาดนั้นก็ได้ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะแชร์ก็คือว่าผมไม่ได้คุยกับคนที่มีเรียนสายคณะเดียวกันแล้วผมคุยกว้างๆคนที่ฟังเราเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายอายุอาจจะฟังอยู่จากทุกที่ทุกมุมผมอยากจะแชร์ว่าความรู้ของคณิตศาสตร์เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องรู้เยอะรู้หมดแต่เอาว่าหัวข้อไหนที่มันจำเป็นจะต้องรู้ทุกคนแล้วเป็นพาร์ทหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญกับชีวิตเลยนะคือคุณควรจะเอาเรื่องนี้ไปแอพพลายใช้กับหลายๆเรื่องเลยแล้วคนจำนวนมากมองว่าเป็นคณิตศาสตร์พื้นฐานแต่ไม่เชี่ยวชาญอย่างเพียงพอก็คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์พี่บวงผมคิดว่าในบรรดาข้อมูลคณิตศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยเลยข้ามบวกลบคูณหารไปการเข้าใจเรื่องของเปอร์เซ็นต์การเข้าใจ100%การเข้าใจว่าเปอร์เซ็นต์มันสามารถเอาไปแอพพลายใช้ได้ไม่ใช่แค่กับโลกคณิตศาสตร์โลกการลงทุนหรือว่าศิลปะหรือการเข้าใจการเล่นเกมการประเมินอะไรที่มันเป็นแบบว่า as a whole ทั้งหมดมีเท่าไหร่สัดส่วนแบ่งยังไงแล้วความสมมาตรและความมหัศจรรย์ของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมารวมอยู่ใน 100% แล้วมึงจะสามารถเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยไปใช้ประเมินการลงทุนคร่าวๆใช้เป็นเกราะป้องกันในการที่มึงจะไม่โดนคนอื่นหลอกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมคิดว่าเป็นความรู้พื้นฐานของเรื่องของเปอร์เซ็นต์เงินที่เด็กการเงินเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือน passive skill แต่ว่าคนข้างนอกที่มันไม่เคยรู้เรื่องการเงินหรือรู้เรื่องของเปอร์เซ็นต์กับการลงทุนเนี่ยพอมันไม่เห็นภาพนี้นะมันก็เป็นเหมือนมึงไม่เข้าใจพื้นฐานที่จะใช้เป็นตัวรากในการที่จะไปดูว่าเฮ้ยอันไหนมันเป็นการลงทุนหลอกอันไหนมันพูดโอเวอร์โอวังอันไหนมันสมเหตุสมผลมันก็คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์การลงทุนอะไรประมาณเนี้ยพี่บวงเคยพูดเรื่องนี้ใช่ไหมผมอยากให้พี่บวงแบบว่าแนะนำคนทางบ้านคร่าวๆไม่ว่าจะเป็นพี่บวงลองนึกภาพว่าเป็นเด็กอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องการลงทุนหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ได้อาจจะเป็นรุ่นแม่มึงว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆเนี่ยความรู้เรื่องเปอร์เซ็นต์ยังไงที่มันเอาไปใช้แอพพลายป้องกันตัวเองหรือเข้าใจได้ว่าโลกนี้การลงทุนเปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่เท่าไหร่แบบไหนเนี่ยโอเวอร์โอวังความสมเหตุสมผลอยู่ตรงไหนยังไงโอเคเข้าใจพื้นฐานการลงทุนก่อนการลงทุนเนี่ยทุกคนเนี่ยมีต้นทุนใช่ไหมแล้วทุกคนหวังว่าจะได้กำไรจากการลงทุนถูกไหมเพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณเริ่มต้นด้วยเงินเท่าไหร่คุณหวังว่าถ้าคุณเอาไปลงทุนหลังจากลงทุนเสร็จคุณจะต้องมีเงินเยอะกว่าจุดเริ่มต้นมันควรจะเป็นอย่างนั้นอันนั้นคือได้กำไรถ้าน้อยกว่าก็คือขาดทุนอันนี้คือหลักการง่ายๆทีนี้เนี่ยคุณจะวัดยังไงล่ะ
ว่าแล้วใครลงทุนได้เก่งกว่ากัน คุณก็ต้องวัดที่ว่าใครลงทุนได้กำไรถูกปะเพราะว่ามันวัดแต่ ตัว ว่า เงินไม่ได้ใช่ไหม ใช่แต่ว่าถ้าคุณใช้ตัวเงินน่ะมาเทียบกันไม่ได้ อ่า อย่างเช่นผมบอกว่า ปีที่แล้วเนี่ย ผมลงทุน ผมได้กำไร50 บาท อ่า คุณก็อาจจะบอกว่าไอ้เชี่ยลงทุนทั้งปีได้กำไร50 บาทอ่ะกูลงทุนทั้งปีกูได้กำไร10,000เนี่ยคือตัวเลขเอามาวัดกันเนี่ย มันวัดกันไม่ได้ เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าต้นทุนเนี่ย คุณลงไปเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคุณมาปรับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่ว่าใครจะมีเงินเยอะเงินน้อยแค่ไหนเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันปรับให้ทุกอย่างมันเท่ากัน อย่างเช่น ผมบอกว่าผมมีเงินต้น100 บาท ผมไปลงทุน1 ปีปรากฏว่า1 ปีผ่านไปเนี่ย เงินผมมี200 บาทเท่ากับว่าผมได้กำไรมาอีก100 บาทใช่ไหม อืม ถามว่าผมได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือเอากำไรมาคิดกับต้นทุนเปรียบเทียบกันว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่ง100 บาทของ100 บาทมันก็คือ 100% ใช่ หมายความว่าผมสามารถสร้างกำไรภายใน1 ปีได้ 100% อืม ถ้าคุณมีเงิน1 ล้านบาท คุณลงทุน1 ปีผ่านไป เงินกลายเป็น1,100,000 บาท เท่ากับคุณได้กำไร100,000 บาท เอามาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กำไรของคุณเนี่ย คิดเป็นสัดส่วนแล้วเนี่ยคือ 10% เมื่อเปรียบเทียบกันเนี่ย ผมเนี่ยทำกำไรได้ 100% แต่คุณทำกำไรได้แค่ 10% อือฮึ อันนี้มันก็อาจจะสามารถพูดได้ว่าผมเนี่ยเก่งกว่าคุณในด้านการลงทุน แต่ว่าแน่นอนอันนี้เป็นการพูดคร่าวๆให้เข้าใจง่ายๆ จริงๆเราไม่สามารถพูดได้ง่ายๆแค่ว่าเฮ้ยเราได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเขาเราเก่งกว่าเขาแน่ๆมันมีรายละเอียดเยอะแต่ว่าอันนี้พูดให้เข้าใจคร่าวๆว่าทำไมเปอร์เซ็นต์มันถึงสำคัญ เพราะว่าเมื่อเรารู้แล้วว่าโอเคการคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นการทำให้ตัวเลขทุกอย่างมันเท่าเทียมกันเนี่ยเราก็จะมาสู่คำถามต่อไปได้ก็คือ แล้วคนที่แม่งรวยที่สุดในโลกจากการลงทุน มันทำกำไรได้ปีละกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตัวเลขที่มันใช้อ้างอิงได้ดีมากนะ คุณจะได้พอเข้าใจได้ไงว่าไอ้เชี่ยขนาดคนที่รวยอันดับ1ของโลก มันทำกำไรได้ปีละเท่าเนี้ยแล้วมึงเป็นใครมึงคิดว่ามึงจะทำกำไรได้เยอะกว่านั้น เพราะว่าถ้าคุณทำอะไรได้เยอะกว่านั้น คุณก็เป็นคนที่รวยที่สุดในโลกไง ตัวเลขมันไม่โกหกมันแค่นั้นเลยครับ ตัวเลขมันไม่มีการโกหกมันไม่มีการใช้ความเชื่อ1มันก็คือ1 2มันก็คือ2คุณไปดูเนี่ยวอร์เรนบัฟเฟตต์คุณไม่ต้องฟังผมก็ได้คุณไปเสิร์ชเลยว่าวอร์เรนบัฟเฟตต์เนี่ยทั้งชีวิตเขาเนี่ยเขาได้กำไรปีละกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณเสิร์ชพร้อมผมตอนนี้เลยก็ได้นะเสิร์ชวอร์เรนบัฟเฟตต์แล้วก็เสิร์ชว่ากำไรปีละกี่เปอร์เซ็นต์ผมลองเสิร์ชดูให้เห็นเลยวอร์เรนบัฟเฟตต์สมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนที่พีคเนี่ยจะอยู่ที่30ต้นอันนั้นคือช่วงพีคช่วงแบบว่าโอ้โหตึงๆขึ้นไปอยู่เบอร์ 1เนี่ยเสิร์ชตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วตั้งแต่ปี1964ถึง2024นานมากนะเรียกว่า60 ปีประมาณ60 ปีย้อนหลังเหรอเฉลี่ยย้อนหลัง60 ปีที่ผ่านมาวอร์เรนบัฟเฟตต์ได้ปีละ 20% 20นะ 19.9% 20% ต่อปีอันนี้คือคนที่รวยโคตรอันดับต้นๆของโลกได้เท่านี้ปีละ20แล้วมีใครก็ไม่รู้มาบอกคุณว่าเฮ้ยเอาเงินมาให้ผมเดี๋ยวผมไปลงทุนให้ได้ปีละ 500% มันไม่มีทางเป็นไปได้คุณเข้าใจไหมมันง่ายแค่นี้เลยครับอันนี้คือวิธีการใช้ตัวเลขในการเปรียบเทียบว่าใครโกหกไม่ต้องมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ต้องมีความโลภเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ต้องมีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องตัวเลขล้วนๆคนที่รวยที่สุดได้ปีละ 20%แค่เขามาบอกว่าเขาสามารถทำเงินให้คุณได้ปีละ 10% น่ะแม่งก็แทบจะโม้แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกินกว่าเอาแค่ว่าเกินกว่า 20% น่ะมันก็คือเรื่องโมเมนต์แล้วไม่งั้นเขาก็ต้องเป็นวอร์เรนบัฟเฟตต์นั่นแหละที่มาบอกคุณว่าเฮ้ยคุณเอาเงินมาให้ผมเดี๋ยวผมจะทำเงินให้คุณปีละ 20% คือในความเป็นจริงในทาง practical เนี่ยผมต้องบอกว่ามันไม่ได้ยากนะกับการลงทุนแล้วคุณได้มากกว่า 20% ใน1 ปีมันไม่ได้เป็นเรื่องยากในความเป็นจริงเนี่ยจังหวะผมเคยทำได้มากกว่าหลายๆคนที่ทำได้มากกว่าก็มีเยอะแยะมากมายแต่ไอ้ที่มันยากคือไอ้ตัวเลข20เนี่ยมันคิดเฉลี่ยแล้วว่า
มึงคิดปีที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้พีคบางปีอาจจะ100 กว่า %, 300%เงี้ยบางปีอาจจะซบเซาปีนั้นอาจจะขาดทุนแต่เขาถัวเฉลี่ยมาแล้วอะมันคือ20 กว่าไงเพราะฉะนั้นมันยากนะเว้ยกับการที่มึงจะเมนเทนลงทุนแบบเขาเรียกว่า compound interest การทบต้นแบบว่ามหากาพย์มากถ้าเกิดว่ามึงจะทำกำไร 20% แบบเฉลี่ยได้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวๆทุกปีนะนี่คือเรทของเบอร์ 1ของโลกเพราะว่าสิ่งสำคัญคือระยะยาวครับสิ่งสำคัญไม่ใช่ระยะสั้นคนเราเนี่ยเก่งกันวัดที่ระยะยาวและสภาพเศรษฐกิจของโลกคุณก็เห็นตลอด100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นหรือเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีตลอดหรือว่าคุณไม่ต้องไปศึกษาประวัติศาสตร์คุณไม่ต้องไปศึกษาเศรษฐกิจต่างชาติก็ได้เอาแค่ว่าประเทศไทยอ่ะเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีตลอดมันมีช่วงที่เศรษฐกิจมันดีและมันมีช่วงที่เศรษฐกิจมันแย่ถูกไหมฮะแต่ว่าในระยะยาวทั้งชีวิตคุณอ่ะคุณจะได้กำไรทุกปีได้ยังไงคุณก็ต้องเป็นคนที่เก่งมากๆถูกปะคุณต้องเป็นคนที่โอเคช่วงเศรษฐกิจมันดีคุณสามารถกอบโกยได้เยอะช่วงเศรษฐกิจมันแย่คุณรู้จักอดทนอดกั้นคุณรู้จักรอและสิ่งสำคัญก็คือคุณรู้จักว่าดูยังไงวัดยังไงตอนนี้เศรษฐกิจแย่แล้วไม่ใช่ว่าแค่ฟังเขาว่าเฮ้ยช่วงนี้เศรษฐกิจดีช่วงนี้เศรษฐกิจแย่คุณต้องมีวิธีแยกแยะด้วยมันต้องมีเรียกว่าตัวบ่งชี้ว่าอะไรคือจุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคอันนี้เศรษฐกิจแย่แล้วต้องระวังแล้วเรื่องการลงทุนถูกไหมก็อันเนี้ยมันเป็นตัวเลขที่ผมคิดว่าในเด็กการเงินน่ะมันรู้กันโดยพื้นฐานอยู่แล้วแต่พอเราจบออกมาแล้วเราเห็นว่ามันมีคนรอบตัวแล้วเว้ยมันก็เป็นคนเก่งนะแต่ว่ามันไปเก่งสาขาอื่นไงแล้วก็มาพลาดกันโดนหลอกการลงทุนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เด็กการเงินอยากจะแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ากูจะสรุปอะไรให้มึงเข้าใจง่ายๆอันเนี้ยมันคือเรื่องที่กูคิดว่าต่อให้มึงไม่ฉลาดมากมึงก็ต้องน่าจะเข้าใจแล้วก็เอาไปแอพพลายใช้ได้ว่าเฮ้ยระดับโลกนะมาลงทุนกันระยะยาวเฉลี่ยทุกปีเนี่ยปีละ 20-30% นี่คือระดับโลกแล้วในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยฝากธนาคารคือ 1% โดยประมาณนะแบบมีหลากหลายโปรแกรมอะถ้าเป็นการลงทุนแบบซื้อพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าอะไรที่แบบมันเซฟมากๆเนี่ยมันก็จะอยู่ราวๆกำไรปีละประมาณ 5% ถึง 10% หุ้นก็ประมาณเนี้ยหุ้นดีๆก็ 5-10% ในการให้ปันผลอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามันมีคำแนะนำอะไรหรือการลงทุนอะไรที่มันเป็นการลงทุนแบบด้วยเงินอย่างเงี้ยนะไม่ได้เป็นการทำธุรกิจนะแล้วมันมาแบบ 50% ทุกเดือน 50% ทุกเดือนนี่แสดงว่าต่อปีคือเท่าไหร่ฮะพี่บวงคูณ12 50% ทุกเดือนคือปีหนึ่ง 600%แปลว่าถ้ามันบอกมึงว่า 50% ทุกเดือนนะมึงเอาเงินให้มันนะแม่งเอาเงินมึงไปแน่นอนไอ้เหี้ยมันไม่กลับมาหามึงแน่นอนมึงรีบด่าพ่อมันเลยถ้าสมมุติมันบอกว่ามันหาเงินให้มึงได้เดือนละ 50%แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดขยายความมากกว่านี้ก็คือขอบคุณคุณ This is fine ควินชาน่าด้วยครับขอบคุณพี่บิ๊กบวงที่อวยพรตอนนี้ออฟตัสโทรมาหาผมแล้วครับรอเขายืนยันวันนัดสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งยินดีด้วยครับโอ้ยินดีด้วยนะครับน้องคนนั้นไปสมัครก็ดีจังเลยขอบคุณคุณแซลมอนด้วยครับผมจะ2 ปีแล้วไวมากใช่ขอบคุณครับแซลมอนก็อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่ามิจฉาชีพหรือว่าคนที่หวังจะมาหลอกเงินคุณเนี่ยเขาจะใช้เทคนิคหรือทริคนี้ในการหลอกคือตะกี้เนี่ยสิ่งที่ผมกับพี่บิ๊กพูดไปเนี่ยผมพยายามเน้นย้ำนะว่ากำไรเนี่ยเราต้องดูระยะเวลาที่กำไรมันสามารถสร้างได้ด้วยเราเน้นย้ำว่าเวลาพูดคุยกันเนี่ยพื้นฐานที่เขาจะใช้กันคือต่อปีอันนี้สำคัญแต่ว่าเทคนิคเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่คนใช้กันก็คือใช้เป็นต่อเดือนหรือต่อสัปดาห์มาล่อเพราะว่ามึงคำนวณไม่เป็นมึงก็จะงงไปหมดการที่คุณบอกว่าคุณได้กำไร 10% ต่อเดือนกับคุณได้กำไร 10% ต่อปีเนี่ยตัวเลขไม่เท่ากันนะห่างกันเยอะมากใช่เพราะคุณอย่าลืมว่า1 ปีมี12 เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณบอกว่า 10% ต่อเดือนแล้วคุณจะเอาไปคิดเป็นปีเนี่ยคุณก็ต้องคูณ12เข้าไปมันคือ12เท่าเพราะฉะนั้น 10% ต่อเดือนมันคือ120% ต่อปีซึ่งมันก็เกินตัวเลข 20% ที่ตะกี้ผมบอกคุณไปเยอะมากๆใช่ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังถ้าเป็นเด็กที่มีได้เรียนพื้นฐานโลกการลงทุนได้รู้ว่าเฮ้ยไอ
อัตราการแลกเปลี่ยนการเปลี่ยนไปของดอกเบี้ยธนาคารตั้งแต่ยุคสมัยพ่อแม่เราที่มันเคยไปพี่บุ๋เคยได้ยินไหมมันมียุคหนึ่งอะดอกเบี้ยมันเคย 10% นะมึงฝากธนาคารธรรมดามึงเอาเงินไป ใช่ วางไว้อะพอแบบว่ารุ่นอากงอาม่าเราอะเขาบอกว่าบางคนนะมีเงินเย็นๆนะมึงไม่ต้องทำหาอะไรอะมึงเอาเงินไปฝากธนาคารนะธนาคารเอาเงินไปหมุนได้อาจจะได้เพิ่มอีกอะแต่ว่าไอ้คนฝากแค่ฝากออมทรัพย์ธรรมดามึงก็นั่งอู้ฟู่อยู่บ้านแล้วมึงรับ 10%สมัยก่อนนะ ใช่ เออ แล้วมันก็ คือว่าโอ้ ก โห กลไกมันก็จะผลักไพให้มันเจอราคาที่มันเหมาะสมที่สุดระหว่างการที่ธนาคารจะต้องยืมเงินเรา แล้วเขาต้องเอาเงินเราไปปล่อยต่อ เขาก็ต้องหาแก็บตรงเนี้ยเพราะฉะนั้น นี่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่หลายๆคนชอบลงทุนในหุ้นธนาคาร เพราะว่ามันเป็นบริษัทหนึ่งที่กินอยู่บนแก๊ปตลอดไม่มีทางเข้าเนื้อ คือมึงจะแบบว่ามึงจะเล่นอยู่ มึงจะมีคูชั่นในการกินอยู่เสมอนะอันเนี้ยคือความเจ๋งของธุรกิจธนาคารที่ก็อยากจะให้ทุกๆคนมีความรู้ตรงนี้เอาไว้ว่าอ่ะเทียบ 5% 10% นะระดับโลก 20-30% ประมาณนี้ ถ้ามันมีอะไรมามันแปลกๆอ่ะก็ต้องเอะใจนิดนึงบางทีก็ ใช่ ไม่รู้จะอธิบายไงบางคนก็เข้าใจยาก แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่ผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย อาจจะมองข้าม คือ ก็คือเบื้องหลังตัวเลขต่างๆ เบื้องหลังกำไรต่างๆ มันได้กำไรมาได้ยังไง คือธุรกิจทุกธุรกิจบนโลกเนี้ยครับ มันจะได้กำไรอ่ะ มันต้องมีประโยชน์นึกออกปะมันต้องขายอะไรสักอย่างที่มีประโยชน์ อืม บริษัทเป๊ปซี่จะได้กำไรแม่งขายเป๊ปซี่ไง ถูกไหม อืม หรือว่าบริษัท Apple แม่งได้กำไร มันขายมือถือมันขาย AirPods ไง แต่ถ้าสมมุติเขาบอกว่าเฮ้ยคุณเอาเงินมาเดี๋ยวผมไปลงทุนนี่นั่นนู่นได้กำไร แล้วคุณถามเขาว่าเอาไปลงทุนขายอะไรเหรอแล้วเขาไม่สามารถตอบคุณได้อ่ะ อันเนี้ยมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะ ที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเขาอ่ะจะหลอกคุณ ธุรกิจมันทำอ่ะ มันก็คือมันต้องขายอะไรสักอย่าง ขายบริการมันก็คือขายครับ สมมุติว่าคุณทำธุรกิจขายบริการ อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงธุรกิจบริการทางเพศนะ คือการบริการมันก็มีเยอะแยะ ถูกไหม แต่สุดท้ายมันก็คือการขายอะไรสักอย่างที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น มีประโยชน์มากพอจนคนเห็นค่าพอที่จะเอาเงินมาจ่ายนึกออกใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณจะเอาเงินไปลงทุนแล้วเขาไม่สามารถบอกได้ เขาไม่สามารถพูดให้คุณเห็นภาพได้ว่าสิ่งที่คุณจะไปทำเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือเขาจะมาโกงคุณนั่นแหละ มันไม่มีทางที่เขาจะสร้างกำไรได้ ถูกไหม อันนี้เป็นที่มาของ Ponzi Scheme หรือถ้าเป็นในไทยเราก็จะได้ยินหรือรู้จักกันในคำว่าแชร์แม่สมอย โอ้ คือแชร์แม่สมอยนี่ไม่มีอะไรเลย เป็นการเอาเงินคนมาหมุน สมมุติว่าผมบอกพี่บิ๊กว่าเฮ้ยพี่บิ๊กเอามาให้ผม1,000เดี๋ยวผมคืนให้พี่บิ๊ก1,200ผมได้มา1,000ปุ๊บแล้วผมก็เอาไปคืนคนก่อนหน้าที่เคยบอกว่าเฮ้ยเชี่ยกูขอมึง500ได้ป่าววะเดี๋ยวกูคืนเป็น600ใช่ไหมผมไม่บอกคนอื่นมาก่อนผมบอกว่าขอยืม500เดี๋ยวคืน600แล้วผมบอกพี่บิ๊กว่าผมขอยืม1,000คืน1,200ผมได้มา1,200จากพี่บิ๊กผมไปคืนเขา600เขาก็แบบเฮ้ยเชี่ยคืนไว เป็นไง แถมคืนเยอะด้วย อ่า กูเอาให้มึงอีก 2,000 ได้ปะ อ่า เนี่ย แล้วมันก็หมุน อันนี้คือมันไม่มีการทำธุรกิจ มันไม่มีการขายอะไรที่เป็นประโยชน์ มันไม่มีกำไรจริง ๆ แต่มันคือการหมุนเงิน ซึ่งสุดท้ายแล้วครับ ถ้าคุณใช้ตัวเลขเป็นหลัก การหมุนเงินนี้มันจะมีจุดจบ มันจะไม่มีทางที่จะมีเงินพอจ่ายทุกคน เขาถึงได้บอกว่าลูกช้าจ่ายรอบวงว่าไอ้คนสุดท้ายที่โดนยืมไปหมุนน่ะ ไม่มีทางที่คนยืมจะมีเงินไปเหลือจ่าย เพราะว่ามันต้องจ่ายคนก่อนหน้าไปแล้ว นี่คือ Ponzi Scheme หรือว่าแชร์แม่ชะม้อย หรือว่าเรียกว่ารูปแบบการทำงานแบบพีระมิดที่เราเคยได้ยินกันน่ะ คือจริงๆมันอาจจะมีความแตกต่างในรายละเอียดปลีกย่อย แต่ว่าโดยรวมแล้วอะคอนเซปต์มันคือคอนเซปต์เดียวกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือพอคนที่เมื่อก่อนเนี่ยมันเข้าถึงยากกับการเล่น leverage กับ option ในตลาดการลงทุนซึ่งถ้าคุณไม่เข้าใจศัพท์2คำนี้เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าศัพท์2คำนี้ถูกสร้างมาโดยมีเป้าหมายให้คนไม่เข้าใจแล้วก็เอาไว้ดูดเงินคน แต่เมื่อก่อนมันเข้าถึงยาก เพราะว่าเมื่อก่อนตลาดหุ้นมันมีเรื่องของข้อจำกัดทางเทคโนโลยีด้วยใช่ไหมหรือว่าเรื่องของข้อจำกัดทางกฎหมายอะไรต่างๆแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือเทคโนโลยีแม่งก้าวไกลแล้ว
กฎหมายมันก็ค่อนข้างปล่อยให้ผู้คนเข้าถึงการลงทุนได้ง่ายแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณโหลดแอปการลงทุนมาคุณเห็นโฆษณาจากใน Facebook เข้ามาถึงแม่งก็มี leverage มี option จ๋าละ2 ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าอย่าไปแตะครับถ้าคุณไม่รู้เรื่องการลงทุนเลยอย่าไปแตะผมไม่ได้จะบอกว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีนะแต่ผมจะบอกว่ามันเป็นเครื่องมือที่คุณต้องรู้จักวิธีใช้มันเป็นอะไรที่ยากให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพอะ leverage กับ option ไม่เหมือนปืนอะคุณหยิบปืนไปให้เด็กไม่ได้ถูกปะเด็กแม่งไม่รู้อิโหนอิเหน่แม่งหยิบปืนไปยิงใครไม่รู้ตายของแรงแต่ว่าในมือของคนที่รู้ว่าปืนแม่งทำงานยังไงใช้ยังไงใช้ประโยชน์วิธีรักษาทำยังไงมันใช้ประโยชน์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเตือนไว้ก่อนว่า leverage กับ option ถ้าคุณเป็นมือใหม่อย่ายุ่งเด็ดขาดศึกษาได้แต่อย่ายุ่งเด็ดขาดถามว่าหลักการมันคืออะไรครับ leverage กับ option ผมไม่ชัวร์ว่า option คือยังไงแต่คล้ายๆกันมันคือการทำให้คุณสามารถลงทุนได้เยอะกว่าเงินที่คุณมีสมมุติคุณมี100 บาทคุณสามารถลงทุนได้100,000 บาทเลยก็คือไปกู้มาลงทุนนั่นแหละพูดง่ายๆในเมื่อคุณไม่มีเงินนั้นน่ะแล้วคุณสามารถลงได้ก็คือคุณไปกู้มาใช่อย่างที่บิ๊กบอกซึ่งถ้าไปกู้มาแล้วมาลงทุนถ้ามันได้กำไรมันก็ดีถูกไหมว่าถ้ามันได้กำไรเงินต้นคุณไม่หายคุณมีเงินไปคืนเขาตอนที่คุณได้กำไรคุณเอาเงินที่คุณกู้มาไปคืนแล้วคุณก็เก็บกำไรของคุณไว้คนก็จะคิดว่าแบบเฮ้ยเชี่ยอันนี้ได้เงินฟรีดิก็ไปกู้มาแล้วเล่นหุ้นแล้วได้กำไรแต่คุณอย่าลืมคุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะได้กำไรหรือขาดทุนโดยเฉพาะว่าถ้าคุณไม่มีความรู้คุณแค่ซื้อตามคนอื่นเห็นแบบโอ้ยกำไรเยอะซื้อคุณก็ซื้อตามแล้วถ้าสมมุติคุณขาดทุนขึ้นมาทำยังไงล่ะก็เงินมันไม่ใช่ของคุณตั้งแต่ทีแรกอ่ะมันเป็นเงินของคนอื่นที่คุณยืมมาถ้าคุณขาดทุนคุณก็ต้องไปคืนเขาแต่คุณขาดทุนโดยที่คุณไม่มีเงินต้นเป็นของตัวเองด้วยซ้ำมันก็คือคุณล้มละลายหมดตัวถูกไหมอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับตลาดหุ้นเกาหลีเมื่อไม่นานมานี้ที่อยู่ๆเนี่ยหุ้นเกาหลีแม่งดำดิ่งเหมือนหัวปักตกลงมาเหมือนแบบว่าเครื่องบินแม่งปีกหักใช่ไหมเนี่ยมันคือการที่ประชาชนในประเทศเกาหลีรวมถึงประชาชนทั่วโลกแหละที่แบบว่าเข้าถึงตลาดหุ้นเกาหลีได้เพราะว่าอะไรเทคโนโลยีเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเข้าไปซื้อครับและไม่ได้ซื้อด้วยเงินของตัวเองแต่ซื้อด้วยเลเวลเลจซื้อด้วยเงินที่กู้มาแล้วอย่างที่ผมบอกถ้าสมมุติว่าคุณขาดทุนไอ้เงินที่กู้มาคุณก็ไม่มีเงินไปคืนเขาคนให้กู้เนี่ยเขาจะโง่ไหมเขาก็ไม่โง่ใช่ไหมเขาก็ไม่รอให้คุณขาดทุนก่อนหรอกเขาก็ไม่รอให้คุณขาดทุนจนไม่มีเงินไปคืนเขาสิ่งที่คนให้กู้เขาทำก็คือเขาจะกำหนดไว้เลยว่าเฮ้ยอันนี้มึงกู้กูมานะแล้วมึงจะเอาไปเล่นหุ้นใช่ไหมถ้าราคาหุ้นมันตกกูบังคับขายเลยนะรักษาต้นทุนของเขาไงเขาไม่ยอมเสียเงินฟรีอันนี้มันเลยเป็นคำที่คุณจะได้ยินกันก็คือคำว่า force sale force แปลว่าบังคับ sale แปลว่าขายบังคับมึงขายกูบังคับมึงขายเลยแล้วเขาไม่ได้มาบังคับโดยการเอาปืนมาจ่อหรือแบบมาล็อกคอคุณแล้วก็บอกมึงขายเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เขาเขียนเข้าไปในระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือว่าแอปที่คุณใช้เลยสมมุติว่าคุณกดเข้าไปว่าคุณจะใช้เลเวลเลจเนี่ยเขาจะมีบอกเลยนะว่าเฮ้ยถ้าหุ้นมันตกลงมาเหลือเท่านี้มึงโดนบังคับขายเลยนะพอคุณกดตกลงไปก็คือคุณตกลงรับข้อเสนอของเขาแล้วไงพอหุ้นมันตกปุ๊บโปรแกรมมันก็จะขายหุ้นให้คุณแล้วเงินมันก็จะคืนเจ้าของทันทีส่วนที่คุณขาดทุนคุณก็ต้องรับไว้แต่เพียงผู้เดียวอันเนี้ยมันเลยเป็นปัญหาเมื่อหุ้นมันตกเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยมันขึ้นจากการที่มีคนซื้อเยอะๆและมันลงจากการที่มีคนขายเยอะๆพอคนมันเข้าไปใช้เลเวลเลจพอคนมันเข้าไปยืมเงินเยอะมากๆเนี่ยมันเหมือนเป็นสโนว์บอลคนแรกที่มันโดนบังคับขายมันมีผลทำให้หุ้นมันตกพอหุ้นมันตกคนที่2แม่งก็โดนบังคับคนที่3มันก็โดนบังคับมันเลยแบบล้มเป็นโดมิโนเลยครับคือเนี่ยที่บิ๊กโพสต์ข่าวเนี่ยผมไม่รู้นะว่าจำนวนคนที่โดนฟอสเซลเนี่ยมันเยอะแค่ไหนแต่เห็นเขาบอกว่าคนหมดตัวเป็นแสนนะที่เกาหลีอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ใหญ่ระดับโลกแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วแต่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ครั้งแรกไอ้เรื่อง leverage เนี่ยคนที่อยู่ในวงการการเงินจะรู้ว่ามันเป็นเหมือนแบบสิ่งที่มนุษย์แม่งจุดเสียวแม่งไงเฮียมึงไม่ยอมเข็ดสักทีมึงวนไปเจอนะมันก็จะมียุคหนึ่งที่มนุษย์มันโดนไอ้ประเด็นเรื่องของ margin call เนี่ยแล้วก็เจ๊งกันแบบ
สะเทือนกันทั้งโลกแล้วพอมันผ่านไปเรื่อยๆปุ๊บทุกอย่างสงบนิ่งเศรษฐกิจบูมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เกาหลีล่าสุดดัชนี KOSPI ของเกาหลีพุ่งไม่หยุดเพราะว่าหุ้น AI กำลังไปแรงมากมีหุ้น AI 2 ตัวที่เรียกว่าเป็นตัวเด่นตัวดังแล้วพอมันดีจนแบบว่าไอ้เชี่ยมันทำเงินคนไม่แบบบางคนนี่คูณแบบคูณ5คูณ10คูณ20กันคนที่ไม่มีความรู้จำนวนมากเริ่มกระโดดเข้ามาลงทุนในหุ้นเพียงไม่กี่ตัวหรือหุ้น2ตัวนี้เนี่ยโดยการไปกู้มาเล่นกู้นี่ก็คือกู้แล้วต้องเสียค่าดอกเบี้ยในการกู้ด้วยนะแล้ว พอมึงไม่ได้ซื้อหุ้นอย่างที่พี่บวงบอกอะ พอไม่ได้ซื้อหุ้นแค่เงินตัวเองเวลาหุ้นลง 10% ไม่เหมือนเดิมตอนแรกเนี่ยลง100 บาทเสีย 10% ก็คือเสีย10 บาทแต่ว่าคุณอะยังมีเงิน100 บาทเหมือนเดิมแต่คุณไปกู้มา100,000แล้วคุณคิดดูว่าหุ้นตัวเดิมที่คุณลงอะพอมันลง 10% เหมือนเดิมอะคุณเสีย10,000นะแต่คุณเสีย10,000แต่ว่าในกระดอมีอยู่100เดียวพี่ชายมันจะไม่เหลือเหี้ ก็ ย บอ เล ก ย ว่าคุณเป็นหนี้เขาแล้วแบบอีก 9,000 กว่าบาท แล้วมันคือฟองสบู่เขาเรียกว่าเป็นผมเรียกว่าเป็น middle medium bubble เลยเหตุการณ์เนี้ยมันไม่ได้ลูกใหญ่มากแต่มันเยอะจน ใช่ เพียงพอที่จะทำให้เจเนอเรชันหนึ่งแม่งซึมหมาแดกไปเลยพี่บวงก็คนแม่งก็เป็นแสนน่ะที่ อืม คุณกระโดดเข้ามาในเรื่องของ margin call แล้วราคาหุ้นที่สะท้อนก็คือเป็นหุ้นเป็นราคาหุ้นที่ over price ไปมากเพราะว่าเงินที่ถมเข้ามาเป็นเงินกู้มาเก่งกำไรกันมากๆสิ่งที่เกิดขึ้นพี่บอกรู้ไหมว่าจริงๆแล้วว่าทุกอย่างยังไปกันอย่างมีปกติสุขบริษัทยังรันดีไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าเขาออกมาพูดเล็กน้อยว่าโอเคมันอาจจะมีชะลอการเติบโตเล็กน้อยแค่พูดแค่นี้การแถลงเล็กน้อยจากทางบริษัทพอคนมันมีคนเริ่มขยับถอนปุ๊บจากที่มันกำลังแบบเหมือนมดแม่งไต่คนแม่งถมเงินขึ้นมาเรื่อยๆพอโดมิโนนี่มันล้มปุ๊บส่วนแรกโดนถอยปุ๊บพอไปแตะไอ้โดมิโนมาร์จินคอลไอ้ฟอสเซลอะปุ๊บทีเนี้ยก็เรียกว่าหมดเนื้อหมดตัวครับพี่ชายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นอุทาหรณ์ของบับเบิลฟองสบู่ที่เกาหลีในครั้งนี้เนี่ยในมุมมองของเด็กการเงินก็คือเข้าใจว่า มันก็ไม่มีเฮียอะไรบ้างไปกว่าไอ้เลเวลเลนี่แหละไอ้กู้เงินมาลงทุน ใช่ คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อาจารย์คุณลุงผมที่สอนผมลงทุนมาตั้งแต่แรกก็จะบอกว่า ชีวิตนี้มึงจะทำอะไรก็ได้มึงเล่นยาอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าเล่นเลเวลเลทเลยมึงอย่าไปแตะเล่นปกติค่อยๆรวยพี่ชายดีกว่า ใช่ อืม มันเรียกว่า คือมันเป็นความโลภที่บังตา แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณเข้าใจตัวเลขมาแล้วนะ ตัวเลขมันไม่สมเหตุสมผลเลย ที่จะเล่น มันเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงมันไม่สมเหตุสมผลที่จะเอามาเล่นเพื่อได้ผลตอบแทนที่น้อย เมื่อเทียบกับความเสี่ยงคือผลตอบแทนมันเยอะอยู่แล้วแหละเพราะมันได้หลายเท่าแต่เมื่อเทียบกับความเสี่ยงแล้วไม่คุ้มเลย อืม ใช่ก็โอ้โหนี่นะอ่านนิดนึงนะจากเพจทันโลกกับเทรดเดอร์ KP ครับ เป็นคำพูดแปลจากหนึ่งในคนที่ประสบเหตุการณ์นี้ เงินที่เก็บมาทั้งชีวิตกว่า 40 ปี วันนี้ผมเสียมันไปหมดแล้ว ผมขาดทุนกว่า 2.2 พันล้านวอน และล้มละลายอย่างสมบูรณ์ ผมไม่รู้เลยว่าทุกอย่างเริ่มผิดพลาดตั้งแต่ตรงไหน ผมเชื่อรัฐบาลและรีบซื้อ Leverage ETF ของ SK Hynix ทันทีที่เปิดตัว ผมถึงขั้นขายบ้านเพื่อนำเงินมาเล่นหุ้นสุดท้าย วันนี้ผมสูญเสียทุกอย่างจนหมดสิ้น ตอนนี้ทั้งเสียใจทั้งโกรธตัวเองอย่างมาก ผมโกรธคนที่คอยเชียร์ให้คนอื่นลงทุนในหุ้น จนทำให้มันกลายเป็นเหมือนการพนัน บทความนี้ก็มีคนถกเถียงวิจารณ์กันในระดับหนึ่งบางคนก็บอกว่าเอามึงลงเองไปด่าเขาทำไมวะอะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่ามันก็มีความรับผิดชอบกันส่วนหนึ่งในมุมของสังคมไหมที่มันมียุคนึงตอนเนี้ยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี้ยมันก็ที่ไต้หวันนี่ก็บับเบิลมาแล้วเพราะว่าที่ไต้หวันมี TSMC แล้ว TSMC เนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับไอ้พวกหุ้นบับเบิลเกาหลีนี่แหละพี่บวงจนคนมันเริ่มพอดแคสต์หลายเจ้าของที่ไต้หวันเริ่มออกพูดกันแล้วว่ามึงมาขยันขยอคนในช่องแบบว่าช่องสื่อหลักรัฐบาลจะออกมาบอกประชาชนว่าใครไม่ลงทุนหุ้นวันนี้เป็นคนโง่อะไรเงี้ย
เฮ้ยมึงทำแบบนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ยมันก็ต้องมีจรรยาบรรณในระดับหนึ่งไหมอะไรประมาณ มัน เนี้ย มีถึงขนาดนั้นเลยเหรอ มันมีถึงขนาดนั้นที่ไต้หวันเล็กๆน้อยๆมันเป็นข่าวที่ทะเลาะกันแต่พอดแคสต์เนี่ยคนวัยรุ่นเราเมื่อออกมาบอกว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้มึงพูดเป็นกระแสแบบเนี้ยคนที่มันไม่เข้าใจเลยมันก็เนี่ยขายรถขายบ้านแบบเนี้ยลักษณะเหมือนไอ้เหี้ยคนที่เกาหลีอย่างเงี้ยมันก็มีที่ไต้หวันมันก็เกิดขึ้นว่า พอมันเป็นฟีเวอร์พี่บวงคนที่มันซื้อ TSMC นะมันเรียกว่ามันหาเพดานไม่เจอเป็นเหมือนสกายร็อกเก็ตอะแม่งขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นแบบบ้าคลั่งขึ้นจนแบบบางคนไม่ต้องทำการในหายแล้วอะคือที่มันซื้อ TSMC ไว้เนี่ยเริ่มก็คือแบบอยู่สบายอะพี่บวงอะไรประมาณเนี้ยมันก็อาจจะแบบมีความ positive มากเกินไปแล้วก็พูดเชียร์พูดชมกันไปมากจนสุดท้ายแล้วเนี่ยบับเบิลในในตลาดหุ้นมันก็มาจากอะไรแบบนี้แหละ ที่เราเห็น คือ อันเนี้ยผมพูดเนี่ย ไม่ได้ต้องการจะทำให้คนกลัวการลงทุนทำให้คนกลัวการเล่นหุ้นนะแต่พูดให้เข้าใจถึงความเป็นจริงว่า ราคาหุ้น จริงๆกับมูลค่าของหุ้นจริงๆเป็นคนละตัวกันพูดถึงหุ้นของ Apple ก็ได้ทุกคนรู้จัก Apple กันหมดทุกคนรู้จักมือถือ iPhone สมมติว่าคุณกดเข้าไปดูว่าตอนเนี้ยราคาหุ้น Apple เนี่ยเป็นเท่าไหร่มันก็จะมีตัวเลขหนึ่งที่คนมันยอมซื้อยอมขายกันในราคาเนี้ยอันนั้นคือราคาเป็นตัวเลขให้เห็นแต่ว่ามูลค่าจริงๆมันไม่ตรงกับราคาหรอกซึ่งจากการเรียนการเงินมาผมกับพี่บิ๊กจบการเงินมาใช่ไหมมูลค่าจริงๆมันจะมีวิธีการหาอยู่เป็นโมเดลซึ่งโมเดลแต่ละโมเดลก็จะแตกต่างกันมันต้องให้เหตุผลได้ว่าทำไมถึงใช้โมเดลนี้โมเดลนั้นแต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าวิธีจะหามูลค่าหายังไงแต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่าราคาจริงๆของหุ้นที่มันโชว์ในตลาดหุ้นเนี่ยบางทีมันก็จะเยอะกว่ามูลค่าจริงๆและบางทีมันก็จะต่ำกว่ามูลค่าจริงๆตรงนี้มันขึ้นลงตามอารมณ์คนซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณไปซื้อตอนที่ราคามันต่ำกว่ามูลค่ามันก็จะดีถ้าคุณไปซื้อตอนราคามันเยอะกว่ามูลค่ามันก็จะแย่ความเก่งของคนที่เล่นหุ้นเก่งๆเนี่ยมันก็คือตอนที่เขารู้แล้วว่าตอนไหนมูลค่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่และราคาตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วควรจะซื้อไหมด้วยปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันจริงๆมันเหมือนสิ่งอื่นๆแหละครับบนโลกนี้ที่มีให้ทำทั้งหมดกว่าที่คุณจะมาสเตอร์มันได้กว่าที่คุณจะเก่งเนี่ยมันต้องใช้ความรู้ต้องใช้ความสามารถต้องใช้ทักษะและต้องใช้เวลาลงไปกับมันเยอะถ้าสมมุติว่าคุณไม่ลงไปเลยเนี่ยมันก็เหมือนคุณเพิ่งเริ่มเล่นดอทคุณยังตีคีย์ไม่เป็นแต่ว่าความบัดซบของตลาดหุ้นไม่เหมือนดอทครับคุณเพิ่งเริ่มเล่นดอทเนี่ยดอทมันยังปราณีนะเวลาคุณกดหาห้องมันหาคนเล่นไม่เป็นมาเล่นกับคุณแต่คุณลงไปในตลาดหุ้นเนี่ยคุณลงไปปุ๊บคุณอยู่ห้องเดียวกันกับพวกที่แม่งเล่นเก่งที่สุดในโลกทันทีไม่มีห้องเดียวใช่มีห้องเดียวห้องนี้คือคุณเข้าไปปุ๊บคุณเป็นใครก็ไม่รู้ไอ้วอร์เรนบัฟเฟตต์มันก็อยู่ในห้องนี้กับคุณไอ้คนที่รวยที่สุดมันก็อยู่ห้องนี้กับคุณก็ว่าไงว่าหนุ่มก็คือhello sir มันก็รอจะแดกตังคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้พูดให้กลัวแต่พูดให้เข้าใจถึงธรรมชาติและมาระวังและถ้าอยากจะเข้าไปคุณก็ต้องใช้เวลาศึกษาเรียนรู้ผมพูดตรงๆว่ามันเป็นเรื่องที่คนเขาไม่คุยกันเหมือนกับเรื่องมีลูกอะพี่วงไอ้เรื่องลงทุนเนี่ยไอ้คนที่ได้คนที่แฮปปี้ตอนดีก็บอกมึงขยันเชียร์ไอ้ตอนนี้แม่งเศร้าแม่งดาร์กตอนที่แม่งนั่งน้ำตาซึมแล้วแม่งแบบว่าหมดตัวไปแล้วมันก็ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังคนรุ่นเรากระโดดเข้ามาในช่วงที่ตลาดหุ้นดีสมัยตอนที่เราเรียนอยู่ช่วงนั้นช่วงกำลังขาขึ้นประสบการณ์10 กว่าปีที่ผ่านมาพูดตรงๆว่าคนหลายคนเจ็บตัวเยอะมากแล้วก็เงียบหายไปแล้วก็กลับไปตั้งต้นชีวิตกันใหม่เยอะโดยที่ก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาหยิบมาพูดกันตรงๆว่ามันโดนกันเยอะมากนะเว้ยการลงทุนมันวินเนอร์มันน้อยจริงๆมันต้องคุณต้องมีความเข้าใจและความต่อเนื่องในการเก็บชั่วโมงบินผมใช้คำนี้ดีกว่ามันต้องเก็บชั่วโมงบินเหมือนเล่นดอทเหมือนที่ผมบอกเราถึงจะเข้าใจจิตวิทยามนุษย์และการเลือกซื้อจังหวะการเข้าหาอะไรเงี้ยไม่งั้นผมว่าถ้าคุณไม่ไปแบบเหมือนคำแนะนำ CK คือไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเมืองนอกนะแม่งก็หากองทุนดีๆที่ไว้ใจที่แบบมี
อะไรเงี้ยดีกว่าที่จะไปเล่นแยกมันเป็นอะไรที่มันต้องใช้วิจารณญาณเยอะมากในการตัดสินใจคือผมอยากจะบอกงี้นะ ไม่ได้อยากจะแทงสวนเท่าไหร่แต่ว่า ไอ้พันธบัตรรัฐบาลเมืองนอกก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะ แตกอะพี่บงว่า S&P 500แตกอะ CK เขาไม่ได้พูดอย่างหนึ่ง อะไร CK เขาพูดถึงพันธบัตรรัฐบาลเมืองนอกมันมีความปลอดภัยจริง อ่า ไม่เถียง อ่า มันเติบโตจริงไม่เถียง แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนคุณไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเมืองนอก โดยเฉพาะเวลาเขาจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาใช่ปะ อืม คุณต้องเอาเงินไทยไปซื้อเงินอเมริกาไง ตรงนี้แหละคือความผันผวน ก็ถ้าคุณซื้อตอนเงินอเมริกาแม่งแพง แล้วอยู่ๆเงินอเมริกาแม่งลง ต่อให้คุณจะได้กำไรจากเปอร์เซ็นต์ที่เขาให้ปีละ5%คุณขาดทุนค่าเงิน10%คุณก็ขาดทุน5%ตรงนี้เขาไม่พูด เอาจริงๆนะเพราะช่วงนี้เงินค่าเงินพันผัวมาไอ้ช่วงสงครามเนี่ยแบบว่า10%นี่มีให้เห็นกันรายสัปดาห์รายเดือนนะไอ้ขึ้นลงก็เงิน คุณไปดูดิเมื่อก่อนน่ะดอลลาร์เคยไปแตะ40เออ ตอนนี้ดอลลาร์เหลือ3330บ้างก็ลงมาเท่าไหร่อ่ะ27ก็มีบางที ไอตอน28 27แล้วคนที่แม่งแลก40ไปซื้อรัฐบาลอ่ะ หามมันก็เหี่ยวเลย มันก็ไม่เคยแข็งอีกเลย มันวันๆแม่งก็เครียดเลยสัตว์ นา ด น อล แล้ว ลาร์แม่งลงหามแม่งอ่อนปวกเปียกเหมือนดอลลาร์เลย เออ ก็ต้องดู เพราะ หลา ฉะ ย นั้น ทางดูหลายอย่าง อย่าฟังคนอื่นอย่างเดียว คำ เรี คิ ย ด น คำ รู้ นวณ ด้วยตัวเองด้วย อั คื น อ นี้ ฟัง ดี คนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องดี อืม การฟังคนอื่นเป็นเรื่องดี แต่ฟังแล้วสมองต้องประมวล ไม่ใช่ฟังแล้วแบบ โอ้ยเชี่ยคนนี้พูดอย่างนี้เว้ยคนนั้นพูดอย่างนี้มีชื่อเสียงเชื่อ ไปโดนเนี่ย อืม เออ พันธบัตรไทยเราก็มีนะ อาจจะราคาดีบ้างไม่ดีบ้างก็ต้องแล้วแต่รอบคุณก็ไปดูเอาแต่ว่าเรียกว่าถ้าได้ในระดับแบบสำหรับผมเนี่ย5.56เนี่ย7มันสวยแล้วมันถือว่ามันเป็นไม่ได้ปล่อยให้เงินทิ้งเน่าๆไปแบบว่าไร้ค่าได้5ถึง7ถึง8อะผมคิดว่าเป็นเลขที่ดีแล้วถ้าเกิดว่าคุณได้สัก9ถึง10นะถือว่าการลงทุนถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับผมอะผมคิดอย่างงั้นในมุมผมพี่บ่งมีตัวเลขในใจไหมเรื่องของการลงทุนในยุคสมัยนี้ เรา expect อะไรได้บ้าง มาตรฐาน standard อยู่ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย โอ้เอาจริงๆผมว่าถ้าแบบอันนี้คือเฉลี่ยย้อนหลัง10 ปีนะ คุณทำได้5%ผมว่าคุณก็ฉลองได้แล้ว หมายถึงว่าทุกปี ทำได้ นะ 5%ฉลองได้แล้ว คือผมคิดว่าที่มันพออ้างอิงได้อะมันอ้างอิงจากตลาดอสังหาได้เว้ยตลาดอสังหามันเป็นตลาดที่มันดูจะเสถียรภาพมันเยอะที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบดีมากๆก็ตาม แล้วตลาดอสังหาเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าคุณสามารถแบบหาได้สัก7-8%มันคือสวยงามแล้ว แต่ว่ามันก็ต้องหักต้นทุนไง หักต้นทุนมันเหลือประมาณ5% 3%เพราะว่าอสังหาเป็นอย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องใช้ถูกปะทุกคนต้องมีที่อยู่ ไม่มีทางที่ทุกคนแม่งจะไม่ต้องการที่อยู่ ใด ๆ ก็ตามมันคือปัจจัย4เพราะฉะนั้นผมว่าเบสมันเบสจากตลาดอสังหาได้ทุกอย่างแล้ว ก็อันนี้นะฮะ เหตุการณ์เกาหลี เอ่อ ผู้คนเจ็บป่วยล้มตายย้ายหนีประเทศ ผิดหวังสิ้นเนื้อประดาตัวกันก็เป็นข่าวหนึ่งที่คนคุยกันเยอะ แล้วก็ย้ำเตือนฝากกับรุ่นน้องอีกหลาย ๆ ท่านที่คุณกำลังเติบโตมา เราเข้าใจความรู้สึกของการเป็นนักลงทุนเลือดร้อนมั่นใจในฝีมือนะฮะมันมีความรู้สึกที่มันมาอยู่แล้ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วชีวิตมันก็จะเคี่ยนโบยผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งไม่รู้พี่โบงจำได้หรือเปล่าเพื่อนที่ผมเรียนไปด้วยแต่เด็กๆชื่อว่านายกอบชัยจำได้ คุณนายกอบชัยไหม จำได้เลย เป็นเพื่อนที่ผมรัก จำได้ นะคนหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้สนิทมากแต่ผมเลี้ยงตั้งแต่ป .1 เนี่ยกอบชัยเนี่ยเป็นหัวกะทิของห้องที่เราเรียนมาตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยม แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นหมอพี่โบงกอบชัยเนี่ยจะมีโค้ดประจำตัวที่แปะไว้ในเฟซบุ๊กเขาเสมอแล้วผมอะเวลาเข้าไปเยี่ยมในเฟซบุ๊กกอบชัยก็จะอ่านแล้วก็จะสะเทือนแล้วก็เป็นประโยคนึงที่ใช้ได้ตลอดก็คือกอบชัยจะเขียนว่าชีวิตเราสุดท้ายจะเคี่ยนโบยทุกจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้สักวันหนึ่งมึงจะถึงวันที่มึงโดนเคี่ยนโบยแล้วความที่มึงแบบมึงเก่งเจ๋งอะมึงก็ถูกกำราบให้มึงกลายเป็นมนุษย์คนใหม่ อันเนี้ยเรื่องราวเนี่ยผมว่าพี่บุ๋มก็เคยมีผมก็มีประสบการณ์เรื่องการลงทุนที่เรียกว่าเข้าไปถึงตับไตไส้พุงนะมันก็แบบเจ็บปวดรวดร้าวเราก็ได้เข้าใจจิตวิทยามนุษย์มากขึ้นจบเรื่องนี้ แต่ต้องบอกเลยว่า
ผมผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรนะ แต่ผมได้เห็นมาเยอะแล้ว มนุษย์บางคนไม่สามารถเอาชนะความโลภในจิตใจตัวเองได้จริงนะ ๆแล้วก็จะโดนเรื่องพวกเนี้ยทำให้ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างปกติสุข พวกของการลงทุนอะไรเงี้ย อืม พี่บวงคิดว่าปัญหามันเกิดมาจากที่ว่าเขาไม่มีในส่วนของพื้นฐานการคิดคำนวณไหมอันนั้นมันเป็นปัญหาของคนเจเนเรชันก่อนด้วยไหมหรือว่าไม่เกี่ยวไอเชี่ยรุ่นใหม่ๆอะเจนซีก็โดนหรือว่าพี่บวงมองกำลังจะพูดถึงประเด็นนี้ในมุมไหนคือในมุมของเจเนเรชันผมว่ามีส่วน แต่ว่าแน่นอนผมไม่ทราบนะว่ามันเป็นข้อเท็จจริงไหม แต่ว่าผมเห็นมาหลายคน และผมว่าจุดเชื่อมที่ทุกคนมีรวมกันก็คือ คิดว่าตัวเองเก่ง พอมีอีโก้คิดว่าตัวเองเก่งเนี่ย มันกลายเป็นว่าอีโก้มันมาบังไม่ให้เขารับรู้หรือเรียนรู้อะไรใหม่แล้วนึกออกปะเขาคิดว่าเขาเก่งแล้วเขาไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรใหม่ มันก็จบตรงนั้น อืม อันนี้คือจุดเชื่อมของทุกคนทุกเจนไม่เกี่ยวของเจเนเรชันการศึกษาไม่ใช่ ใช่ เมื่อคุณไม่ยอมรับว่าคุณแพ้ มันก็คือคุณจบแล้วเว้ย คุณไม่ยอมรับว่าคุณแพ้ คุณไม่ยอมรับว่าคุณผิดพลาด คุณไม่ยอมรับว่าความรู้คุณไม่มากพอ มันก็ไม่มีทางที่สมองคุณใจคุณมันจะเปิดรับอะไรใหม่ ๆ เข้ามา อืม แต่ตอนเด็กๆนี่กาตรง รยอมรับความพ่ายแพ้เป็นเรื่องที่ยากครับผมมันอับใช่ อายนะมันอับอายพี่ผมความรู้สึกเข้าใจไหมล่ะผมเห็นมาหลายคน แล้วก็คือพอเราสามารถปลดอีโก้ตัวเองลงได้เนี่ย มันเหมือนสกิลที่เราทำเป็นแล้วอ่ะบางครั้งอ่ะมันกลายเป็นว่าเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงทำไม่ได้ไม่เหมือนตอนขับจักรยานใหม่ๆเนี่ยไอ้เชี่ยมึงขับจักรยานยังไงวะกูขับยังไงกูก็ล้ม เออ แม่งมันบาลานซ์ยังไงวะแต่ว่าพอเราขับจักรยานไปแล้วอ่ะเราหันไปมองคนที่ขับจักรยานไม่เป็นอ่ะก็คือแบบทำไมมึงขับไม่ได้ก็นี่ไงมึงก็ขึ้นไปขี่แล้วมึงก็ปั่นออกไปสิแต่ว่าคนที่มันขับไม่ได้มันก็ขับไม่ได้ เออมันเหมือนผมเห็นคนขับจักรยานไม่เป็นอ่ะ แล้วเขาก็ขับจักรยานไม่เป็นอยู่อย่างนั้นอ่ะ แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่า เพราะสาเหตุไหนเขาถึงไม่สามารถเรียนรู้การขับจักรยานได้ แต่ผมเดาว่ามันมาจากอีโก้ในตัวที่เขาไม่ยอมรับว่าแบบเขาเป็นคนที่ไม่มีความสามารถอะมันยอมรับตรงนี้ไม่ได้มันเลยไม่เปิดใจเรียนรู้ แล้วมันก็จะวนลูปอยู่ในวังวน ซึ่งอย่างที่บอกที่พี่บิ๊กเอาโค้ดมาจากกอบชัยคือชีวิตมันจะมีวังวนหลายวังวนมันไม่ได้มีแค่วังวนการลงทุนหรอกมันมีอยู่หลายวังวนเลยที่มันจะเคี่ยนตีมึงไปเรื่อยๆแล้วพอมึงไม่สามารถยอมรับตัวเองได้ว่ามึงห่วยแตกมึงโทษอย่างอื่นไงมึงโทษโชคชะตาไงเชื่อกูเก่งแล้ว แต่ที่กูพลาดครั้งเนี้ยเพราะว่ากูซวย เมื่อคุณยอมรับไม่ได้ชีวิตมันก็จะแบบมึงยังไม่จำใช่ไหมไอ้สัตว์มึงก็โดนต่อไป ไอ้ แล้ เชี่ วย ก็แบบจริงสั แม่ ต ง ว์ เอ้ย จริงสัต ไอ้ ว์ เชี่ยกูพลาดครั้งนี้พบแม่งไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งทำกูชีวิตแม่งก็มึงกูไม่สนหรอกกูก็เคียนมึงอย่างเดียวเอาจนกว่ามึงจะคุกเข่าอ่ะเอาจนกว่ามึงจะคุกเข่าอ่ะไอ้เชี่ยเอาจนกว่ามึงจะหมดแรงอ่ะหรือว่าคนมันก็ไม่หมดแรงผมมันก็เดินทู่ซีต่อนะมันก็มีคนเลยเอาตี เคยเห็นคนที่มันไม่หมดแรงมันก็แบบเดินต่อไปเรื่อยๆมันก็มีแหละโอเคเราก็เข้าใจได้ เพียงแต่ อืม เราก็ไม่อยากให้คนที่รับฟังตรงนี้ไม่อยากให้มันมีคนแบบนั้นหลงเหลืออยู่เพราะว่า ใช่ มันเป็นชีวิตที่มันทรมานไอ้เชี่ยมันไม่ได้สนุก คุณต้องเข้าใจข้อเท็จจริงว่ามนุษย์ทุกคนล้วนเกิดมาไม่มีความรู้ครับ ไม่ใช่เกิดมาโง่นะทุกคนเกิดมาไม่มีความรู้ ความรู้ไม่ได้ส่งต่อจากพ่อแม่มาสู่ลูกได้ผ่านทางแบบว่าพันธุกรรมหรืออะไร ทุกคนต้องมาเรียนรู้กันหมด แต่บางคนอาจจะโชคดีมีพรสวรรค์เรียนรู้เรื่องบางเรื่องได้เร็ว แต่ถึงขนาดแล้วเขาก็ต้องเสียเวลา เขาต้องลงแรง อืม ก็เนี่ยไอ้เรื่องเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเรื่องที่เศร้าผมพยายามจะทำความเข้าใจแล้วก็นึกถึงความรู้สึกของคนเกาหลีที่ไปประสบเหตุการณ์เนี้ยมึงนึกภาพว่า อืม มึงทำงานเหนื่อย เก็บหอมรอมริบนั่งไลฟ์นั่งคุยกับคนให้คนเขาด่าเขาแซวนั่งทะเลาะนั่งเถียงกับคนเก็บเงินทีละนิดทีละหน่อยไป เก็บไปถึงอายุ60พี่บวกแบบว่านอนก็ไม่พอแลกเอาวิญญาณไปแลกกับ POE อะไรเงี้ย แล้วพอมึงไปถึงอายุ65มึงโดนหลอกแล้วมึงหมดตัวตอนแก่ตอนที่มึง
ทุกอย่างที่มึงทำเงินได้มึงเอาไปขายแลกเป็นเงินมาหมดแล้วอะแล้วมึงมาโดนแบบว่ามาถังแตกตอนนั้นไอ้เชี่โหยแม่งแบบคำว่าทรมานเลยทีคำว่าเนี้ยคำว่าฆ่าตัวตายไม่ได้เป็นเรื่องไกลสำหรับกูเลยออปชั่นไอ้ใช่ เหี้ยถูกว่าพี่วงเออ เข้าใจเลยว่าเมื่อก่อนตอนที่เศรษฐกิจแม่งพังอ่ะไอ้ต้มยำกุ้งอะเอในไทอยใช่ปะคนแม่งโดดตึกกันแบบว่าเยอะมากอ่ะแม่งยิงเพราะว่ากันอะยิงตัวเองอะเออในข่าวอะยิงกันกลางถนนมันถึงจุดที่แบบมันแบบพี่บิ๊กบอกอ่ะไอ้เชี่ยคือเหนื่อยมาทั้งชีวิต แล้วแบบสุดท้ายตอนแบบ50-60แม่งร่างกายโรยลาแล้วเชี่ยมันไปโดนสแกสูญเสียมดอกทุกอย่างไปเอาไปลงทุเออนอะไรทุกอย่างมันหมดตัวโอ้โหแม่งอืมมันรัฐมันก็ไม่มีหน้าที่ที่จะไปตามเอาเงินมาให้มึงได้อะแล้วก็คือมึงก็จะนั่งแบบยิ้มแห่ๆไอ้เหี้ยมึงเข้าใจคำนี้เขายิ้มแห่ๆของจริงอะอืมชีวิตมันโหดร้าย ชีวิตโหดคือร้ายบางคนมันก็ทำตัวเองก็คือถ้าคุณเอาอะไรไปขายด้วยตัวเองคุณตัดสินใจสมัครบัญชีหุ้นด้วยตัวเองคุณตัดสินใจซื้อหุ้นด้วยตัวเองมันก็คือส่วนหนึ่งคือคุณทำตัวเองแต่บางคนมันไม่ได้ทำตัวเองบางคนโดนปล้นไงมันก็มีใช่โดนโกงก็มีหรือที่แบบเราไม่ได้จะไปลงทุนอะไรด้วยซ้ำอะแบบอายิโกงเงี้ยอืมถึงจุดหนึ่งเป็นอัลไซเมอร์โดนเอาเงินดูดออกไปมันก็คือความซวย อืมยังเหลือให้ดูดอยู่ตอนนี้หมดแล้วมั้งอัลไซเมอร์แม่งไฟนอลบอสเลยอะคือสุดท้ายคุณจะใช้ชีวิตมาระวังแค่ไหน ถ้าคุณเริ่มเป็นอัลไซเมอร์แล้วแบบไอ้เชี่ยโดนคนอื่นหลอกคุณก็ไม่รู้ตัวไอ้เหี้ยก็แม่งคือแบบต้องนอนอะนอนได้เยอะนะฮะนอนให้ไม่ต่ำกว่า8 ชั่วโมงนะฮะ high quality sleep นะฮะไม่งั้นโดนแบบโดนดูดดวบๆแล้วยิ่งเนี่ยคนรุ่นเราไม่บอกไม่มีลูกกันนะถ้ามึงไปตอนสักประมาณ70ก็จบเลยพี่บวงไอ้เชี่ยไอ้มึงเป็นอัลไซเมอร์ปุ๊บก็คือมึงเป็นเหมือนแบบว่าใครจะช่วยมึงลูกหลานอะ กูพี่บิ๊กมึงเคยเห็นคลิปสั้นใน YouTube หรือ Facebook ที่แม่งแบบแม่งเป็นตู้ปลาตัวหนึ่งเป็นตู้ปลาตัวหนึ่งแล้วก็มีปลากระเป้าอยู่ตัวหนึ่งอืม แล้วมีคนแบบปล่อยปลาตัวเล็กๆลงไปอยู่ในตู้แล้วปลากระเป้า หายไปเลย คือถ้ามึงเป็นคนอายุ70แล้วก็เป็นอัลไซเมอร์แล้วไม่มีลูกหลานอ่ะเหมือนมึงเป็นปลาตัวเล็กๆ มึงว่ายอยู่ในตู้ปลาแล้วก็มีแบบไอ้เชี่ยปลามันก็เป้าจ้องมึงอยู่อะแบบนั้นเลยอะไอ้เชี่ยคือนี่แหละความสำคัญของการมีลูกพี่บวงมันเริ่มมีความสำคัญขึ้นมาหรือยังอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมสมมติผมดูแลตัวเองดีเงี้ยผมนอนดีเงี้ยผมพี่บวงนอนไม่ดีแล้วพี่บวงเป็นอัลไซเมอร์วันดีคืนดีผมไปเยี่ยมพี่บวงผมไปแล้วผมจูงแฟนผมไปถือดอกไม้ไปช่อหนึ่งเดินไปเคาะประตูห้องพี่บวงอยู่คอนโดใช่ไหมเคาะประตูห้องอืม ไม่มีคนเปิดผมเปิดประตูเข้าไปเจอวัยรุ่นคนหนึ่งกำลังปี้พี่บวงอยู่พี่บวงโดนนอนปี้อยู่ที่พื้นเงี้ยแล้วให้กูทำไงเข้าอะ ไปได้ยังไงก่อนไม่มันเข้าไปได้ยังไงก่อนกูอยู่คอนโดกูว่ามันก็ต้องมีแบบว่ายามรักษาความปลอดภัยอะไรสักหน่อยไหมก็แบบเพื่อนข้างห้องอ่ะมันก็เห็นไอ้เหี้ยคุณลุงนี่แม่งแบบช่วยตัวเองไม่ได้แล้วแม่งน้ำลายแม่งยืดแม่งนอนไม่พอเป็นอัลไซเมอร์โดนปี้อยู่งั้นทำไงผมก็ช่วยอะไรไม่ได้อ่ะผมก็บอกแล้วให้พี่บอกนอนดีๆออกกำลังกายไม่ชีโดนแดดวิตมันโหดร้ายเนี่ยแล้วเนี่ยความสำคัญของการมีลูกมันมาอย่างพี่บอกเลยมันไม่เกี่ยวกับว่าเราต้องบางคนเดี๋ยวนี้เขามีนะมีลูกไม่ใช่เอามาใช้เลี้ยงดูตัวเองนะมีลูกก็ให้เขามีชีวิตไม่ได้อีกมึงเอาแม่งมาเสียตังค์แล้วจะเอามาดูแลตอนกูไปอัลไซเมอร์ก็ไม่ได้นะเขาไม่ให้ห้ามใช้งานนะ ใช่คือกูว่า ไม่มีลูกกันหมดกูเลย ว่าแม่งไม่ไม่ไม่น่าจะเวิร์กเท่าไหร่โดยเฉพาะในยุคนี้ยุคนี้มีลูกกับลูกไม่ด่ามึงอะเด็แบบไอ้เชี่ยกูอยู่ดีๆของกูมึงปี้กันทำไมให้กูเกิดมาวะไอ้สัตว์ อ้าวทำไมก่อนพวกกูเกิดมากูก็ไม่รู้เรื่องเฮียอะไรก็ดีอยู่แล้วให้กูเกิดมาบนโลกเนี้ยนะไอ้เฮียแล้วมึงจะมาให้กูดูแลมึงเหรอศาสตร์มึงเป็นอัลไซเมอร์เมื่อไหร่กูหลอกตังค์มึงให้หมดเลยโอ้กูโหว่าลูกไม่เป็นอย่างงี้เลย เป็นอย่างนี้เหรอพี่พวกไอ้เชี่ยลูกมันไม่โหดขนาดนั้นพี่บุกยังไม่ไม่เหี้ยขนาดนั้นรู้เลยอ่ะขพี่บุกไม่นาดกูยังเคยคิดเลย พี่บุกเคยคิดนะมีกูยังเคยคิดแวบๆเข้ามาเลยว่าแบบไอ้เชี่ยให้กูเกิดมาทำไมวะคือกูไม่ได้คิดถึงขนาดจะแบบว่าสาปส่งหรือเกลียดชังพ่อแม่นะแต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าแบบเวลากูเจอเรื่องที่มันแย่มากๆในชีวิตกูจะรู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยให้กูเกิดมาทำไมวะก่อนกูเกิดมากูก็ไม่รู้เรื่องอะไรของกูดีๆอยู่แล้วอ่ะอืมมันมีเพราะฉะนั้นกูหลายว่าแม่งความคิดอย่างนี้โดยเฉพาะว่าสังคมในปัจจุบันมันดูว่ามุมมองความคิดต่อพ่อลูกอ่ะหรือแม่ลูกหรือครอบครัวมันจะเป็นประมาณนั้นน่ะ อืมมันไม่ได้มีความแบบต้องกตัญญูมากๆ ต้องเป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่มากๆ เหมือนสมัยก่อนอ่ะอืมเออก็ผมก็บอกพี่บุกตรงๆว่าจนถึงตอนนั้นว่าผมก็ช่วยไม่ได้แล้วเพราะผมก็แก่ไง
ผมก็ อื ผม มกับภรรยาก็แก่ตายห่าแล้วผมก็ทำได้เต็มที่ก็คือ ก็ปิดประตูเบา เฮ้ยมึง ๆวางเอาดอ ไม่ กไม้ คือ วาง ต่อ ไว้ ให้มึงไม่มีแรงอะมึงก็โทรเรียกรปภ. ก็มาช่วยได้ไม่ใช่เหรอพี่บิ๊ก ก็ได้เดี๋ยววางดอกไม้ไว้เดี๋ยวผมก็ลงไปข้างล่างผมก็ไปบอกว่าห้อง761ฮเพื่อนผมโดนปี้อยู่เป็นอัลไซเมอร์มีวัยรุ่นข้างๆถ้าไม่รบกวนก็ไปเช็คเพื่อนผมหน่อย ไอ้เชี่ยมันพูดอย่างงี้ไม่ได้พี่บิ๊กต้องบอกไปช่วยหน่อยต่อให้ไม่ว่างตอนนี้ก็ต้องไปช่วย เอาไม่ว่างจะไปช่วยได้ไงเขายุ่งอยู่ ก็บอกว่ามันมีเรื่องสำคัญกว่าเนี่ยเพื่อนกูโดนปี้อยู่เนี่ยมึง พี่บวก ยุ่ กู งเรื่อง ถาม อะไรมึง มันสำคัญตรงไหนมึงจำอะไรไม่ได้แล้วพี่บวกไอ้เหี้ยมึงก็นอนซ้อมสิ่งที่มึงรู้สึกอย่างเดียวคือมึงรู้สึกเสียว แต่ว่ามึงไม่ได้มีความเจ็บปวดรู้สึกว่าโดน มั ข่ น ม อาจจะ ขื ไม่ น ได้รู้สึกเสียวก็ได้มันรู้สึกจุกรู้สึกว่ามันปวดตูดอะ เอานี่ผมก็ไม่รู้แล้วว่าถ้าเกิดพี่บวกมีความสุขอยู่แล้วผมไปขัดอะแล้วพี่บวกไปแจ้งตำรวจว่ามึงกูไปรบกวนชีวิตมึงเงี้ยก็ผมก็มีความผิดอีก ไอ้เชี่ยมันกูไม่ทำถึงขนาดนั้นหรอกกูก็แค่บอกว่ามึงเข้าใจผิดแล้วมันก็โซโล่กันต่อมันก็เป็นอย่างนั้นได้อะแต่ว่าคือมึงก็ต้องแบบสงสัยไว้ก่อนว่ามันเป็น worst case scenario มึงก็ต้องมาช่วยก่อน ได้ก็เดี๋ยวเร่งให้แล้วกันผมจะพยายามเร่งให้เต็มที่เลยผมเร่งแบบ โอ้ เต็ม โห ที่เลย ไม่คิดช่วยเหลือกันเลย ให้ผมให้ยาม20 บาทเพราะว่า761 เหี้ย ขึ้นไปช่วยหน่อยก่อนที่จะไปข่าวต่อไปนะฮะแน่นอนว่าวันนี้เรา EP ที่100ไม่ธรรมดาครับผม อุ๊ยขอบคุณสปอนเซอร์ไข่กูมิ่งครับอย่าลืมนะโปรโมชั่น8เดือน8นะครับนี่ลดราคานะตัวเครื่องเล่มขนเหลือ 1,391 บาทแล้วก็ตัวไข่คินเซอร์เนี่ยเหลือ167 บาทแล้วก็ถ้าซื้อคอมโบกันจะลดเหลือ 1,555 บาทนะกดเข้าไปในลิงก์ในรายละเอียดด้านล่างหรือว่าในพินคอมเมนต์ได้นะครับลิงก์จะเข้าไปที่ Shopee ของร้านเลยนะฮะแล้วก็ใส่โค้ดลดเพิ่ม69 บาทนะโค้ดไข่ GBB 69นะตามที่ขึ้นอยู่ข้างบนเลยนะกลับ ขอบคุณไข่กูมิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับไข่กูมิ่ง ข่าวต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ที่ผมว่าไม่มีใครไม่เห็นในเมืองไทยเลยตอนนี้ คืออาทิตย์ที่ผ่านมา ข่าวอะไรเอ่ย ข่าวการเสียชีวิตของยูทูบเบอร์ชื่อดังฮารุนโซโล่พี่บวง ต่อให้พี่บวงไม่รู้จักอ่ะพี่บวงก็ต้องเห็นข่าวเขาเพราะว่าเขาคุยกันมา1 อาทิตย์ กับการจากไปของดวงวิญญาณเล็กๆ เด็กวัยรุ่นไทยที่น่ารักแล้วก็มีโอกาสได้ทำตามความฝัน แบบว่าเป็นชีวิตเล็กๆท่ามกลางชีวิตที่ทรมานมากมาย ที่มีโอกาสและมีความกล้าที่จะโบยบินออกไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ ให้ผู้อื่นแล้วทำได้ด้วย เริ่มจากแบบว่าไม่มีอะไรเลย และสุดท้ายก็ เรียกว่าอะไรพี่ผมไม่แน่ใจว่าบทสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยมันยังไม่ออกมามั้งว่าสรุปว่าการเสียชีวิตคืออะไร เพราะว่าผมเห็นวันนี้แต่ผมก็ไม่ชัวร์ว่าแหล่งที่มาของข่าวเนี่ยมัน verify หรือยัง แต่เหมือนเขาชนะสูตรศพแล้วคร่าวๆน่าจะมาจากไหลตาย อันนี้ไม่ชัวร์ว่า หา ใช่ไหม ยากมากเลยนะกับเด็กๆเนี่ยมันโอกาสมันน้อยนะหลายตายก็คือเหมือนอากงผมก็คือเสียชีวิตแบบก็จังหวะคนมันจะมามันเลือกอะไรไม่ได้เลย บางทีนะเหมือนแบบหัวใจล้มเหลว สุขภาพแข็งแรงก็เป็นได้นะครับบางคนนะก็คืออาจจะเป็นส่วนของกรรมพันธุ์อะไรเงี้ยนะพี่บวกเขามีลักษณะประมาณนี้ อันนี้เราไม่รู้นะแต่ว่าก็เป็นข่าวที่คนคุยกันฮะน้องฮารุนอายุประมาณ28 ปีเสียชีวิตท่ามกลางการทำคลิปเดินทางไปประเทศจอร์เจียโอ้โหมีคนเขียนบทความเยอะแยะมากมายผมอยากจะมาอ่านเล็กๆน้อยๆเป็นการแบบว่าร่วมรำลึกแล้วก็ทำความเข้าใจกับน้องฮารุนไปเพิ่มเติมนะเพราะว่าผมต้องพูดตรงว่ามันก็เป็นหนึ่งในความฝันที่ผมเคยมีพี่บวงผมกับฮารุนเราเคยแชร์ความฝันเดียวกันมันเป็นความฝันที่พี่บวงไม่มีแต่ว่าในเด็กหลายๆคนที่เคยมีความต้องการในการออกไปโบยบินออกไปเห็นอะไรหลายๆอย่างเข้าใจโลกใบนี้เข้าใจตัวเองให้มากขึ้นเนี่ยกลายเป็นนักเดินทางก็มีหลายคนใฝ่ฝันแล้วก็น้องฮารุนก็ทำได้เป็นอินฟลูหน้าใหม่ที่ทำได้ดีมากนะน้องก็ดูบทสัมภาษณ์ฮารุนบวรทัศน์เปงสุขนะฮะศิษย์เก่าทุนจุฬารุ่น37เจ้าของช่องฮารุนโซโล่หนุ่มโรงงานเก็บเงินทุกบาทเพื่อให้ได้เรียนหนังสือ
เมื่อครั้งช่องเริ่มมีผู้ติดตามทะลุ 1.1 แสนคนฮารุนในวัย 24 ปีเพิ่งจบการศึกษาจากรัฐศาสตร์จุฬาโอ้โหเรียนการเมือง ได้เคยเขียนโพสต์แนะนำตัวเองไว้ในเพจ เขาเล่าถึงที่มาช่องว่า แม่ตั้งใจให้หลุนแม่ตั้งชื่อตั้งใจแม่ตั้งชื่อให้ว่าหลุน แต่คนมักเรียกว่า หล่น หมุน หลุย ก็เลยกลายเป็นฮารุนก็ยิ่งเพี้ยนไปใหญ่นะฮะ อันนี้คือที่มาของชื่อย่าบอกว่าให้ตั้งใจเรียน อันนี้ข่าวจากของบทความของ The People นะแชร์เยอะมากแชร์กดไลค์เป็นแสนที่บ่วงเรียกว่าขออนุญาตมาดูเล็กน้อยนะ เสียงสะอื้นจากกาฬสินธุ์และข่าวเศร้าที่ทบิลิซีก็คืออาจจะเป็นที่เมืองความรักความผูกพันทะลุนกับครอบครัว พี่ชายเป็นคนทราบเรื่องคนแรกในครอบครัว เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดการสืบสวนตามมาตรา115ประมวลกฎหมายอาญาว่าข้อบังคับที่ใช้ครอบคลุมคดีเกี่ยวกับการทำร้ายตนเองหรือการฆ่าตัวตายรวมไปถึงตอนแรกยังไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นคืออะไรคนก็ด่าประเทศจอร์เจยไปมั่วโซ่ไปหมดนะแล้วทั้งหมดทั้งมวลอันนี้มันมีอะไรที่ผมอยากจะพูดถึงเหตุการณ์น่าเสียดายน่าเสียใจเรื่องนี้ไหมคือสำหรับผมเนี่ยมันก็ผมมองว่ามันเป็นข่าวคนดังเสียชีวิตอะคือแน่นอนว่าคนเราก็เสียชีวิตกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วพอคนดังเสียชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเป็นข่าวแต่ว่าครั้งเนี้ยสิ่งที่เห็นก็คือ ผมไม่รู้เหมือนกันแฮะว่าน้องเขาไปทำอะไรให้ใครเจ็บช้ำหรือเปล่าทำไมมันจะมีคนที่แบบว่า พูดถึงน้องเขาในทางที่เสียหายในทางที่ไม่ดีเท่าไหร่สำหรับผมเนี่ย ผมมองงี้นะคือ ผมไม่รู้จักเขา ผมไม่เคยดูช่องน้องเขามาก่อน เพิ่งมารู้จักตอนน้องเขาเสียชีวิตนี่แหละ แล้วผมพูดตามตรงเลยนะ เราไม่รู้จักอ่ะ เราก็ไม่ได้เสียใจจากการตายของเขาหรอก มันไม่เหมือนคนที่เรารู้จักหรือคนที่เรารักตายนี่ออกปะเรื่องปกติแต่สำหรับผมอ่ะมันก็ไม่ make sense อยู่ดีที่จะให้ผมไปพูดถึงเขาในแง่เสียหายอ่ะนึกออกใช่ไหมเข้าใจมันค่อนข้างแปลกที่เฮ้ยสังคมเราในปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้เหรอวะกับการที่แบบใครก็ที่เราไม่รู้จักเขาก็เสียไป แล้วเราก็ไปพูดถึงเขาในทางที่ไม่ดีเหมือนเขาเคยทำอะไรให้เราแบบเนี้ยมันงงไงว่าแบบผมคิดว่า เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกเหมือนกันว่าทำไมแม่ถึงเป็นอย่างนั้นคือมันมีอะไรเข้าใจยากไปกว่าการที่จะสรุปว่าก็คือเป็นเด็กเปรตที่ต้องการความสนใจแล้วไม่รู้จะดึงความสนใจผู้อื่นด้วยการทำสิ่งที่ดียังไงก็เลยเน้นเป็นคนส้นตีนอย่างนี้แหละบางคนมันไม่ใช่เด็กด้วยนะพี่บิ๊กผมเห็นแม่งมีด็อกเตอร์ที่โพสต์ใน Facebook อ่ะผมก็จำไม่ได้แล้วว่ารายละเอียดโพสต์แม่งโพสต์ไปประมาณไหนแต่เขาเหมือนโพสต์ถึงน้องฮารุนประมาณว่าแบบเนี่ยเรียนจบมาด้วยทุนหรืออะไรสักอย่างแทนที่จะมาทำงานใช้ประเทศกลับไปเที่ยวรอบโลกเชี่ยอะไรเงี้ยคือผมไม่เข้าใจว่าแบบมันคืออะไรวะแล้วก็ในมุมหนึ่งคือน้องเขาจบรัฐศาสตร์ใช่ปะรัฐศาสตร์มันก็คือการเมืองการปกครองปะการที่แบบคนหนึ่งแม่งเรียนการเมืองการปกครองมามันก็ไม่ make sense เหรอที่มันจะไปเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่ของคนรอบโลกอ่ะการเมืองการปกครองมันไม่ได้อยู่ที่แค่ในประเทศโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่มันทุกอย่างมันเชื่อมกันมากขึ้นใช่ไหมมันเลยกลายเป็นว่าแบบไอ้เชี่ยทำไมสังคมเรามันเป็นอย่างนี้วะคือมึงไม่มีความโศกเศร้าอะไรอาวรณ์ให้คนในสังคมที่เสียชีวิตไปอย่างที่ผมบอกอันนี้เข้าใจได้เข้าใจได้คือคนเรามันเสียใจมันก็เสียใจกับคนที่มันรักแหละแต่ว่าอย่างนี้สุดท้ายแล้วมันมีคนที่สูญเสียไงแล้วมึงก็ยังไปพูดถึงเขาในทางแย่ๆโดยเฉพาะว่ามันไม่จำเป็นอ่ะมึงไม่ได้แบบว่าเคยเดือดร้อนอะไรจากเขาอ่ะหรือมันไม่ใช่ว่าเขาเป็นแบบคนที่ไม่ดีทำเรื่องแย่ให้กับสังคมอ่ะมันก็เห็นแล้วมันก็รู้สึกแย่ว่าไอ้เชี่ยสังคมเรามันเป็นแบบนี้เหรอ
อืม คือผมไม่ได้เป็นคนที่จะบอกว่าแบบไอ้เหี้ยคนเรามันต้องเป็นคนดีทุกคนตอนมาโลกสวยอะไรอย่างงี้นะ เออ แต่ว่าพูดกันแบบเรียวๆอ่ะ ผมก็ไม่ได้อยากใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่แม่งหม่นหมอง หรือมันก็แบบเอาเปรียบกัน เออ มองโบกันตลอดเวลา คือผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ กูก็อยากจะอยู่ในสังคมที่มันก็ ไอ้เชี่ยคนมันมีความแบบว่า ถ้ามันช่วยเหลือกันได้มันก็ช่วยเหลือกัน ถ้ามันมีน้ำใจกันได้มันก็มีน้ำใจกันอ่ะ ผมอยากอยู่ในสังคมแบบนั้นมากกว่า Me too เออ อืม ก็นั่นแหละ มันก็ค่อนข้างแปลกเหมือนกัน อืม ที่เชี่ยโซเชียลมีเดียแม่งทำให้เห็นหลาย ๆ อย่างที่มันค่อนข้างแปลกในมนุษย์เหมือนกันนะ พี่มนุษย์มัน อืม ปัญญาอ่อนเยอะมากอยู่พอสมควรนะ ก็แต่ผมก็ไม่รู้ไงว่าเขาว่ากันเรื่องอะไร ผมก็ไม่ได้เห็นนะว่าเขาอาจจะเถียงกันเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวหรือทำช่องมันก็ยังมีคนที่มองว่าอาชีพแบบนี้ แบบว่าไม่คุ้มกับการที่มึงเรียนมาเนี่ยก็แล้วแต่แม่งก็ให้แม่งบ่นไปใหม่สัตว์ก็เอ้ยพูดยากนะมันเราคุยยังไงแม่งก็ไม่ฟังอะมันก็คล้ายๆแบบแม่งแบบน้ำเต็มน้ำเต็มแล้วอะแบบเต็มเอียดอะคนแบบนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้ว สิ่งที่ดีที่สุดก็คือกูภาวนาสวนทางไปให้บวงกูภาวนาว่ากูขอให้มึงเป็นแบบนี้ตลอดไป เชื่อให้กูขอให้วันหนึ่งมึงอย่าคิดได้เลยเฮียมึงเป็นอย่างนี้ต่อไปกูอยากจะรู้ว่าวันๆมึงเจอไอ้เฮียอะไรบ้างรอบๆตัวมึงอะอันนี้ก็คือไม่ได้แช่งนะ แต่ว่าเจ็ดแม่งเอ้ยบางทีมันมีบางจุดอะที่มันเหมือนกับไอ้เชี่ยเราก็เรือลำเดียวกัน เราก็เป็นมนุษย์อยู่ในสังคมเดียวกันบางทีก็อยากจะย้ำอยากจะเตือน แต่ว่าพูดไปมันไม่รู้เรื่องอะคนบางคนอะมันก็เหนื่อยแม่ง มันก็งงเหมือนกัน ก็แยกๆกันอยู่ฮะตัวใครตัวมันหายอ่ะอันนี้จบไปเอ่อน้องฮารุนนะเสียชีวิตเร็วไปนิดนึงน่าเสียดายแต่ก็เรียกว่าไปสบายไม่ต้องทรมานอย่างน้อยก็ดีก็มันไม่มีข้อดีมากกว่านี้แล้วที่ผมจะพูดได้ก็ อืม น่าเสียดายความที่ทุกๆอย่างมันกำลังจะไปได้สวยแล้วก็ กลายเป็นยูทูบเบอร์ล้านซับเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยผมเคารพทุกๆคนเลยนะที่มันทำได้เชื่อบางคนมันอาจจะมองว่ามันเรื่องง่ายผมว่ามันไม่ง่ายนะเว้ยการทำยูทูบเนี่ยชีวิตบัวแม่งทำตั้งแต่หมอยยังขึ้นหน้าตอนเนี้ยหมอยไม่ขึ้นหน้าแล้วอะก็ยังทำอยู่อะก็นา คื น อตอน แล้ว นี้ นะ ก็ต้องบอกว่าหมอยยังไม่งอกนะ แต่ก็อีกไม่นานหมอยก็งอกแล้วอะ พี่ มัน บอก ก็ยังแบบว่า พี่บอกหมอยงอกยัง ยังนะเอ้ยแต่มีหนวด ตรงเนี้ยถ้ากล้องมันชัดมันไม่น่าเห็นแล้ว แต่ถ้ากล้องมันชัดจะเห็นอยู่เส้นหนึ่งแม่งเป็นหนวดสีขาวแล้ว เป็นหนวดสีขาวเส้นแรกเหรอ ไม่ใช่เส้นแรกหรอก แต่ว่าตอนนี้ที่มีอยู่อะตรงเนี้ยเห็นชัด ผมเพิ่งตัดขนจมูกสีขาวไปเมื่อเช้า เป็นขนจมูกสีขาวเส้นแรก คือแบบว่าแม่งออกมาแล้วแบบว่า มันมองแทบจะไม่เห็นเลย มันต้องเจอมุมจริงๆนะถึงจะเห็นว่าอ๋อเชี่ยมันมีขนจมูกออกมานะก็ตัดทิ้งไปเริ่มแก่แล้วให้บวง36แล้วอะโอ้โหผมไม่ค่อยชินเลยผมทำใจรับไม่ได้พูดตรง อืม ไม่เคยเชื่อเลยว่าตัวเองอายุ36พี่บิ๊กคะหนูอยากได้รูปทีดีพี่บิ๊กกับพี่บวงควงกับเจียวค่ะ พี่บวงเห็นยัง อันไหนรูปทีดี อ๋อพี่บวงมีแล้วนี่ไอ้เชี่ยเห็นยังไรพี่บวงก็เอาไปแล้ว ของฝาก ไม่เนี่ยเหรอ ของฝากทีเนโกะเนี่ย พวงกระเจียว พี่บวงเขามี เดี๋ยวผมเอาตัวผมมาด้วย ขอบคุณน้องทีเดโกะด้วยนะจำได้แค่ชื่อเพจอะผมเป็นคนจำชื่อคนห่วยแตกมาก คือเนี่ยเขาเอามาให้ แล้วเอามาให้ เอามาแจกช่องแชทด้วย ก็คือพี่บิ๊กกับผมมาได้คนละตัว แล้วก็มีสำหรับแจกช่องแชทอีกคนละตัวใช่ไหม แจกไปแล้วพี่บวงผมแจกช่องผมไปแล้ว อ๋อแจกไปหมดแล้วใช่ไหม แจกไปแล้วครับ ขอบ เรียบร้อย คุณพี่บิ๊กที่แจกให้นี่ ช่องโอรุโทนะฮะ ใคร ไม่แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมทำมาของพี่บิ๊กไอหำมันใหญ่กว่า ไม่เรื่องความใหญ่เนี่ย ผมว่าหน้าตับมันน่าจะเกิร์ธเนี่ยเท่ากัน แต่ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของความยาวนะที่ไม่เหมือน ความเท่าเทียมอยู่ตรงไหนเนี่ย อ้าวชีพมันก็ไปคุยกับพระเจ้าในเรื่องแบบนี้ถามคุณทำไมพี่บวงผมก็ไม่ได้เป็นคนเลือกนะของแบบเนี้ยโผล่มามันก็ได้อันนี้มาเลยอะไอเทมแบบเหมือน Battle Royale อะโผล่มามึงอาจจะได้ปืนหรือมึงอาจจะได้กะละมังก็เรื่องของมึงอะเรื่องแบบนี้มันโทษพระเจ้า พูดแบบนี้แสดงว่าพระเจ้ามีจริงเหรอพี่บิ๊ก พระเจ้ามีจริงไหมล่ะ ไม่รู้อะผมไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าอย่างน้อยๆถ้าพระเจ้ามีจริงมันก็โทษพระเจ้าได้ไงว่าทำไมให้หำมาแค่นี้ แต่ เมื่ ว่า อ ถ้าพระเจ้าไม่มีจริงนี่แซดเลยนะ มันก็ เมื่อ แบบ สมมุติ มั ว่าน ไม่มีคำตอบ สมมุติว่าพี่บวงตายไป แล้ว เออ พี่บวงไปเจอพระเจ้า พี่บวงว่าคำตอบที่สมเหตุสมผลน่ะว่าทำไมถึงสร้างให้มนุษย์มีกระเจี๊ยวหลากหลายไซซ์คืออะไรทำไมของผมได้อันนี้ทำไมคนนี้ได้อันนั้นเพราะพระเจ้าตอบว่าอะไร เอาคำตอบที่มันจะสมเหตุสมผลเหรอวะ เออ เชี่ยขอคิดก่อนนะคำตอบที่ฟังแล้วมันจะแบบ ไอ้เชี่ยสมเหตุสมผล เออ ที่แบบว่าเอาฟังแล้วอ๋อโอเค fair enough brother พระเจ้าคงตอบว่า ก็น่าจะทำไมอ่ะ ก็กูอยากทำแบบเนี้ย เอาชอบเล่นก็คือที่พี่บวงได้อันนี้มาเนี่ย ก็คือคำตอบก็คือ แล้วมึงทำไมอ่ะเอากูทำไม มันคงเป็นคำตอบที่กูฟังแล้วแบบ ไอ้เชี่ยก็มึงเป็นพระเจ้ากูไม่ได้หรอกเรื่องของมึงอะ จะทำอะไรได้อ่ะ แค่นี้ก็ตกนรกหัวแตกแล้วไอ้สัตว์กูไปด่าพระเจ้าก็โดนอีกกระทงเลย โดนนะก็แบบโอเคแล้วแต่มึงอ่ะไอ้สัสไปข่าวต่อไปเลยครับผมอีกหนึ่งข่าวใหญ่ฮะนี่ครับข่าวต่างประเทศ วิกฤตชายแดนสเปน วันดีคืนดีพี่บวงนึกภาพ พี่บวงอยู่ในเมืองเล็กๆเป็นเมืองของสเปน ซึ่งแปลกมากนะคือถ้าใครดูแผนที่เนี่ยสเปนมันจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมเป็นเรียกว่าเป็นเมืองใต้สุดของยุโรปใช่ป่ะแล้วก็ติดกับโมร็อกโกไหมที่เป็นของแอฟริกาไหมประมาณนี้ แล้วมันมีไอโมร็อกโกที่เป็นเกาะล่างเนี่ยมันมีติ่งเมืองเล็กๆหนึ่งไม่ถึงเป็นเมืองของสเปนแต่อยู่เกาะข้างบนนะแต่จะมีเมืองเล็กๆอยู่อันหนึ่งแล้ววันดีคืนดีเนี่ยมึงเป็นคนอยู่ในเมืองนี้มีประชากรประมาณ 80,000 คนแบบว่าเมืองแบบคนน้อยๆมองไม่เห็นชีวิตเลยแบบทั้งเมืองมี 80,000 คนอ่ะมึงคิดดูแล้วยิงมึงเจอคนอีก 70,000 คนแม่งเดินเท้าเดินทับเข้ามา แม่งคือว่ายน้ำข้ามมาเชื่อก็เป็นเหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตระหว่างว่ายน้ำน่าจะเกือบ100เป็นเด็กเป็นอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ก็มี แต่มึงนึกภาพเหตุการณ์มนุษย์ยุคปัจจุบัน การที่มึงจะว่ายน้ำเพื่อข้ามเขตเมืองเนี่ยมึงเอาอะไรมาไม่ได้พี่บอกมึงมีคน 70,000 คนอะที่แม่งไม่มีกระเป๋าตังค์ไม่มีมือถือไม่มีเฮียอะไรชีวิตอะเดินไปก็คือไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะมึงเอาลูกมาแม่งไปแล้วมึงเลยจ้วงว่ายน้ำกันดูเหตุการณ์การด่านนะขออนุญาตนะครับตอกย้ำสถานการณ์ผู้อพยพที่ What the hell ทั่วโลกอยู่แล้วอันนี้ทำให้คนแม่งยิ่งหลอนเข้าไปใหญ่คนจากโมร็อกโกครับอันนี้คือข่าวนานแล้วนะล่าสุดอัปเดตเนี่ยประมาณ 70,000 คนมันส่วนชีวิตก็ไม่มีค่าไอ้ที่ผักปลาคือตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าเป็นเรื่องทางการเมืองไหมเพราะว่าแน่นอนว่าคนแถวนั้นเขารู้อยู่แล้วว่า
มันไม่มีใครอยากให้มันมีเมืองสเปนมันปักปุ๊กอยู่ตรงนี้หรอกไอเชี่ยนี่มันประเทศแบบของเขาทั้งประเทศแล้วมันมีแบบมีติ่งน้อยๆที่เป็นประเทศมือของประเทศอื่นคนมันก็อาจจะมีเรื่องของการเมืองด้วยนะส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูอีกภาพหนึ่งอันนี้เป็นภาพแบบมุมสูงนะที่คนเขาถ่ายได้ แล้วก็ ดูสักนิดหน่อยนี่ฮะเห็นคนไหมฮะคุณอาจจะมองไม่เห็นนะฮะมันคือมนุษย์นับหลายหมื่นชีวิตนะที่หลั่งไหลเดินเข้ามาไม่รู้ว่าคืนต่อไปจะนอนตรงไหนจะกินอะไรหรือภาพ 70,000 คนไปยืนรอเอาเชื่อแล้วไงต่อข้ามมาแล้วเนี่ยขนาดนี้พี่บวงซึ่งก็สำหรับคนที่ไม่ได้ตามเนี่ยอีกครั้งหนึ่งคือผมจะเอามาชี้ให้เห็นภาพว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สเปนนะฮะแต่ว่านี่ฮะนี่สเปนนี่สเปนอันนี้โมร็อกโกฮะมันไม่ใช่ว่ายจากนี่ไปสเปนนะฮะอันนี้มึงต้องเป็นนักว่ายน้ำแบบว่าเทรนระดับชาตินะมึงถึงจะว่ายได้หลายคนเข้าใจผิดมันเป็นว่ายกันอยู่ในนี้แหละก็คือมันมีไอเมืองเนี่ยเซลตาเนี่ยนี่คือเป็นเมืองเดียวที่อยู่เกาะฝั่งนี้นะมีอีกเมืองนึงตรงนี้ด้วยอะไรชื่ออะไรไม่รู้อันนี้เป็นเมืองของสเปนพี่บอกแต่ที่เหลือนะเป็นโมร็อกโกหมดคือเรียกว่าตรงนั้นจริงๆมันควรจะเป็นพื้นที่ของโมร็อกโกแหละแต่มึงมาเป็นของสเปนได้ยังไงแล้วไอเหตุการณ์เนี่ยมันก็คือมีคนในเมืองใกล้ๆตรงเนี้ยมันว่ายเข้าไปในเมืองสเปนในโมร็อกโกนี่แหละมันไม่ได้มันว่ายแบบโล2 โลไม่ได้ว่ายเยอะแต่ก็มีคนตายเป็น100นะพี่บวงก็เป็นไงให้บวงเหตุการณ์อันนี้เห็นไหมได้ดูข่าวเลยคร่าวๆก็คุยกันเยอะตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันอัปเดตคือทางการรวบส่งกลับไปหมดแล้วไอ้70,000 คนได้หลอดเข้ามาส่งกลับไปแล้ว ก็ไม่มีเรื่องอะไรแต่ว่าตอนแรกคนมันงงไอ้เชี่ยพี่บวงเพราะว่าสเปนมันเป็นเหมือนหน้าด่านที่กันผู้อพยพมึงนึกภาพออกไหมไอ้เหี้ยข้างบนที่เป็นฝรั่งเศสเยอรมันคือมองประมาณว่าสเปนมึงไหวไหมถ้ามึงไม่ไหวนี่ไหลมาทางกูแน่นอนนี่เขาที่กลัวกัน แต่สุดท้ายแล้ว มันไม่ได้แบบบานปลายหรือว่าเป็นเหตุการณ์อะไรที่มันขนาดนั้นนะก็ไงฮะคือมันงงหลายๆอย่างคือกูเห็นข่าวไอ้นี่ด้วย พอมันข้ามมาแล้วมันไม่มีที่อยู่ใช่ป่ะมันก็เลยข้ามกลับแล้ว บาง พอ ส่วน ข้าม บาง ก ส่ ลั ว บ น แม่งตำรวจโมร็อกโกไล่ทุบ มึงกลับมาทำไมเอากระบองไล่ทุบบอกมึงไปแล้วมึงไม่ต้องกลับ ใช่เหรอวะมีงั้นเหรอ กูเห็นในข่าวอยู่ไอ้เหี้ย ไอ้กูไม่รู้เลยว่าโมร็อกโกแม่งแบบว่าแม่งการด่าขนาดนั้นแม่งหนักขนาดนั้นที่มันต้องหนักขนาดไหนเมื่อกี้ดูคน 70,000 คนไม่มีอะไรที่แบบว่ามันมี value พอที่จะให้แบบว่าไม่ไปดีกว่าว่ะไอ้เชี่ยไอเดียนี้ไม่น่าจะดีใครมาปลุกปั่นกูวะเนี่ย70,000 คนเยอะนะพี่บวงนึกภาพสภาพชีวิตเป็นไงพี่บวงจะต้องมีแค่อะไรพี่บวงถึงวันนี้มีคนแถวหมู่บ้านมึงบอกว่าเอ้ยเฮียไปย้ายประเทศดีกว่าว่ะไอ้เชี่ยแล้วมึงก็บอกไปดิเพื่อเดินไปว่ายน้ำอย่างนี้เหรอใช่ไหมยากไหมคือแล้วมันมีอยู่โพสต์หนึ่งซึ่งเขาบอกว่าในสเปนมันมีกฎหมายหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ แต่ผมไม่รู้นะว่าแม่งจริงหรือเปล่า ไม่รู้ว่าสเปนมีกฎหมายนี้จริงหรือเปล่า แต่เหมือนในโพสต์นั้นน่ะ แม่งเขียนว่าสเปนมันมีอยู่กฎหมายหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่ามันมีคนเข้ามาอยู่ในบ้านมึงอ่ะ ถึงแม้ว่ามึงจะไม่ได้อยากจะให้มันเข้ามาอยู่อ่ะแต่ถ้ามันเข้ามาอยู่ในบ้านมึงแล้วเกิน48 ชั่วโมงอ่ะนับว่ามันเป็นลูกบ้านมึงแล้วมึงไล่มันออกจากบ้านไม่ได้ใช่เลยไม่รู้ว่ามีไหมตอนแรกผมได้ยินว่ามันเป็นเพราะกฎหมายนี้มันก็เลยทำให้คนมันไปกันแต่ผมว่ามันไม่น่าจะใช่นะมันไม่น่าจะแต่ว่าสุดท้ายถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่พลเมืองของสเปนกฎหมายนี้มันก็ไม่น่าจะครอบคลุมนะก็คือทำไม่ได้ถ้าสมมุติมึงเป็นใครก็ไม่รู้มึงไปอยู่ในบ้านเขาเกิน48 ชั่วโมงมันก็ไม่นับแต่ผมไม่รู้นะว่ามันมีกฎหมายนี้จริงไหมคือกฎหมายนี้มันมีไปเพื่อเชี่ยอะไรวะพี่บอกมันจะต้องมีกฎหมายตรงนี้อีกเหรอวะมันเพื่ออะไรมันไม่ใช่ยุคแบบล่าอาณานิคมนะเว้ยไม่ใช่ยุคแบบโจรสลัดไม่แต่ว่าไอปัญหาเนี่ยเขาเรียกว่าปัญหาสควอเตอร์เว้ยก็คือพวกคนที่แม่งเข้าไปอยู่ในบ้านที่มันไม่ใช่ของตัวเองคือปัญหาสควอเตอร์แล้วมันไม่ได้มีแค่ที่ยุโรปนะ
มันเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อเมริกาก็มี ซึ่งกฎหมายอเมริกาแต่ละรัฐมันก็ไม่เหมือนกันไง อืม ของที่อเมริกาแม่งมีแบบไอแนวนี้แหละว่าถ้าสมมุติว่าเข้าไปอยู่แล้วเกินกี่ชั่วโมงหรือกี่วันหรือกี่เดือนนี่แหละก็คือมึงก็เรียกว่าเป็นคนที่อยู่ในบ้านแล้วไล่ไม่ได้เชี่ย What อะไรอย่างเงี้ย the มั fuck นมีมันมีบางรัฐเนี่ยคือถึงขนาดว่าแบบแม่งจะมีพวกสควอเตอร์ไปตามหาว่าเชี่ยบ้านไหนมันไม่มีคนอยู่บ้างแล้วแม่งก็ไปอยู่แล้วก็เปลี่ยนล็อกเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แล้วพอเจ้าของแม่งแบบนานๆกลับมาทีกลับมาแบบอ้าวไอ้เฮียล็อกใส่ไม่ได้ไปฟ้องก็ไม่ได้เอาผิดไม่ได้เพราะว่ามันมีกฎหมายนี่อยู่อะต้องพวกรัการแบบว่า ฐที่มันมีกฎหมายแปลกๆเงี้ยคือมันถ้าเกิดให้พยายามนึกคือเหมือนไงพยายามจะให้ที่พึ่งพิงกับคนที่หมดหนทางสักแป๊บหนึ่งเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอแล้วเดี๋ยวค่อยมาดีลมาหาทางออกร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้แบบว่าไปทำร้ายเขาอย่างงี้ไหม What the fuck เออแปลกคือจว่ะริงๆอะของไทยมันก็มีในรูปแบบของครอบครองปรปักษ์แต่ว่าของไทยอะครอบครองปรปักษ์นี่แม่งต้องแบบ10 ปีหรือ15 ปีผมจำไม่ได้แล้ว เออเยอะแต่ว่าอยู่อันนั้นอ่ะมันเหมือนแบบไม่กี่อาทิตย์หรือไม่กี่เดือนเองมาก็คือมึงก็แบบว่าเป็นลูกบ้านแล้วอ่ะไม่แต่ว่ามึงไม่ได้ property นี่มึงแค่แบบว่าได้รับการหรือว่ายังไงวะใช่ไม่ถึงกับว่าเป็นเจ้าของนะเออแต่ว่าก็ถือว่าเป็นลูกบ้านอ่ะไล่ไม่ได้อ่ะแปลกแปลกมันอืมต้องมานั่งดูรายละเอียดคนที่มีความรู้กฎหมายน่าจะพอตอบได้ว่ามันมีไปทำไมวะเนี่ยแปลกชิบหาย อืมอันนี้นะฮะเหตุการณ์โมร็อกโกอพยพไปเมืองสเปนอีกข่าวหนึ่งข่าวดังในเมืองไทยคนเดือดเลือดพล่านกันเลยข่าวอาชญากรรมรุนแรงสะเทือนขวัญเหตุการณ์รุนแรงนะพี่บวงมีพูดเรื่องนี้ไปไหมอ๋อก็ไอ้ป๋องกับเรื่องนี้ไอ้ธงมีพูดบ้างแต่ส่วนใหญ่พูดเรื่องนี้มันจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเห็นเกี่ยวกับกฎหมายการประหารชีวิตไหมเรื่องนี้คือนอกเสียจากว่าคนสะเทือนขวัญกับน่าเสียดายมีน่าจะเสียชีวิต3 ศพมั้ง ก็แค่เป็นคนที่เรียกว่าวิญญาณแหลกสลายไปแล้ว2 คนไปปล้นเอามอไซค์เขาแค่นั้นเองนะมันไม่ได้เป็นควรจะต้องเป็นเรื่องที่ขนาดนั้นเลยแต่ว่าไอ้ที่นี่ก็เรียกว่าเป็นเดนคุกเข้าออกคุกประจำแต่มันมีประเด็นหนึ่งที่เอ่อ Poetry of Bridge เขามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือไอ้ป๋องเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยแม่งโดนพ่อมันหนักมากพ่อมันก็เป็นอาชญากร เป็นโจรอะไรเงี้ย แล้วเคยโดนถึงขั้นแบบว่าพ่อจับมัดท้ายมอไซค์พี่บวงแล้วก็ขับลากอะเหมือนกับเยี่ยแมอืดแม็กอะมเลี้ยงลูกกันแบบแมดแม็กอะแม่งออกมาอืเป็นคนทรงมเนี่ยเข้าออกคุกเป็นประจำแล้วก็อืมเข้าไปออกมาแป๊บเดียวก็ทำอีกก็คือคนเขาพูดกันถึงเรื่องโทษประหารมีอืมทนายหลายช่องออกมาทำคลิปอัดลง Facebook ที่ผมเห็นน่ะพูดอืมเรื่องนี้เลยพี่บวงว่า ไอ้เรื่องของการอภัยโทษนักโทษอุกชะกันแบบเนี้ยการได้รับอภัยโทษอย่างไม่สมเหตุสมผลแล้วก็สร้างปัญหาให้กับสังคมจำนวนมากพูดกันเยอะมากหลายคลิปนะพี่บวงอันนี้คืออืมเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือโทษประหารยังมีไหมอันนี้เถียงกันแบบว่าโอ้โหตัดสินยากอะนะแบบว่าแบ่ง2 ฝ่ายไม่แต่ ชัดเจนมีโพสต์ของอดีตผู้พิพากษาไม่รู้พี่เห็นเปล่าเขาบอกว่าตัวเขาเองเป็นอดีตผู้พิพากษาอะฮะแล้วก็เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยในไทยยังมีโทษประหารชีวิตอยู่นะใช่แล้วตัวเขาเองในฐานะผู้พิพากษาเคยตัดสินด้วยอืมเขาเคยตัดสินประหารชีวิตคนแต่ว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าโทษประหารชีวิตในไทยยังไม่มีแล้วเพราะว่ามันมีเรียกว่าอำนาจจากส่วนอื่นที่ไม่ใช่รัฐที่ไม่ใช่ศาลมาแทรกแซงเป็นอำนาจที่แบบว่าจากผมจำไม่ได้แล้วจากฝ่ายตุลาการหรือฝ่ายอะไรเขาใช้คำว่าฝ่ายอะไรไม่รู้ที่แบบมีเรื่องของการลดโทษอะไรอย่างเงี้ยแหละนั่นแหมันละก็เลยแบบประเด็นนี้แหละทำให้แบบว่ามันการพิพากษามันถูกเรียกว่าลดโทษไปอะแหละอืมก็เรียกว่า ใช้คำว่าแทรกแซงอำนาจได้ไหมผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันก็ผมก็ฟังจากที่หลายๆท่านน่ะเขาพูดว่าพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยไอ้สิ่งที่เรากำหนดกันไว้ว่าเราจะอยู่กันอย่างสงบสุขร่มเย็นเนี่ยโดยที่ไม่ให้มีคนอย่างไอ้ป๋องออกมาเนี่ยมันก็เลยทำไม่ได้ไงพี่บุ๋มเพราะว่ามันมีอะไรอย่างอื่นที่มา
แบบว่ายกเลิกอำนาจรัฐตรงนี้ไปอ๋อถูกแทรกแซงโดยอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจฝ่ายบริหารอืมน่าจะเห็นโพสต์เดียวกันครับของเพจอะไรไอเฟิร์มอะไรสักอย่าง ผมมีผมมีลิงก์อยู่เดี๋ยวผมลองเอามาแปะให้ดูสำหรับใครที่อยากเข้าไปอ่านโพสต์ อืม แป๊บนึงนะฮะ แล้วอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งซึ่งพี่บ่วงก็เห็นด้วยไหมว่ามันเป็นปัญหาจริงๆแล้วมันควรจะมีความชัดเจนกับการตัดสินคดีว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องรับความผิดมันก็ต้องรับความผิดดิแล้วในมุมของการลดโทษอภัยโทษเงี้ยมันก็มีข้อดีนะมันอาจจะเป็นในมุมของว่าการเอามาใช้ไหมพี่บ่วงว่ามันควรจะต้องเลือกใช้เป็นกรณีที่เหมาะสมมากกว่าเดิมมีการปรับปรุงพูดง่ายๆเหมือนมีการแบบปรับปรุงแก้ไข อืม พี่บวกเห็นใช่ ด้วยใช่ไหมว่ามันควรจะมีการปรับปรุงแก้ไขกับที่ผ่านมาที่เราเห็นว่าสังคมเราอาจจะแบบไครทีเรียในการปล่อยคนออกมาในสังคมอาจจะแบบไม่ดีมากเท่าไหร่คือผมคิดว่าจริง ๆ แล้วไอ้โพสต์นั้นถ้าสมมุติว่าสิ่งที่อาจารย์เขาเขียนมามันเป็นข้อเท็จจริงข้างในจริงๆนะเพราะว่าผมไม่มีความรู้ไงมันก็ต้องอ้างอิงจากคนที่เขาอืมีประสบการณ์เขาเขียนมาใช่ไหมอืมผมคิดว่าจริง ๆ มันก็ไม่ควรมีการแทรกแซงอำนาจจากที่อื่นนะ อืมเพราะว่าที่เขาอธิบายก็คือเขาบอกว่าในมุมมองเขาถ้าสมมุติว่าศาลพยายามผู้พิพากษาก็คือดูเรื่องของหลักฐานเรื่องของพยานเรื่องของเรื่องราวต่างๆแล้วเขาพิจารณาแล้วว่าโทษมันควรเป็นแบบเนี้ยอืมก็คือจริงๆในระหว่างกระบวนการเขาก็มีการลดโทษลดหย่อนโทษไปแล้วไง อืมนึกออกใช่ไหมมันไม่จำเป็นต้องมีอำนาจจากที่อื่นมาลดหย่อนโทษเพิ่มไปจากศาลอืมแล้วอีกอย่างหนึ่งศาลก็มี3 ศาลไม่ได้มีแค่ศาลเดียวมีศาลชั้นต้นมีศาลชั้นกลางมีศาลฎีกาใช่ไหมคือถ้าสมมุติว่ามันจะลดหย่อนกันจริงๆมันเป็นโปรเซสนั้นที่มันลดไปเสร็จแล้วลดไปแล้วพอโดนอำนาจอื่นมาแทรกแซงลดอีกมันก็เลยกลายเป็นว่าส่วนหนึ่งไอ้เรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายมันก็อาจจะหายไปจากตรงนี้ด้วยหรือเปล่า อืมอืมอันนี้คือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของโทษประหารที่บางคนก็บอกว่ามึงจะมาโลกสวยหาอะไรคนแบบพวกเหี้ยเนี่ยเก็บไว้ก็เช็ดแมสเสียค่าทรัพยากรส่วนรวมเอ่อกำจัดทิ้งไปบางคนก็บอกเฮ้ยมันมีคนยุคสมัยนี้ที่สนับสนุนโทษประหารกับพี่บ่งเรื่องนี้นี่เขาทะเลาะกันจบยังพี่บ่งเคลียร์ไหมมีไอเดียไหมคือสำหรับผมเนี่ยความคิดเห็นผมมันก็เกี่ยวกับเรื่องนี้มันก็เหมือนเดิมนะผมรู้สึกว่าโทษมันก็ต้องมีระดับความรุนแรงตามความเหมาะสมของการกระทำที่ก่ออ่ามันไม่ใช่ว่าคุณจะบอกว่าแบบเฮ้ยโทษนี้ควรมีโทษนี้ไม่ควรมีผมมองว่าก็ถ้ามันมีการกระทำที่มันรุนแรงมากมันก็ควรมีโทษที่ลงโทษแบบรุนแรงมากอืๆถ้าการกระมทำมันไม่ได้รุนแรงอะไรแบบคุณไปลักเล็กขโมยน้อยนิดๆหน่อยๆมันก็มีการลงโทษในเรียกว่า proportion หรือในปริมาณที่มันเหมาะสมกับโทษนั้นไง อืมก็คือถ้าสมมุติคุณจะบอกว่ามันไม่ควรมีโทษประหารอยู่แล้วผมก็ต้องถามว่าก็คือคุณมองว่าในปัจจุบันมันไม่มีใครทำผิดรุนแรงแล้วเหรออืมถ้าสมมุติมันมีแบบคนที่แม่งเป็นโรคจิตแบบฆ่าข่มขืนมา30 ศพแบบวิปริตทรมานแบบว่าตัดแขนตัดขาเอาไปโชว์ตามที่ต่างๆแม่งรอดมาได้30 ศพเนี่ยแล้วโดนจับได้คุณบอกว่าไม่ควรมีโทษประหารงั้นผมถามว่าไอการกระทำแบบเนี้ยควรจะลงโทษแบบไหน ที่มันจะคุณคิดว่ามันเหมาะสมใช่ไหมใช่มันผมมองในมุมนั้นมากกว่าผมไม่ได้มองแค่ว่าเราไปมองกันที่โทษประหารแล้วก็บอกว่าควรมีหรือไม่ควรมีอืมมันแค่แบบว่าการลงโทษมันก็ต้องเหมาะสมกับความผิดหรือเปล่าก็ใช่ไม่งั้นจะมีทำไมโทษใช่ปะใช่ก็ผม ไม่ต้องตัดสินดิก็ทางนั้นผมเห็นด้วยเพราะว่าปัญหาของมันน่ะมันคือการที่ระบบมันถูกเอาไปใช้โดยคนที่มันมีความรู้หรือมีเทคนิคหรือมีอำนาจแล้วมันเอาระบบตรงเนี้ยไปใช้ในทางที่ผิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแก้ปัญหาตรงนั้นได้อะผมคิดว่ามันมีหลากหลายกรณีมากที่แม่งไม่ควรจะอยู่บนโลกไอ้เหี้ยแล้วแต่ที่อยู่บนโลกนี้มาเยอะๆแล้วดูไปรอบๆอะมันชีวิตมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่าทำแท้งยังทำได้อะไอ้พวก อย่างคนยังไงเหี้ยป๋องเนี่ยก็ไม่น่าจะมีไม่ต้องเหนื่อยแล้วพี่ชายมึงไปทำอย่างอื่นใช่เถอะคือสำหรับผมผมมองว่าถ้าคุณบอกว่าแบบเฮ้ยการประหารชีวิตไม่ควรมีผมบอกว่าแล้วควรมีการลงโทษไหมก็จริงๆตัดสินจำคุกตลอดชีวิตแม่งก็ไร้มนุษยธรรมนะ
อืมถูกป่ะก็ไม่ อืม ต้องมีจำคุกตลอดชีวิตเอ้ยเชี่ยจริงๆจำคุก20 ปีแม่งก็ทรมานนะแม่งก็โหดนะมึงเอา20 ปีของคนคนหนึ่งไปเลยเหรออืม เอ้ยจริงๆจำคุก5 ปีแม่งก็นานแล้วนะมันต้องมีเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันคุยกันไปคุยมาก็คือมึงไม่ต้องมีก็ได้โทษอ่ะมึงไม่ต้องมีก็ได้กฎหมายก็ถ้าอย่างนั้นก็จบแล้วป่ะแม่งก็แบบว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนคือผมอยากจะชี้แจงตรงนี้ว่าสำหรับคนที่อยู่ฝั่งแบบว่าโปรไม่อยากให้มีเอ่อโทษประหารเลยนะคือผมไม่ได้มองเรื่องนี้ด้วยความเกลียดชังหรือว่าความโกรธแค้นนะเพราะว่าผมก็เป็นคนห่างไกลผมรู้ว่ามันเป็นข่าวที่มันสะเทือนใจคนจำนวนเยอะอยู่พอสมควรแล้วมันก็เป็นเรื่องอุกชะกันนะมันร้ายแรงมากแต่ว่าคือผมยังมองไปอย่างเคสกรณีอย่างไอ้ป๋อง ชีวิตอย่างมึงอะมันทุกอย่างมันบอบช้ำหมดแล้วอะกูรู้สึกว่าจิตวิญญาณมึงอาจจะไม่ใช่ความผิดมึงก็ได้อะมึงอาจจะโดนจัดมาหนักมากๆอะแต่กูแค่มองว่ามึงไปพักเถอะมันเละหมดแล้วชีวิตมึงอะต่อให้จะให้ไม่ใช่ความผิดมึงอะกูว่ามึงเอนจอยโลกนี้ไม่ได้แล้วอะถ้าเกิดว่ามึงเป็นคน level นี้อะคนที่มึงขาดสติสัมปชัญญะไปแล้วพี่บัวมันหนักมากมันเล่นแรงมากก็ไปพักเถอะไอ้เชี่ยเฮ้ยกูรู้สึกแย่แม้จะรู้ประวัติมันนะ ก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่มันเคยเจอมาแต่ตอนนี้มึงเป็นวิญญาณที่มันแตกสลายไปแล้วเฮียมึงเป็นปีศาจไปแล้วอะกูว่ามึงไปพักเถอะกูไม่ได้อยากจะให้มึงอยู่ต่ออยากให้มึงไปพักอันนี้คือในมุมผมว่าอยู่ไปก็เหนื่อยมันอะไอ้เชี่ยเหนื่อยทุกคนอะอืมน่าน่ามันก็น่ากลัวน่ากลัวค่อนข้างเรียกว่าไม่รู้ยังไงอะสังคมเรามันไม่มีความเด็ดขาดเท่าไหร่ไง ต้องให้พี่บวงเป็นนายกนะนายกบวงพิเชษชัยธวัฒน์พิเชษสิริพรนะนายกคนที่34ของประเทศไทยโหคนคนแบบนี้เหรอที่แบบเป็นนายกแล้วจะเปลี่ยนชื่อเป็นแมวเนี่ยนะทำให้พี่บวงจะเปลี่ยนชื่อเป็นแมวอะอ้าวไล่หนูไงเฮ้ยเอาไล่หนูทำไมนี่โอ้โหคนดีนะไม่ไม่แมวมันไม่ได้ไล่กัดหนูเหรอก็แล้วแต่แมวบางตัวก็วิ่งหนีหนูนะแมวแบบพอ๋อวกแมวป๊อตอะแมวขี้ขลาดแมวขี้ขลาดก็มีนะว่าหนูมันโหดนะหนูว่าโอ้โฮมันไปเล่นมันอะมึงมาอีกทีหนึ่งมึงพี่โบ้นอนปี้อยู่ที่พื้นอะ What the fuck ระวังนะแมวมันแมวมันก็ไล่หนูเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วผมพูดอะไรผิดวะเนี่ยไม่ผิดอีกข่าวหนึ่งที่สะเทือนใจอีกเหมือนกันโอ้โฮมีแต่ข่าวสะเทือนใจผมขออภัยนะคนทางบ้านที่อาจจะอยากจะดูชิลๆนะแต่ว่าข่าวอันนี้นี่ผมดูแล้วผมก็นั่งคิดอยู่พี่หมวกเห็นคลิปเมื่อวานนี้ไหมอันนี้ข่าวเมื่อวานคลิปที่มีผู้หญิงโดนลากไปข่มขืนอะอยู่อันนี้ภาคไม่เห็นฮะอยู่ต่างจังหวัดเออในไทยเหรอในไทยเลยซีนนี้คือเป็นซีนที่คือผมไม่ได้อยากจะเอามาเรียกกระแสหรืออะไรนะแต่ว่าขอนแก่นมันเรียวมากแล้วมันแล้วมันหา คือคลิปมันออกมาได้ยังไงผมงงมันแบบว่าคนทำเป็นคนถ่ายแล้วก็แบบว่าไอ้เนี่ยนะคลิปน่าจะเมื่อวานมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งไปออกกำลังกายวิ่งในสวนสาธารณะตอนกลางคืนเอออาแล้วก็ไปวิ่งแล้วก็นั่งพักแล้วมีเด็กวัยรุ่น2คนเมาเหล้าเดินผ่านแล้วก็ฉุดลากจะเอาไปข่มขืนในห้องน้ำผู้หญิงคนนี้ก็ดิ้นสู้ด้วยความต่อสู้สุดแรงแล้วพอดิ้นสู้ได้เนี่ยก็คือไม่ยอมอะไอ้พวกนี้ก็วิ่งหนีเข้ามาในป่าแล้วเขาก็ตะโกนพอรู้สึกว่าจะมีคนเดินมามั้งเพราะว่าอยู่ในสวนสาธารณะแต่ว่าอาจจะเป็นสวนใหญ่แล้วพอมีเอาคลิปจังหวะกล้องวงจรปิดเออ โชคดีคือมีคนเดินมาช่วยไอ้พวกเหี้ยนี่ก็เลยวิ่งหนีเข้าไปในป่าแล้วเขาก็ตะโกนเรียกเจ้าหน้าที่มาแล้วตรงจุดนั้นน่ะมันเป็นจุดที่มันมีกล้องวงจรปิดพอดีแล้วมันเก็บหลักฐานได้ไม่งั้นมันก็ไม่มีหลักฐานพี่บ่วงแต่ว่าภาพที่มันเห็นน่ะมันทำให้มึงเห็นแบบเหมือนกับเรียกว่า close up ของซีนการโดนข่มขืนว่ามันน่ากลัวมากแล้วมันดูน่าหดหู่บางคนอาจจะแบบโมโหด้วยซ้ำผมอยากจะให้คุณแบบว่าพยายามควบคุมแล้วก็ดูว่ามันข่าวที่เกิดขึ้นไปแล้วผู้หญิงคนนี้ปลอดภัยแล้วไอ้โจร2คนนี้โดนจับแล้วนะโอเคดูภาพนิดหนึ่งนี่ครับพี่บ่วง3 สิงหานะวันนี้วันที่6ว่ะ6วันที่6 7 6อันที่ส52-3 วัน2วันที่แล้ว ภาพวัยรุ่น2คนพยายามฉุดกระชากหญิงวัย39ก็คือเป็นรุ่นพี่เราพี่บวงเข้าไปข่มขืนในห้องน้ำสวนสาธารณะบึงสว่าง
หลังออกมาออกกำลังกายในสาธารณะบึงสว่างเขตบ้านฝางขอนแก่น โชคดีมีสายตรวจผ่านไปเจอ จึงหนีหลุดพ้นเงื้อมมือวัยรุ่นหื่นได้ดูไม่ด้วยไงอ่าอ่าใจเย็นช่วยด้วยช่วยด้วยใจเย็นช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยเดี๋ยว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 ช่วยด้วยไงอ่าอ่าใจเย็นช่วยด้วยเอาประมาณนี้แล้วกันให้เห็นภาพว่ามันน่าโมโหให้บอกไอ้เฮียเห็นภาพแบบนี้แล้วแม่งมันหลายคนมันขึ้นไอ้เฮียมันขึ้นนะมันแม่งแบบเชี่ยมึงคิดสภาพดูว่า คนแบบเนี้ยแม่งยังมีมันยังควรที่จะได้เดินอยู่กับมนุษย์อย่างเราแบบคนปกติแม่งเอ้ยเชี่ยต่างประเทศอ่ะมึงสูบกัญชาที่สิงคโปร์มันมีกัญชาแบบ1 ขีดมึงโดนประหารชีวิตมึงมีกัญชาที่ไต้หวันมึงโดน10 ปีไอ้เหี้ยแบบเนี้ยโทษแม่งได้เท่าไหร่มันถึงจะเหมาะสมไอ้สัตว์ถ้าเกิดว่ามึงจะเอาแบบคนสูบกัญชาติดคุก10 ปีไอ้เหี้ยแบบนี้ต้องเท่าไหร่คนแบบเนี้ยเช็ดแม่มันโหดมากนะเว้ยพี่บวงความเหมาะสมของกฎหมายเมืองไทยความแล้วไอ้เคสนี่มันเป็นวัยรุ่นเมาเหล้าธรรมดานะนี่ยังกระจอกนะตัวเล็กๆนะพี่บวงไอ้ที่เขาคุยกันในอาทิตย์นี้อย่างเคสอย่างไอ้ธงเนี่ยแม่งข่มขืนแม่งฆ่าแม่งออกมาแม่งทำเหมือนเดิมแม่งออกมาเข้าโดนจับอีกออกมาทำเหมือนเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็น3-4 เคสแล้วแต่ผมไม่ได้เอาข่าวมาเปิดก็ เรื่องนี้พี่บวงมีความเห็นไหม โอ้มันก็แม่ง อึดอัดไหมมันน่าหดหู่นะ ดู กับ คลิป กา แล้ว ร มันโค ที่ ตร แบบว่า อึดอัดแล้วไอ้เหี้ยแบบว่ามันความรู้สึกก็คือ ถ้าเกิดกูเข้าไม่ได้ก็คือกูก็กระทืบไปเหี้ยนั่นแหละมันก็ตามอะไรไม่ได้อ่ะมันดูแย่มากกับการที่มึงเป็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วมึงสู้กับสังคมนี้ คือพื้นฐานเบสร่างกายมึงสู้ไม่ได้อยู่แล้วแล้วถ้าเกิดว่ามึงโดนแล้วมึงไม่มีหลักฐานอ่ะมึงยังต้องมานั่งไล่พูฟตัวเองกับไอ้เหี้ยชีวิตไม่เครียดแล้วล่ะสัตว์เครียดอยู่นะ ใช่ ก็โฮวายก็พี่บอลไม่มีคอมเมนต์นะ โอ้มัน no comment เลยว่ะมันไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะนอกจากแบบว่า มัน คือบรรทัดฐานมันก็พูดยากอีกว่าบรรทัดฐานแม่งควรจะเป็นบรรทัดฐานของใครใช่ไหมจะบอกว่ากูคิดว่าแม่งบรรทัดฐานมันควรจะเป็นแบบนี้ มันก็เป็นแค่ความเห็นของกูนะ อืม คือกูรู้สึกว่าอย่างน้อยๆมันโอ้โหแม่งติดคุกแม่งก็น่าต้องแบบสัก20 ปีอ่ะกูว่า 20 ปีนี่คือเป็นเลขที่เหมาะสมมากกับจิตใจมึงที่เป็นแบบนั้นเพราะกูมองว่ามึงคือโคตรอันตรายมึงไปถึงจุดนั้นอ่ะมันไม่เหมือนกับการที่มึงต้อง make decision ตัดสินใจในการที่มึงจะหยิบขนมขโมยขนม7 ชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยหรือว่ามึงตัดสินใจว่ากูจะแบบกูจะเอากินยาบ้าไปหนึ่งกับการที่มึงตัดสินใจว่ากูจะลากผู้หญิงคนหนึ่งไปข่มขืนไอ้เหี้ย ใช่ แม่งอยู่ คือ ไกลกัน จริงๆอะ มาก 20 ปีกูว่าแม่งไม่พอด้วยคือกูมองว่าแอคชั่นของการข่มขืนน่ะถ้ามองกันแบบเอาตามแค่ว่าฟิสิกอลก็คือมึงมีโอกาสที่มึงจะแพร่โรคติดต่อทางเพศได้อะ
คือถ้าสมมุติว่ามึงไม่ให้โรคติดต่อทางเพศนี่โดยเฉพาะถ้าเป็น HIV มันก็เหมือนมึงฆ่าคนน่ะ ก็ใช่ แล้วมึงฆ่า ถูก คนด้วยวิธีที่ทรมานด้วย เพราะฉะนั้นกูมองว่าจริงๆ20 ปีแม่งอาจจะไม่พอด้วยซ้ำ ใช่ ใช่ แล้วเนี่ยพอไอ้ระบบแทรกแซงลดโทษไปเรื่อยๆแบบไม่ได้มาตรฐานที่ถูกต้องเนี่ยไอ้เด็กพวกเฮี้ยนี้ติดแบบ2-3 ปีก็ออกมาอีกสัตว์ มันก็นี่ไงจะอยู่กันเหรอใช่ปะล่ะก็คนมันก็เลยเดือดกันมาก เพราะว่ามันเห็นกันหลายเคสเห็นกันซ้ำๆก็เบื่อไอ้แล้วอย่างไอ้เนี่ย ใช่ ไอ้ที่เป็นข่าวใหญ่เพราะว่าพี่โบเห็นไหมไอ้ธงอ่ะไอ้ตัวที่ฆ่าเด็กรัสเซียนั้นไปไอ้นั่นมีแบ็คเป็นตำรวจด้วยนะเป็นสายตำรวจด้วยนะ ใช่เห็นเขาบอกเป็นสายตำรวจอะไรเงี้ย คือมันหลอนไม่รู้ไอ้ที่นี่มันหนักมันเป็นแบบตัวอันตรายอ่ะมึงควรจะล่ามโซ่ไว้ไอ้เชี่ยคนแบบเนี้ย แต่ว่ามันมีการแบบว่าถูกใช้งานไงมันโอ้ แล้วก็คืออย่างหนึ่งเลยนะ ที่ผมเห็นเวลาคุยกันเรื่องแบบเรื่องของโทษประหารเรื่องของการลงโทษหนักอะไรเงี้ยแล้วฝั่งที่มันจะมีคำพูดประมาณว่า ก็ถ้าสมมุติว่าคนใกล้ตัวมึงไม่โดนมึงก็ไม่รู้หรอกว่ารู้สึกยังไง และอีกฝ่ายก็จะบอกว่าแล้วมึงจะเอาคนใกล้ตัวมาพูดถึงทำไมวะทำไมมึงต้องเอาพ่อแม่มาพูดถึงก็พ่อแม่กูไม่ได้โดนอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็อยากจะบอกว่าเอ้าแต่ว่าไอ้ที่มันอยู่เนี่ย มันก็อยู่ในสังคมเดียวกับพ่อแม่คุณนะมันไม่ได้หมายความว่าพ่อแม่คุณจะโดนไงแต่มันหมายความว่าคนใกล้ตัวคุณพ่อแม่คุณพี่น้องคุณมีโอกาสโดน เนี่ยมันมีโอกาสโดนแบบนี้คือแล้วยังไงก็คือคุณไม่คิดว่าจะลดโอกาสสักหน่อยเหรอมันไม่รู้หรอกว่ามันจะโดนไม่โดนอ่ะโอกาสโดนมันน้อยก็จริงแต่แบบมันแจ็คพอตโดนมันก็คือไอ้คุณซวยอะเดแทนที่เราจะมีความคิดว่าในชีวิตเราจะทำให้สังคมแม่งปลอดภัยขึ้นยังไง โอกาสที่ชีวิตคุณมันจะไปเจอเรื่องแย่ๆลดลงเนี่ยแม่งก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมันกลับไม่ได้คิดอย่างนั้นเว้ยมันกลับคิดว่าแบบไอ้เชี่ยคุยกันเรื่องโทษมึงเอาพ่อแม่กูมาเกี่ยวทำไม ก็พ่อแม่มึงอยู่ในประเทศไทยอะแล้วมันก็โทษของประเทศไทยอะมันก็คืออยู่ในสังคมเดียวกันคือกูไม่ได้อยากเอาพ่อแม่มึงมาเกี่ยวกูแค่พูดถึงแฟกต์เฉยๆว่าพ่อแม่มึงอะมันเกี่ยวโดยตั้งแต่เขาเกิดมาอยู่ในประเทศไทยแล้วผมก็งงเหมือนกันว่าความคิดของตรงนี้เขาไปประมวลยังไงวะอาจจะแบบว่าตัวอย่างมันกระแทกกระทันไปมันแบบตั้งรับไม่ทันบางคนมันก็ตกใจมันก็สะดุ้งไปอันนี้ข่าวนี้น่าจะชัดเจนแล้วนะ2 ประเด็นแล้วก็พูดความเห็นเราไปแล้วผมไปอีกข่าวหนึ่งที่มีความใกล้เคียงกันแต่เกิดขึ้นที่ประเทศไต้หวันพี่บวงตัดมูดหน่อยข่าวนี้ตัดมูดนะนี่ตัดมูดแล้วนะไต้หวันวิศวกรอินเดียเนี่ยเขาไปเจอวิศวกรอินเดียคนหนึ่งพี่บวงไปทำงานที่ไต้หวันเห็นหญิงหุ่นเพรียวบางสวยในเกาสงนี่เป็นเมืองทางใต้เป็นหัวเมืองใต้ผมเนี่ยอยู่กลางๆผมอยู่เจียยี่ผมเนี่ยไม่ได้ไปบินไทเปนะผมไปบินที่เกาสงสะกดเนี่ยเห็นหญิงหุ่นเพรียวบางในเกาสงสะกดรอยตามถึงห้องพักบุกเข้าไปก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศกลับพบว่าบุคคลนั้นเป็นชายแต่งหญิงมีการบังคับใช้ปากชายอินเดียอ้างว่าเมาสุราจนจำอะไรไม่ได้ไม่สามารถแข็งตัวได้แต่ศาลไม่เชื่อคำให้การเนื่องจากพบหลักฐานจากกล้องวงจรปิดและข้อความขอความช่วยเหลือของเหยื่อศาลอุทธรณ์เมืองเกาสงพิพากษาจำคุก8 ปี 6 เดือนในข้อหาบุกรุกเคหสถานและพยายามข่มขืนอันนี้แค่พยายามข่มขืนพี่บวงจำคุก8 ปี 6 เดือนยังไม่ได้ข่มขืนนี่เปรียบเทียบกับเคสนี้ได้ไหมมันแบบว่าพอจะเทียบชั้นได้หรือว่ายังไงไม่แต่ว่านี้ก็คืออมแล้วปะจริงๆมันก็ไม่รู้แฮะว่ามันคงพูดยากแหละว่าขอบเขตของพยายามกับข่มขืนแล้วแม่งคือยังไงตอนนี้มันคือการตีความของกฎหมายของแต่ละประเทศเพราะว่าถ้าอย่างเป็นในประเทศไทยอ่ะ
ไอ้ที่เคยพูดถึงว่ามันมีอัปเดตความผิดการล่วงละเมิดทางเพศก็คือ ถ้าอวัยวะเพศเข้าไปในร่างกายก็คือถือว่าข่มขืนสำเร็จแล้ว ใช่ ของ ใช่ ไทย ใช่ ที่ ใช่ อัป ใช่ เดต ใช่ใช่ แต่ไม่ ใช่ รู้ไงว่า อันนี้มันของไต้หวัน ของ ใช่ไหมมัน ของ รายละเอียดข้างในมันอาจจะแตกต่าง ส่วนใหญ่แล้วกฎหมายพวกนี้ของไต้หวันเนี่ยเฮี้ยบกว่าของไทย ตึงกว่าเยอะมากพี่บวงคนมันเลยกลัว แล้วมันบังคับใช้จริงไอ้เชี่ยไม่มีมานั่งลดหย่อน ก็คือไอ้ลดหย่อนแบบว่าประพฤติตัวดี ไม่มีปัญหา2 ใน 3มันนั้นมีอยู่แล้ว เป็นมาตรฐานทั่วไป in general นะ แต่ว่ามันไม่มีอย่างอื่นเพิ่มเติมแทรกแซงอ่ะก็เป็นเคสเกิดขึ้นแบบไล่เลี่ยกันเลยนะ ก็พี่บอกว่าเหมาะสมแล้วไหมแค่มึงพยายามสมมติว่าความผิดยังไม่สำเร็จ แค่มึงพยายามพอแบบเคสเมื่อกี้เนี่ย ติดคุก10 ปีพอไหมความพยายาม ก็ตะกี้ผมก็บอกว่าจริงๆ20ยังน้อยไปนะในกรณีของแค่พยายามอะ แค่พยายามว่า20ก็น้อยไปนะไอ้เชี่ย คือผมแต่ผมว่าตรงเนี้ยมันมีมุมมอง2 มุมมองไงผมว่ามุมมองของกฎหมายจริงๆอ่ะมันคือมุมมองที่มัน literal ก็คือ เราตัดสินแค่โทษที่ทำไปแล้ว ไม่ได้ตัดสินที่เจตนา แต่ผมคิดว่าจริงๆอ่ะมันควรจะตัดสินที่เจตนาด้วย คือพยายามข่มขืนน่ะ มันต่างกับข่มขืนแค่มึงทำให้สำเร็จเฉยๆอ่ะแต่จริงๆก็คือมึงเจตนาจะทำอยู่แล้วอ่ะมึงเจตนาจะสร้างความเสียหายอยู่แล้ว ผมมองว่าจริงๆอ่ะโทษมันควรจะเท่ากันแต่ในทางกฎหมายอ่ะนะมันก็จะไม่เท่ากันไงเหมือนฆ่าคนตายกับพยายามฆ่าโทษมันก็ไม่เท่ากันนะ ใช่ไงแต่ว่าจริงๆมันก็คือเป้าหมายมันเป้าหมายเดียวกันแล้วไง ใช่ เพียงแต่ว่าการกระทำที่ออกมามันต่างกัน ก็ผมว่า10 ปีก็เป็นมินิมัมอะไอ้เชี่ยถ้าเกิดว่าจะเอาแบบเหมาะสมอะเป็นมินิมัมเลย ถ้าไม่ออกมาต่ำกว่า10 ปีกูว่าสังคมก็ เดือดอะกูว่าก็โมโหระดับหนึ่งแต่ว่าคนไทยมันก็ เรียกว่าความเดือดของมึงมันก็ไร้ค่านะ รัฐแม่งก็ไม่สนใจอะไรมันก็เดือดฟรีเลย แต่ผมเห็นคนพิมพ์หลายคนนะว่าบางทีพิสูจน์เจตนามันพิสูจน์ไม่ได้ แต่ผมว่ามันอาจจะมีเจตนาบางเจตนาที่มันพิสูจน์ไม่ได้แบบมันคลุมเครือ แต่ผมว่าถ้าถึงขนาดว่ามีหลักฐานกล้องวงจร แบ ปิ บ ด เมื่อกี้ ว่า เนี่ยแบบเมื่อกี้เนี่ย ไอถ้าไอแบบเรื่องราวตะกี้ที่เล่ามาคือมันแบบเห็นกล้องวงจรปิด ตั้งแต่แบบเดินตามจากสวนสาธารณะเลยเข้ามาแล้วก็บุกรุกเคหสถานเข้าไป แล้วก็คือข้างในเนี่ยข้างในห้องมันอาจจะไม่มีกล้องวงจรปิดแล้ว แต่ว่าคือมันอาจจะมีร่องรอยการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าร่องรอยมันบ่งบอกตรงกับที่เหยื่อให้การว่าพยายามจะข่มขืนแล้วอ่ะผมว่าเจตนามันก็ชัดเจนแล้วนะ มันก็ไม่มีอะไรที่จะชัดเจนไปกว่านี้ในการพิสูจน์เจตนาแล้วด้วยพฤติกรรมและคำให้การและหลักฐาน คือการที่มึง มัน ผู้ชาย ก็ 2 คนแล้วมึงไปลากผู้หญิงคนนึงอะแล้วเขาก็ร้องสู้จนหมดใจหมดตัวเขาว่าการที่มึงต้องทำให้คนคนหนึ่งแม่งผ่านช่วงเวลาตรงนั้นไปมึงเหี้ยความเลวมึงนี่แม่งหนักจัดไอ้เหี้ย แต่มันอาจจะตีความด้วยว่าก็แค่อยากจะเข้าไปทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงทรัพย์ละมั้ง มันอาจจะเป็นแบบนั้น มันเลยต้องมีเรื่องของพยายามแต่ไม่สำเร็จ เพราะว่าพิสูจน์เจตนาจริงๆ100%ไม่ได้ ผมเดานะมันอาจจะเป็นอย่างนั้น คิดว่า เข้าใจว่าสอบปากคำแล้วพี่บวงน่าจะยอมรับสารภาพหมดแล้ว ถ้าได้เข้าใจรับสารภาพแล้วแม่งชัดเจนมากเรียกว่ามึงสู้มึงก็เละไอ้เหี้ยอย่างน้อยมึงได้หันสักครึ่งนึงก็ยังพอช่วยได้นะการที่มึงให้ความร่วมมือให้ความให้ข้อมูลที่เป็นจริงเนี่ยในคดีเนี่ยโหช่วยได้เยอะนะผมบอกเลยตัดไปแบบ1 ใน 3เลยแบบครึ่งนึงอ่ะไปอีกข่าวหนึ่งฮะพี่บว แล้ว ง นะพี่บิ๊กขอถามว่าร้านแอดจะปิดแล้วเหรอครับ เห็นทักมาในข้อความบอกว่าจะปิดแล้ว แต่ยังไม่เห็นโพสต์ชี้แจงทางหน้าเพจเลย คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะปิดบริษัทครับ แต่ว่าตอนนี้มีการคุยกันภายในว่าอาจจะมีคนเอาไปทำต่อ ก็เลยอยู่ในกระบวนการพูดคุยอยู่ฮะ เดี๋ยวผมว่าถ้าได้ข้อสรุปยังไงก็น่าจะมีการโพสต์นะ โอ้พี่บวงจะขายบริษัทแล้วเหรอ มันไม่เชิงขายมันแค่อยากจะปิดบริษัท เพราะว่าคิดว่ามันไม่สามารถทำกำไรได้คุ้มค่ากับเวลาหรืออะไรที่เสียไปก็เลยว่าเลิกทำแค่นี้ดีกว่า แต่ว่าผมเข้าใจว่ามีคนเขาอยากเอาไปทำต่อ ก็
ก็เลยคุยกันอยู่ว่างั้นก็เหมือนโอนหุ้นให้อะไรเงี้ย อ๋อ มันไม่เชิงขายเพราะว่า มันเป็นเพราะอะไรเพ กำ ราะ ไร ว่า มันทำได้ยาก คืออันนี้สำหรับคนที่ไม่ทราบพี่บ่วงกับทางคอเย็นมีทำบริษัทเติมเงินเกมนะฮะ Add and Top Up แต่ว่าให้เป็นความรู้นิดนึงว่ามันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เอาเวลาเข้าไปใส่ในการบริหาร หรือว่ามันเป็นเพราะว่าธุรกิจเติมเงินเกมมันตึงมันยากขนาดนั้นบาร์จิ้นมันบางข ทั้ง นาด สอง นั้น อย่างเลย ทั้ง คือ สองอย่าง มาจิ้นมันน้อย แล้วก็มันมีเจ้าใหญ่อยู่แล้ว แล้วแต่ละคนก็ไม่ได้เรียกว่ามีเวลาเข้าไปดูแลบริหาร หรือแบบพยายามทำให้มันเติบโตอ่ะ โอเค มันก็เลยแบบมันขาดทุนสะสม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขาดทุนเยอะ แต่ว่ามันขาดทุนทีนิดมันก็เลยไม่ค่อยมีเหตุผลที่จะทำต่อเท่าไหร่ เพราะมันหมดยุค เออ เติมเกม หรือเพราะมันไม่มีเกมที่เป็นเกมแนวเติมมาใหม่เยอะขึ้น หรือมันเป็นเพราะอะไรพอจะเห็นภาพ ไม่ รวม เพราะว่า ไหม มาจิ้นมันน้อยมาก คู่แข่งมัน และ เยอะ ร้านใหญ่มันก็โดมิเนตตลาดอยู่แล้ว คือคนยังเติมอยู่ยังเติมกันแบบสะบัดหันแหลกอยู่ แต่ว่ามันมีร้านเยอะมาก ใช่ ถ้าจะ โอเค ทำคือมันเหมือนมึงก็ต้องแบบลงแรงลง marketing เวลา เข้าไปแย่งลูกค้า เออ ไปกินส่วนแบ่งตลาดมันก็ต้องแบบว่าคิดกลยุทธ์ ใช่ จ้างอะไรเป็นทีม มันไม่ใช่ว่าแบบมึงทำอย่างอื่น แล้วก็ทำอันนี้เป็นงานกับเพื่อนสนุกขำๆแล้วมันจะได้กำไร โอ้ อืม โอเคนะฮะ รับทราบแต่มีคนรับไปทำต่อนะ อืม แล้วพี่บวงเห็นข่าวซาแซงจีนไหมที่วัน2 วันนี้มันกันข่าวใหม่ที่มีดาราจีนแบบว่าหนุ่มเจียวหวานมาหล่อๆเลยอะแล้วก็เอาแฟนคลับก็ไปแบบว่าไปป่วน แล้วก็ไป อืม ตีกันไปทะเลาะกันกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วเจ้าหน้าที่ก็แบบรำคาญเยี่ยติ่งจีนมากทำหน้า แล้วก็แบบตอนนี้ก็ด่าชิบหายไปปัวไอ้เหี้ยจีนเห็นภาพเจ้าหน้าที่ไทยไปทำท่าหยีตาใส่ ซึ่งไอ้เหี้ยมันก็เป็นคนเอเชียเหมือนกันอะมันก็ไปด่าเข้าทรงมันก็ไม่ได้แบบมันเหมือนคนดำไปล้อแบบนิกเกอร์อะไรเงี้ยมันก็แบบ มันก็ไม่ได้แบบเอฟเฟกต์นะแต่ว่ามันเป็นประเด็นคนจีนมันก็เดือดดาลว่าเอามึงดูถูกอะแบบมันล้อชื่อพ่อชื่อแม่กูอะเรื่องนี้พี่บงเห็นไหมมันมีคอมเมนต์ไหม เอ้ยอันนี้ผมไอ้ที่ผู้หญิงเสื้อเหลืองปะใช่ปะ ไม่ใช่ อันนี้คนละข่าวแล้ว อันนี้คนละข่าว คนละข่าวเหรออีกอันหนึงเหรอ เสื้อเหลืองผู้หญิงเสื้อเหลืองคือเป็นผู้หญิง ที่อยู่ในคอนเสิร์ตอ่ะใช่ปะ เขามางานเป็นเหมือนงานนิยายวายสักอย่างหนึ่งแล้วเขาไปเอาตีนไปถีบเจ้าหน้าที่ใช่ไหมเพราะว่าตัวเองไปแซงคิว อันนั้นคือเรื่องอาทิตย์ก่อนพี่แดนนี่ อันนี้คนละเคสกันนะนี่คนละเรื่องกันนะ อันนี้คนละอันกัน ไอชื่อไม่เห็นนะ ที่มันเป็นทำตาอย่างงี้ไม่เห็นนะ คือตอนนี้พี่สาวจีนแฟนคลับแบบว่าหนุ่มเกาหลีเนี่ยโอ้โหด่าเจ้าหน้าที่ไทยกันลืมล่ำเจ้าหน้าที่ไทยต้องออกมาไอ้สุวรรณภูมิออกมาแถลงว่าแบบว่าเป็นความผิดเจ้าหน้าที่แบบว่าไม่ได้รับการอบรมดูแลเราจะแบบกลับไปปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวน้อยซึ่งพี่ผมไม่เห็นข่าวนะแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า ผมงงมากกับการที่มันยังมีคนเอาไอ้เหี้ยมุกเนี่ยมาล้อคนเอเชีย แล้วโดยที่มึงเป็นคนเอเชียด้วยนะ เอางี้ กูว่า ใช่ ทั้งคน ไม่งง ทั้งคนที่ล้อ ก็คือเจ้าหน้าที่ไทย กับไอ้เหี้ยคนที่โดนล้อ แล้วมึงยังโมโหเนี่ย คือกูอยากสัมภาษณ์มึงมากเลยว่าทำไมมึงถึงเลือกล้ออันนี้ แล้วไอ้คนที่โมโห มึงโมโหอะไร เพราะว่าสำหรับกูอะไอ้โลกของการโรสหรือการล้อกันเนี่ย ไอ้ยี่เนี่ยซอฟสุดละที่กูโดนมาพี่บงมันไม่ได้มีแบบว่าความหมายโดยในมันนะพี่บงว่าที่ทำให้มึงแบบว่า มึงต้องเดือดอะที่แบบมึงเป็นคนแบบตาเล็กบางทีตาเล็กมันน่ารักนะกูค่อนข้างภูมิใจกับไอ้เหี้ยตาขีดกูนะกูก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเวลามันทำอย่างเงี้ยมันเหยียดหยามกูขนาดนั้นพี่บงโอเคเราเข้าใจเพราะว่าเราเคยผ่านยุคสมัยแห่งการล้อชื่อพ่อชื่อแม่ใช่ปะล่ะมันเหมือนกัน มันเป็นโลกเดียวกันพี่บงก็คือเมสเซจอะเหมือนผมเรียกพ่อพี่บงกิติอย่างเงี้ย คือคำว่ากิติมันไม่ได้มีความหมายตั้งใจจะด่าอะไร มันเป็น มันก็แค่ชื่อพ่อผม แต่ว่ามันเป็นเจตนาที่กูอยากจะแบบทำให้พี่บงเจ็บปวดกิติไหมซะ ใช่ อะไรเงี้ย มันคือเจตนาที่อยากจะแบบว่ากูอยากจะทำร้ายมึงอ่ะ ส่งกูอะ เออ ไอ้เหี้ยด่าตาหยีไอ้เหี้ยเราเนี่ยแป้งมาประมาณนั้นอะในมุมผม ใช่ นะ มันก็คือมันคือเจตนาว่ากูจะดูถูกมึงต่ำกว่ากูไง ก็ทั้งคนล้อแล้วคนโดนล้อก็เหมือนกับไอ้เหี้ยกูว่างงไปหมดอะแต่ว่ามันก็หรือพี่บวงเข้าข้างฝั่งไหนไหมว่ามึงเป็นเจ้าหน้าที่มึงทำอันนี้ไม่ได้กับ แต่ว่าคือไอ้พวก แฟนคลับสาวชาวจีนมันก็มารยาทเสียไงมันทำตัวไม่ดีอะมันวุ่น ไม่ วา คือย ใช่
คือคือมึงเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะมึงจะโดนแบบว่าโฮสแตนดาร์ดที่มันสูงกว่าคนปกติทั่วไปอยู่แล้วอ่ะมึงเป็นเจ้าหน้าที่มึงมีอำนาจอ่ะมึงควรจะควบคุมสถานการณ์ได้ ถึงแม้ว่าคนอื่นจะทำตัวแย่ มึงก็ปล่อยให้มันทำตัวแย่ไปดิมึงก็ควบคุมสถานการณ์ดิแล้วมึงก็รอลงโทษมันทีหลังอะไรก็ว่าไป ไม่ใช่ว่ามันทำตัวแย่แล้วมึงเป็นเจ้าหน้าที่แล้วมึงควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แล้วมึงก็ไปทำตายหยีใส่มัน ชัดเจน อันนี้ ชัด เจนพี่วงพูดดีมากว่าหลายคนก็มันสปินออฟมาจากไอ้คราวที่แล้วพี่วงไอ้เฮียเสื้อเหลืองที่ไปถีบเจ้าหน้าที่ไทยอันนั้นน่ะคือผมเข้าใจว่าคนก็แบบเดือดดาลนี่ว่าไอ้เหี้ยคนจีนแม่งมารยาทแม่งซามนะว่ามึงพ่อแม่มึงสั่งสอนวะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างกรณีนี้มันก็ไม่ถึงต้องขนาดนั้นผมว่ามันคนละบริบทกันก็ต้องรับมือให้ดีหรือพี่โบคิดว่ามันเหมือนกันไหมกับคราวที่แล้ว พี่สาวจีนถีบแล้วเจ้าหน้าที่เข้าไปโดดเป็นล็อกคอแล้วก็แบบเหวี่ยงลงไปที่พื้นกับการแบบว่าโดนไอ้คนจีนมันด่าใส่ว่ามึงเจ้าหน้าที่ส้นตีนในสมมตินะแล้วเขาทำตาหยีใส่มันตอบโต้แบบว่าไม่สมเหตุสมผลเหรอหรือว่ามันต่างกันสองกรณีนี้ ใช่มันไม่สมเหตุสมผลคือ มึงโดนด่ามึงควรจะแบบว่าควบคุมอารมณ์ได้แล้วมึงก็แบบปล่อยแม่งไปอ่ะแต่ถ้าสมมติว่ามันเริ่มแบบว่า ใช้กำลัง ด่าหนัก นะ หรือจะทำร้ายร่างกายอ่ะมึงค่อยแบบว่าโอเคมึงควบคุมตัวมันอะไรอย่างงี้ โอเคเข้าใจละแยกเป็นกรณีไม่เหมือนกัน อืม อันนี้นะฮะการหยีตาก็เดี๋ยวผมสื่อสารกับคนดูแบบว่าต่างประเทศนะ for those who are foreigners and you are watching Big Buang podcast right now let me tell you this bro this one not working bro not working cannot hurt me bro choose something else อันนี้ผม ไม่ สื่อ แต่ สาร ว่าก็มีอีกหลายคนไงที่เวลาเขาโดนทำท่านี้ใส่แล้วเขาก็ไม่พอใจ ไอ้พวกนั้นมันพวกเลเวล1มันกระจอกอะผมอยากจะให้คุณอัปเกรดการโจมตีเอเชียให้มันแบบมากขึ้นนะคือคุณเดินมาคุณทำท่าแบบล้อคนไทยอย่างเงี้ยคุณแบบว่าล้อไงคุณแบบว่าทำท่าแบบไหว้ก็ได้แบบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดินเข้ามาแล้วชอบทำท่าเหมือนอะไรก็ไหว้อะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไอ้เนี้ยกูยังเจ็บกว่าทำท่าตาหยีเลยเชี่ยใช่ไหมล่ะหรือต้องทำยังไงพี่บงครับล้อให้เจ็บต้องยังไงก็ถ้าสมมติด่าคนเอเชียก็ต้องอย่างนี้ป่ะ อ้าวผมจูยาว พี่บิ๊ก อ่ะ ไม่เจ็บอีกพี่บิ๊กเจียวยาวเจียวยาวอ่ะ ไม่เจ็บ ไม่ได้อีกทำไงอ่ะหรือว่ามันเป็นที่ผมมันไม่เจ็บอยู่แล้ว มันก็เลยใช้เราเป็นมาตรฐาน ใช่ ไม่ได้ มัน เหร เป็ อน ที่พี่บิ๊กมันกระดองแข็งอะเลยหนังหนา อ๋อเรามันเทรนหนังมาแล้วก็ทำอย่างนี้มันก็ถือว่าเป็นดาเมจที่รุนแรงนะ ใช่มันก็ถือว่าเป็นการล้อแหละ มันเป็นการเหยียดเชื้อชาติอ่ะ โอเคเข้าใจรับทราบไปฮะ อีกข่าวหนึ่งอีกประเทศหนึ่งอันนี้ข่าวถูกใจพี่บวงเลย พี่บวงพูดเยอะมากเลย เหตุการณ์สงครามนะฮะอัปเดตเล็กน้อยไม่ได้คุยเรื่องสงครามกันมานาน ทุกวันนี้นะฮะตะวันออกกลางก็ยิงกันบึ้มบั้มซัมเบ้ไอ้เหี้ยอเมริกากับอิหร่านก็ยังไม่จบยูเครนรัสเซียก็บึ้มบั้มซัมเบ้พี่บวงทราบใช่ไหมล่าสุดเมื่อเช้านี้ข่าวนี้โคตรเจ๋งเลยไอฉากที่พี่บวงบอกมึงคิดดูว่าถ้ามึงเป็นทหารโง่ๆหนึ่งแล้วไม่มีเหี้ยโดรนแม่งมามันมีคนไปถ่ายฟุตตรงนี้ได้เป็นทหารยูเครนเป็นคุณลุงคนนึงแล้วไอเชี่ยโดรนรัสเซียเนี่ยมาเจอแล้วโซนรัสเซียแม่งก็ไล่แล้วแม่งก็ระเบิดใส่เป็นภาพที่คนมันเก็บฟุตได้มาดูกันโดรนรัสเซียไล่ล่าพ่อค้ายูเครนนี่ฮะเดี๋ยว เอาเป็นพ่อค้าเหรอไม่ใช่ทหารเหรอ พ่อค้าด้วยพี่บวงมันบุกกันเข้าไปในเมือง โอ้โห เข้าไปในพื้นที่กันแล้วโหดมากตอนนี้ เชี่ย อันนี้คือโดรนนะเนี่ยทำไงพี่บวงเป็นอย่างนี้พี่บวงทำไงอะเจออย่างเงี้ยมึงสู้ไงเมื่อกี้โดนนะถ้าเกิดใครมองไม่เห็นพี่บวงจังหวะโดนมันเข้านี่คือเข้าไหล่เลย ไม่แล้วนี่คือยังไงเขารอดมาได้เหรอ เขารอดมาได้แค่บาดเจ็บ
หน้าพี่บวงนะเป็นไงพี่บวง เชี่ย เอาโดรนไปบินไล่กระทืบคนแล้ว ตอนนี้รัสเซียเขาบุกกัน ตอนนี้คือ เส้นของคำว่าสงครามคือไม่โจมตีพลเรือนเชื่ออะไรคือ เส้นมันหายอะไรเงี้ยมันบุกกันเลยเทะฆ่ากันใช่ไหมไม่ป่วงคนประชาชนในพื้นที่สงครามก็เริ่มเข้ามาโดนกันแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำพูดก็ทำไม่ได้สักอย่างนะฮะเรียกว่าโดนมองโบ สงครามก็ไม่ได้จบนะ แถมยังเพิ่มมาอีก1 จุด เขามองโบกันทั้งโลกแล้วพี่บวงก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ยังทำให้เราต้องเติมน้ำมันแพงนะผมขับมาไทยวันนี้ เต็มถัง3,000นะฮะดีเซลโอ้โหจาก1,900กูพี่บวงโดนไปก็เรียกว่าอิ่มอ้วมโอเคข่าว2 อาทิตย์นี้เนี่ยประมาณนี้จบแล้วแต่ว่ามี เหตุการณ์ที่อยากจะคุยย้อนเป็นเรื่องสุดท้าย2 เรื่องแรกคือเรื่องดราม่า KFC กับอีกเรื่องหนึ่งคือเหตุการณ์เด็กอิตาลีทำตัวส้นตีนที่ตอนแรกผมจะเอาไปถามพี่แดนนี่แต่ว่าเวลาคุยเราหมดไปก่อนนะก็เลยไม่ได้คุยเอากลับมาคุยกับพี่บุ๋งอาทิตย์นี้เพราะว่าเรื่องนี้ต้องคุยมีเรื่องที่อยากจะสื่อสารเล็กน้อยเอาเรื่องแรกก่อนเหตุการณ์คนเข้าไปกิน KFC แล้วเจอคนไม่เก็บถาดโพสต์ด่าว่าลูกอีสันดานเซอร์วิสชาร์จก็ไม่เสียแดกแล้วทำไมไม่รู้จักเก็บคนอื่นที่เขามานั่งกินต่อเขาจะนั่งยังไงอีกควายแล้วดูเศษซากนะเป็นภาระสังคมและอีกอย่างสั่งไก่มาแดกครึ่งเดียวกดซอสมาเต็มถาดแล้วแดกไม่หมดอีเหี้ยไร้มารยาทไร้สามัญสำนึกอันนี้ผมอ่านแบบว่าทุกตัวอักษรนะแต่ว่าผมใส่อินเนอร์เข้าไปหน่อยนึงอาจจะอีกคนละบริบทแต่ว่าอันนี้ผมเอาอาร์ติสต์ของผมเข้าไปใส่แทนประมาณนี้สังคมถกเถียงระหว่างอ้าวไอ้เชี่ยนี่โอ้โหขอบคุณนะพูดแทนทุกคนเลยเดี๋ยวคนไทยไม่มีมารยาทไม่มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตไม่มีใครสั่งสอนพ่อแม่ก็ไม่สอนโรงเรียนก็ไม่สอนแม่ก็เลยอยู่กันแบบโสโครกสกปรกนี้ไงทำไมไม่มีความรับผิดชอบในการที่จะดูแลของตัวเองเหมือนประเทศที่เจริญแล้วอันนี้คือเสียงซัพพอร์ตอีกเสียงหนึ่งก็มองว่าอ้าวเชี่ยก็คุยกันดีๆได้ไหมมันต้องหยาบคายแบบนี้คนเราสังคมมันต้องเตือนกันหยาบๆอย่างนี้เหรอเนี่ยก็คุยกันดีๆแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้บังคับในร้านอ่ะถ้าเขาบอกว่าต้องเก็บจานด้วยแล้วไม่เก็บแล้วก็มือตะด่าอีกเรื่องนึงอันนี้เขามีเจ้าหน้าที่เดินเก็บนะมึงไปด่าเขาอย่างนี้ก็ไม่ถูกอันนี้ใช่อันนี้คือยังไงพี่หมงคือที่เคยเห็นเนี่ยเหมือนว่า KFC เขาก็ออกมาโพสต์ใน Facebook ว่าไม่ต้องเก็บก็ได้เพราะว่าปกติพนักงาน KFC ก็เก็บอยู่แล้วมันก็เลยงงไงว่าอ้าวก็ในเมื่อปกติเขาก็มีพนักงานเก็บอยู่แล้วเราต้องเก็บไหมอ่ะมันก็ไม่มีความจำเป็นไงคือเก็บมันก็ดีก็คือช่วยกันเก็บแต่การไม่เก็บมันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นลูกอิสดานะนึกออกป่ะ เก็บก็ได้แต่ไม่เก็บคือกูเป็นลูกอิสดาเลยเหรอก็เขาบอกว่ามันไม่ต้องเก็บก็ได้อ่ะแบบโลจิกอ่ะใช่ป่ะมันโลจิกมันคือแบบนั้นเปล่าวะหรือกูโลจิกไม่ดีโลจิกดีผมมองแบบพี่บวงผมมองว่าก็ถ้ามันทำได้มันก็ดีมันเป็นสิ่งที่ดีนะในการเตือนเนี่ยแต่วิธีการเตือนอาจจะดุเดือดเกินไปนิดนึงซึ่งโอเคตรงนี้อาจจะถกเถียงได้ว่าถ้าไม่เตือนแบบนี้ก็อาจจะไม่เกิด impact แบบนี้ที่แบบเป็น impact วงกว้างแล้วก็ทำให้ผู้คนแบบว่าตื่นตัวเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นนอร์มของบ้านเราเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่คือมันต้องมีวันแรกมันต้องมีวันที่คนมันเริ่มพูดถึงกันแล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปส่วนตัวผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะมีความรับผิดชอบกับสังคมแล้วผมอยากให้สังคมเราไปในทิศทางนี้อย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องห้องน้ำเงี้ยเรื่องห้องน้ำการใช้ห้องน้ำสาธารณะเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่ภาระหน้าที่มึงหรอกที่มึงจะต้องดูแลความสะอาดห้องน้ำสาธารณะจากขี้ของมึงแต่ถ้ามึงดูแลได้มันก็ดีไอ้เหี้ยมึงช่วยก็มันเป็นของมึงอ่ะถ้าทุกคนมันมี mindset นี้มันก็อยู่กันแบบสบายไงใช่ไหมล่ะ
แต่ว่า ใช่ ถ้าเกิดมึงทำไม่ดีเนี่ยทำไม่สะอาดเนี่ยก็พูดเตือนกันดีๆ แล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปด้วยกันนะ อืม คือมึงจะด่ากูเลเวลอีสันดานได้คือมึงต้องขี้ใส่หัวกูอย่างเดียวอะคือกูถึงจะด่ามึงเลเวลนั้น ไม่งั้นก็อาจจะแบบว่าหาวิธีการเตือนที่ซอฟลงหน่อย ก็อาจจะดีกว่านั้นในมุมผมอะ คือสำหรับผมอะผมรู้สึกว่าการออกมาโพสต์แบบนี้คนอ่านมันยิ่งหมั่นไส้แบบไปกิน KFC ครั้งต่อไปมันนึกถึงโพสต์นี้แล้วมันบอกอ้าวทำไมกูจะไม่เก็บไอ้สัตว์มันจะเป็นแบบนั้นมากกว่า พอ แทนที่มันจะได้ผลบวก ใช่ มันกลายเป็นว่ามันได้เป็นผลลบ ใช่คืออาจจะได้โมเมนตัมของความฮึกเหิม แต่ว่ามันอาจจะสร้างแนวลบในระดับหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ แต่ว่าผมเห็นด้วยที่ต่อให้ร้านเขาจะเก็บให้ แต่ถ้าเรามีการถูกปลูกฝังมาให้รับผิดชอบของตัวเองก่อน ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ย มันเป็นนิ มันก็ สัย ดี ที่ดีที่ควรจะ ใช่ มีครับ อืม อันนี้ แล้ว เรื่ ก็ อง อ่าผมเห็นด้วยกับไอ้เรื่องที่ว่ากดซอสมาเต็มถาดแล้วก็กินไม่หมดนะ คือ อันนี้มันก็เป็นเรื่องฟู้ดเวสต์แต่ก็นั่นแหละ ไม่ได้หมายความว่าจะเห็นด้วยกับวิธีการสื่อสาร คือผมคิดว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาด่าอะไรกันแบบนี้ มันด่าแรง แต่ เกิ ก็ นไอ้เชี่ย มองในอีกมุมหนึงก็ ถ้าสมมุติว่าเขาโพสต์ประมาณว่าแบบถ่ายรูป KFC แบบจานชามไม่เก็บมาแล้วก็บอกว่า เนี่ยถ้าเราช่วยกันเก็บคนละไม้คนละมือสังคมก็น่าจะดีกว่านี้นะโพสต์มันก็ไปเป็น viral ก็ไม่มีใครเห็นโพสต์ ก็ใช่ ใช่ ไง ไหม มันก็เรียกว่ามีเทรดออฟเรียกว่ามีเทรดออฟเล็กๆน้อยๆ เออ ก็แต่โดยรวมผมว่ามันดีกว่าที่จะพอมันไปอยู่ในสังคมที่ทุกคนมันทำได้อะมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเพียงแต่ว่ามันอาจจะฝืนหลายๆคนเท่านั้นแหละเพราะว่า ชีวิตมึงติดขี้เกียจมาตลอดนะก็ อืม เข้าใจได้ แต่ว่าทำกันดีครับ ไม่ว่าจะไปฟู้ดคอร์ทไม่ว่าจะไปอะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าอันไหนที่เราพอจะมองซ้ายมองขวาเดี๋ยวนี้มาไต้หวันส่วนใหญ่พี่บวงเขาก็ไม่ได้ค่าแรงถูกอ่ะไม่ได้มีคนงานเก็บอ่ะมึงกินอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเหมือนสไตล์กูอ่ะเปิดร้านทำเอง เก็บเองล้างเองส้วมกูเนี่ย ถ้าแบบว่าถ่ายเบากันส่วนใหญ่ แฟนกูดูแลได้ก็ดูแลไป แต่ถ้าวันไหนขี้หนักๆมาก้อนใหญ่เนี่ยแล้วแฟนกูไม่ทำอ่ะก็คือโทรเรียกกูขึ้นมาไอ้สัตว์กูเองต้องลงมาปั๊มส้วมอยู่อ่ะทุกวันนี้ก็ยังเชื่อถ้ามึงทำให้กูหน่อยนึงอ่ะมันเป็นงานที่กูไม่อยากทำอ่ะแต่ว่ามึงเข้าใจไหมพี่บอกเชื่อไอ้ขี้ใครมันก็ไม่อยากจะไปล้างขี้คนอื่นอ่ะแต่มันก็ต้องทำอ่ะมันไม่มีจ้างเงินจ้างไม่มี อืม ก็ฝากแบบเขาเรียกว่าส่งเสียงแทนแม่บ้านทุกคนนะดูแลตัวเองให้ดีนะขี้ของเราดูแลให้ดีครับ นิสัยที่ฝากเตือนหลายคนไม่เป็นบางคนเดี๋ยวนี้เนี่ยเล่นมือถือไงสันติดนั่งขี้ก็เล่นมือถือไปพอเวลาขี้เสร็จปุ๊บก็ล้างน้ำหน่อยปุ๊บใส่กางเกงลุกเดินออกไปเลยมึงไม่เคยที่จะขันกลับมาเช็คมาเปิดฝาลองนิดนึงให้มันเป็นนิสัยว่าขี้มึงมีการสเปลชหรือเปล่าคือผมแบบเป็นนิสัยเนี่ยผมก็ต้องพูดเลยว่าผมไม่ได้มีมาก่อนผมก็ได้รับการเตือนมาจากเพราะว่าผมขี้สเปลชมาก่อนแล้วคนรอบตัวก็บอกว่ามึงช่วยเช็คขี้สเปลชมึงนิดนึงแล้วก็มึงก็ล้างขี้มึงนิดนึงนะแล้วพอทำไปเรื่อยมันเป็นกิจวัตรมันติดนิสัยมันก็ดีเหมือนกับการนั่งฉี่อะไรเงี้ยผู้ชายก็ทำได้นะพี่บุ๋มเคยนั่งฉี่ไหมไม่เคยนะ ไม่ฮะ ปกติก็ยืนฉี่ก็ พี่ ฉี่ บุ๋ม ในโถส้วม ถ้าเกิดว่าไม่ได้แชร์อะไรเงี้ยก็สบายๆไม่ใช่เรื่องยาก เรื่องสุดท้าย เหตุการณ์เด็กส้นตีนจากประเทศอิตาลีทำเสียงดังในพื้นที่สาธารณะมีคนไทยไปเตือน แล้วก็ไอเด็กก็บอกว่าอ้าวไอ้สามกูเอาตังค์มาให้ประเทศมึงนะเอาโหทีนี้โกรธกันทั้งประเทศไอ้เหี้ยเรื่องนี้เดือดขนาดที่ว่ามันไล่ล่านะพี่บุ๋งคนไทยมันไล่ล่าไอ้แก๊งเด็กอิตาลีส้นตีนปากหมาพวกเนี้ยไล่ล่ากันตามเลยว่าไปอยู่ไหนอะไรไงเขาก็ขอโทษแล้วขอโทษอีกคือแบบโหน่ากลัวมากอ่ะมันในช่วงเวลาเหตุการณ์ตอนนั้นอ่ะนี่เราไม่ได้คุยนะตอนกับเหตุการณ์พี่แดนนี่เนี่ยเรื่องนี้พี่บุ๋มมีพูดไปบ้างไหม มีพูดไปบ้าง ในมุมมองพี่บุ๋มทัศนะมันมีประเด็นไหนที่น่าย้ำเตือนหรือพูดวิเคราะห์กันสักเล็กน้อยเพราะว่าผมมีอยู่ประเด็นหนึ่ง คือผมรู้สึกว่าจริงๆเรื่องเนี้ย ทางการมันควรจะต้องเข้ามาแทรกแซงซะหน่อยอะตอนนี้มันเป็นไวรัลมาแล้วอ่ะเพราะว่ามันเริ่มแบบมีการไล่ล่ากันแล้วไง คือถ้าสมมุติว่าทางการมันไม่เข้ามาแทรกแซงมันไม่ได้มีตำรวจเข้ามาแบบดูแลเรื่องเนี้ย มันถ้าเกิดว่ามันมีการแบบทำร้ายร่างกายมันก็บานปลายไง
เออ แล้วไอเด็กเปรตพวกเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นพี่บวงอะพี่บวงเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์เสียงดัง แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งไปหยิบมือถือ ไปถ่ายเขาไปเตือนเขาว่าเสียงเบาๆหน่อยนั่นก็บอกเอาเฮ้ยมึงควรอะไรกูเอาอะไรเอาเงินมาให้ประเทศมึงอะไรวะเนี่ยกูไม่รู้ว่าพูดอะไรอ่ะวิธีการรับมือที่เหมาะสม คือถ้าพูดตามตรง เวลาเราอยู่ในสังคมแล้วเจออะไรแบบเนี้ยฝ่ายที่เสียงดังอ่ะ มันก็อาจจะแบบคุยกันแบบว่าออกอรรถรสมันอาจจะไม่ได้คำนึงถึงสภาพแวดล้อมไปบ้างคุยกันเสียงดังไปบ้าง แต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะแบบไม่ฟังคนอื่น จากปกติที่ผมใช้ชีวิตแล้วผมพบเจอสถานการณ์แนวเนี้ยถ้าสมมุติว่ามันมีคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมึงคุยกันเสียงดังเกินไปแล้วเขาไปเตือนดีๆอ่ะกลุ่มนั้นเขาก็จะเงียบนะ โดยส่วนใหญ่ คือผมมองผมมองว่าเราใช้ชีวิตในสังคมมันก็จะมีการกระทบกระทั่งกันแบบนี้บ้าง แต่ว่า เล็กน้อยเสียงดัง ถ้าสมมุติว่าต่างฝ่ายต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างปฏิบัติกันแบบเคารพกันคือฝ่ายเตือนก็บอกว่าเอ้ยขอโทษนะครับช่วยลดเสียงลงได้ไหมแล้วฝ่ายที่ใช้เสียงดังเขาก็โอเครู้ตัวแล้วเอ้ยขอโทษครับเดี๋ยวหยุดคุยกันหรือแบบคุยกันเบาๆมันก็จบไงคือมันเนี่ยเราอยู่ร่วมกันในสังคมใช่ไหมเราต่างฝ่ายต่างแบบคุยกันดีๆให้เกียรติกันมันก็จบ แต่ว่าปัญหาในนี้ก็คือมันไม่มีความเคารพซึ่งกันและกันไงมันก็เลยกลายเป็นว่าสถานการณ์มันก็บานปลาย คือพูดตามตรงว่าผมก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้าเนี่ยน้องผู้หญิงที่เขาไปเตือนเนี่ยเขาพูดอะไรยังไงบ้าง แต่ว่าในมุมนึงสำหรับผมมองว่าการที่จะไปเตือนแล้วหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายมันเป็นเหมือนการประจันหน้ากันมากกว่านึกออกปะมันไม่ใช่การที่แบบว่าเราจะไปเตือนดีๆแต่แน่นอนว่าเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงมันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าจริงๆน้องผู้หญิงเขาพยายามจะคุยแล้วตอนแรกแล้วเสียงมันไม่ลดสักทีแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีปัญหาแล้วก็เลยอาจจะหยิบมือถือขึ้นมากดอัดเอาไว้มันอาจจะเป็นในรูปแบบนั้นแต่ผมไม่ทราบแต่สำหรับผมรู้สึกว่าพอเริ่มมีการถ่ายคลิปมันเป็นสเต็ปในการ escalate มันเป็นสเต็ปในการทำให้เรื่องมันบานปลายตั้งแต่ตอนแรกแล้วนึกออกใช่ปะเราไม่ได้ไปเตือนดีๆแล้วกลายเป็นว่าพอฝั่งนั้นเห็นว่าแบบเฮ้ยมึงโอ้โหมึงหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายหน้ากูไม่พอใจมันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะมีโอกาสตอบโต้มาแบบไม่ดีทีนี้พอมันตอบโต้มาแบบไม่ดีมันก็แย่เลยแต่ว่าถ้าจะพูดให้แฟร์ก็คือผมเข้าใจว่าน้องผู้หญิงเป็นน้องคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษไม่คล่องตอนที่เตือนมันอาจจะเลยฟังดูมันห้วนไปนิดนึงแต่คือถ้าสมมุติว่าพูดภาษาอังกฤษไม่คล่องคือเขาก็สื่อสารได้แค่นั้นเหมือนน้องผู้หญิงเขาพยายามบอกว่าแบบhey you can you tell your friend silent อะไรแบบเนี้ยก็คือเหมือนมันกลายเป็นว่าภาษามันดูเหมือนสั่งละมั้งแต่ว่าแบบเอ้ยเราคนไทยก็น่าจะเข้าใจว่าบางคนใช้ภาษาอังกฤษไม่คล่องเข้าใจมันเลยฟังดูแบบไม่เข้าหูประมาณนั้นมั้งแล้วฝั่งนั้นก็เลยแบบชูนิ้วกลางมาอะไรแบบเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราดีไปแล้วสมมุติว่าการเตือนเนี่ยมันดีแต่ว่าตอบกลับมาแบบส้นตีนเราต้องรับมือไงพี่บอลมันถึงจะเหมาะสมก็คือถ้ามันตอบกลับมาแบบส้นตีนผมว่ามันเลยเป็นรีแอคชั่นว่ามันหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไงอย่างน้อยๆก็คือแบบว่ามันมีหลักฐานว่าแบบเฮ้ยไอเชียถ้าเรื่องราวมันบานปลายใครทำอะไรโอเคคือในเรื่องนี้เนี่ยผมไม่ได้สนใจตัวเนื้อเรื่องหลักเท่าไหร่สิ่งที่มาทำให้ผมเอาไปคิดต่อคือปฏิกิริยาของสังคมที่เดือดดาลและไล่ล่าแล้วมันทำให้ผมนึกถึงคำหนึ่งขึ้นมาซึ่งก่อนหน้านี้มันอาจจะอธิบายให้เห็นภาพเข้าใจได้ยากแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมว่าตัวอย่างนี้ชัดเจนมากขึ้นก็คือคำว่า selective outrage ผมเคยพูดคำนี้ไปแล้ว selective outrage เป็นชื่อ stand up ของ Chris Rock อันก่อนล่าสุดนี้ตอนที่เขาเพิ่งโดนวิลสมิธตบใหม่ๆพี่บงจำได้ไหมมันมี stand up อันหนึ่งของ Chris Rock ที่ชื่อว่า selective outrage เขาพยายามจะอธิบายให้เห็นถึงสถานการณ์ที่ว่าวิลสมิธเนี่ยคือคนตัวอย่างคนหนึ่งที่เป็นคนประเภทพวก selective outrage คือแปลเป็นไทยคือการเลือกโกรธแบบ2มาตรฐานพี่บงก็คือ
ไอ้เรื่องเลวร้ายเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าฝ่ายนั้นทำแม่งเลวร้ายแต่ถ้าเป็นฝ่ายเราเนี่ยรับได้คนแบบว่าลำเอียงหรือว่าอคติก็ได้พูดง่ายๆเลือกโกรธกับบางประเด็นไม่โกรธซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะถ้าเกิดว่ามึงโกรธอย่างจริงใจจริงๆมันควรจะเหมือน ถ้ามาตรฐานเดียวกัน ถ้ามาตรฐานเดียวกันยกตัวอย่างที่คริสร็อกอธิบายเพิ่มเติมตอนพูดพอดแคสต์ก็คือว่าไอประโยคที่พูดถึงว่าแฟนของวิลสมิธเนี่ยเจด้ามันชื่ออะไรนะพี่บวงชื่ออะไร เจด้า ถ้าคนที่พูดประโยคว่าเนี่ยเขาเหมือนเขาโกนผมเหมือนตัวละครในผู้หญิงอะไรนะชื่อเรื่องนะ AI GI อะไรสักอย่าง GI เจนนะ GI เจนใช่ถ้าคนที่พูดว่าแฟนเหมือนตัวละครจีเจนผู้หญิงโกนผมเลยเนี่ยเป็นผมนะเขาก็เดินมาตบผมแต่ถ้าเกิดคนพูดเป็น The Rock เนี่ยคุณว่าวิลสมิธจะเดินไปตบหน้าไหมอันนี้คือคำถามที่คริสร็อกทิ้งไว้ว่ามึงไม่ทำหรอกเพราะว่ามึงไม่กล้าตบไงแต่มึงกล้าตบกูเพราะว่ากูตัวเล็กกว่าความโกรธที่มึงทำมึงเลือกที่จะเอามาลงกับกูมากกว่าไม่ใช่เพราะว่ากูทำอะไรแต่เป็นเพราะว่าใครทำแล้วไอ้คำว่า selective outrage เนี่ยมันพอเรามองไปมันก็คือความโกรธที่ใครก็มีได้ผมก็มีได้ผมพี่บ่วงก็มีได้แต่ว่าพอมึงเลือกที่จะโมโหกับคนไม่เหมือนกันทั้งที่มันทำเรื่องเดียวกันเป๊ะๆเลยเนี่ยปัญหามันอยู่ที่มึงละปัญหามันอยู่ที่ความอคติของมึงละที่คือบางคนมองว่าเฮ้ยมึงไปไล่ล่าน้องเด็กๆพวกนี้เนี่ยฮีโร่นะมึงต้องกล้ามึงต้องเก่งเจ๋งมึงต้องคนไทยแต่สำหรับผมบอกเลยว่าคนที่ทำแบบนี้คือคนขี้ขลาดมึงเป็นคนขี้ขลาดมึงไม่ได้เป็นคนที่กล้าเว้ยมึงตรงกันข้ามอย่างสุดกู่เลยคือสิ่งที่มึงทำคือมึงต้องการยอมรับอย่างเดียวเพียวๆเลยเฮียมึงคือ selective outrage ที่ขี้ขลาดมึงไม่ได้เป็นคนที่ต้องการจะประดุงคุณธรรมหาหรอกแต่มึงเป็นคนที่เลือกที่จะไปแสดงความก้าวร้าวกับอะไรเล็กๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่ใหญ่กว่ามึงทั้งหลายสิ่งที่มันไม่ยุติธรรมที่มันใหญ่กว่ามึงทั้งหมดในชีวิตมึงที่มันถาโถมมึงไม่มีความกล้าพอที่จะพูดถึงด้วยซ้ำมึงเลยต้องมาลงกับเรื่องส้นตีนอะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆอันนี้คือในมุมผมพี่วงที่ผมอยากจะมาแชร์กับคำว่า selective outrage พี่วงจะเติมหน่อยไหมคือผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแย่มากเลยที่แบบว่าไอ้เชี่ยโซเชียลเมืองไทยแม่งแบบไล่ล่าเด็กกลุ่มนี้ตามตัวแบบไปถึงที่พักไปดูว่าจะไปเที่ยวพัทยาเหรอใช่ป่าววะไม่ใช่ไปเที่ยวพัทยาแต่ไปเที่ยวเกาะแล้วแบบว่าโอ้โหตามไปนะไม่นี่แม่งแบบน่ากลัวมากอะแล้วมันก็ทรงเดียวกับไอ้ราม53เหรอหรืออะไรที่แบบไปพูดถึงมุสลิมอ่ะแล้วก็เขาก็ไปไล่โอ้โหจะแบบไปทำลายร่างกายแล้วสุดท้ายก็โดนโกนหัวอะไรอย่างนั้นอ่ะมันทรงเดียวกันน่ะไม่ต่างกันอันนี้ก็คือพวกคนพุทธใช่ไหมหรือว่าไม่เกี่ยวผมเหมารวมนะเนี่ยผมเหมารวมนะไม่น่าจะเกี่ยวกับคนพุทธแต่เป็นคนไทยบางส่วนที่แม่งแบบทำตัว what the fuck ก็ลองเอาไปประมวลนะฮะถ้าเกิดว่าคุณคือคนหนึ่งที่รับไม่ได้กับพฤติกรรมก้าวร้าวของเด็กที่ยังไม่โตเนี่ยแล้วคุณเห็นด้วยกับการที่คุณไปไล่ล่าขบวนเขาโดยที่มึงมาสมทบกันเรื่อยๆแล้วมึงปั่นกันไปเรื่อยๆคุณลองทบทวนดูอีกทีนึงว่าสิ่งที่คุณทำมันมาจากความกล้าหาญหรือมาจากความขี้ขลาดคุณก็ลองไปดูกันนะฮะใช่คือการกระทำของเด็กมันไม่สมควรอยู่แล้วอันนี้ผมไม่เถียงนะผมไม่ได้จะมาแบบว่าหาทางลงให้เด็กบอกว่าแบบเฮ้ยเด็กไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรอย่างนี้ใช่แต่ว่าแบบความผิดมันไม่ได้รุนแรงถึงขนาดมันต้องไปโอ้โหตามตัวไปล่าไปหาที่อยู่ไปถึงขนาดนั้นอันตรายมากเลยอ่ะกับภาพลักษณ์ไอ้เหี้ยคนไทยออกไปแม่งดูแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำไอ้เชี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าย้ำเตือนกันแล้วกันนะพี่บ่วงเราคนไทยด้วยกันนะพยายามตั้งสติแล้วก็เสพข่าวอย่างมีวิจารณญาณแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีๆนะครับผมก็คงจะฝากเอาไว้เท่านี้สำหรับอาทิตย์นี้นะฮะพี่บ่วงมีอะไรเติมไหมไลฟ์ EP ที่100 EP ที่ชื่อว่า 100% ฮะชีวิต 100% ก็ไม่น่าจะมีแล้วมั้งส่วนนี้
ไม่มีแล้วก็ขออนุญาต ตัดเข้า Q&A ประจำสัปดาห์ครับ ไปฉีดนึงครับ โอเคฮะ ก็รอให้ไปฉีดหนึ่งนะ เข้า Q&A ครับ เอพิโซดที่แล้วก็นั่งคุยกับพี่แดนนี่เพลินเลยมันคือพี่แดนนี่เขาคุยสนุกด้วยมันก็ยาวเลยทีนี้ หลังๆลงไวเหรอ เอ้ยผมว่านี้ก็4 ทุ่มครึ่งแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนั่งคุยถามตอบ Q&A กันมันก็พอสมควรแล้วเนี่ย ข่าวล่าสุดอูจุนหน่อยครับเอ๋อูจุนนี่คือยังไงนะฮะ หากว่าเราตกเป็นเมืองขึ้นโดยสมบูรณ์คิดว่าประเทศบ้านเมืองเราจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงไปอีก อืม คิดว่าน่าจะแย่ลงไปอีกนะ พี่ไปเข้าไข่กูมิ่งก่อนไหมก่อนจะเข้า Q&A อ่ะก็อันนี้ยังไม่ถึงวันนะนี่มันวันที่5 เดือน 8นะครับแต่ว่าเดี๋ยววันที่8 เดือน 8จะมีโปร 8.8 นะฮะไข่กูมิ่งนะครับผมเราใช้โค้ดไข่ GBB 69เนี่ยก็ลดราคาลงไป69 บาทนะโค้ดนี้เนี่ยใช้ได้ถึงสิ้นเดือนเลยส่วนโปรโมชั่น8 เดือน 8เนี่ยก็คือไข่ทริมเมอร์นะครับที่เล็มขนน้องชายเนี่ยจะลดเหลือ 1,391 บาทนะแล้วก็ไข่คลีนเซอร์จะลดเหลือ167 บาทแล้วก็ถ้าซื้อเป็นแพ็คคู่กันเนี่ยลดเหลือ 1,555 นะครับใครสนใจก็เดี๋ยวไปรอกดได้นะฮะวันที่8 เดือน 8นะครับลิงก์อยู่ในรายละเอียดด้านล่างกับในพินคอมเมนต์เลยนะครับผมเพื่อที่จะมีหำที่จะเอาไว้โชว์ไว้พรีเซนต์ได้อย่างสวยงามฟรุ้งฟริ้งน่ารักนะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเปิดกางเกงพี่บวงมาดูเนี่ย หมอยฟูหรือว่าสวยงามแห้งเตียน ก็เรียกว่าโกนไปเมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วมั้งมันก็มีขึ้นมาดูแบบเป็นหญ้าที่ถูกตัดออกไปอย่างมีระเบียบ ของผมเนี่ยเปิดมาผมบอกเลยว่า เหมือนกับหญ้าสนามบอลในลีกสเปนพี่บวงคือมันเนี้ยบแบบ เห็นแล้วก็อยากเอาหน้ามาฟัดผมบอกเลย โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าวชี่ผมอยากจะเปิดให้ดูนะแต่เปิดไม่ได้นะ ก็ใครสนใจนะ แต่ว่ามัน ก็ ไม่ได้โกนแบบว่าโล้นแบบเหมือนหัวพระที่เพิ่งบวชใหม่ ไม่ไงผมใช้บล็อกเบอร์ 3พี่บวง อ๋อ ก็เรียกว่าสวยงามอะพูดเลยเชื่อ ก็ขอบคุณมากนะฮะไข่กูมิ่งนะฮะอย่าลืมกดเข้าไปดูนะครับ วันที่8 เดือน 8อย่างเดียวให้บ่งเพราะว่าวันที่5 6 7นี้ไม่ได้นะ เรามาให้ข่าวข้อมูลก่อนรอไปกดกันวันนั้นเหรอพี่บวง ครับ โอเคครับผม เข้าสู่ Q&A ฮะ Q&A ฮะ Q&A คำถามมาครับผม ขอบคุณฟอก130นะครับสำหรับเมมเบอร์เดือนที่16ครับ ครับ ขอบคุณคุณเคชิกิ27นะฮะ100ฉลอง100 EP Q&A หากรายการมีแขกรับเชิญผู้หญิงสักทีจะให้แขกเรทจิมิหรือเรทหน้าอกตัวเองไหมครับ เพื่อความเท่าเทียมมีคนเคยถามคำถามนี้ไปแล้วตอบคำถามนี้อีก1 ครั้งก็ได้ จริงๆผมคิดว่ามันอยู่กับว่าแขกรับเชิญเขาสไตล์ไหนนะถ้าเล่นได้เราก็เล่นด้วยกันได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่า in general เนี่ยก็คงจะไม่ทำนะผมว่ามันก็ค่อนข้างคือมันผู้ชายมันจะคุยเรื่องนี้กันค่อนข้างง่ายนะมันก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันเล่นอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดข้ามเพศไปเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเล็กน้อยถึงปานกลางถ้าเขาแบบอยากจะจัดเต็มที่ผมก็ไปสุดอยู่แล้วอะผมไม่มีปฏิเสธผมก็ตอบประมาณนี้ฮะ
คิดว่าในเร็วๆนี้น่าจะมีแขกรับเชิญหญิงคนแรกนะครับแต่ เฮ้ย ว่า อันนี้ยังไม่คอนเฟิร์มนะ อันนี้เรียกว่าข่าวลือก่อนแล้วกันข่าวลือ แล้วเป็นใครอะข่าวลือมาเพิ่มให้มันเสียวขึ้นมาอีกได้ไหม ไม่ได้แล้วลือไปมากกว่านี้ เดี๋ยวมันอาจจะหาว่าแบบโม้เหม็นหรือเปล่า เอางี้อายุเนี่ย ระดับอายุอยู่ประมาณช่วงไหน เป็นแบบรุ่นพี่ หรือว่าเป็นรุ่นน้อง หรือรุ่นเดียวกัน หรือรุ่นป้า หรือรุ่นหยีโก ผมไม่ชัวร์อายุเขาแต่น่าจะ20ต้นๆนะ เฮ้ย น่าจะ20ต้นๆน่าจะใช่นะ ยังเป็นรุ่นน้องไกลมากเลยพี่บอยเชี่ย20ต้นอะ 20ต้น อันนี้เรียกว่าเอามาให้แบบเซลล์ คน นะ คนไปเดา อีกคำถามเดียวแล้วกัน ไม่ใช่คนใกล้ตัวนะครับไอ้ข่าวลือแค่นี้แหละ มีข่าวลือแค่นี้ ไม่ได้คนใกล้ตัวด้วยนะ แล้วโอ้โหมันก็ตอบยากอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบพี่บงก็โยนแหมันก็กว้างเลย ก็ข่าวลือไง อันนี้ข่าวลือ ให้มันไปเดากันเองนะ แต่ว่ามีการดีลงานกันเล็กน้อย แล้วก็เป็นคนที่ผมได้ยินแล้วผมก็ว้าวอยู่เหมือนกันนะว่าโอ้โหนะเอาให้ นี่แต่เขาบอกว่า ตอนที่คุยกันเขาบอกว่าฟังพี่บิ๊กควงประจำ เฮ้ย ก็ ก็ ถ้ามี น่า โอกาสก็น่าจะได้มาร่วมพูดคุยกัน ถ้ามีโอกา เขา ส ก็ดูรายการ น่าจะใกล้แล้ว ผมก็อยากจะให้รายการเรามันมีความเป็นชายแท้เล็กน้อยลดน้อยลงไปบ้างนะ ก็มีผู้หญิงมาพูดคุยก็ไดนามิกของท็อปิกก็น่าจะกว้างมากขึ้นนะ น่าสนใจ ให้มันมีความหลากหลายเนาะ หากหยีโกมาไลฟ์จะเลทจิมมี่หยีโกไหมคำถามจากคุณซอยทันคลับ โอ้โห ไม่น่านะอีโกไม่น่าได้มีโอกาสมาพูดคุยกันในไลฟ์ จริงเหรอพี่บงไม่มีสักหนึ่งไลฟ์เหรอเคยไป อี เกิน โกไม่กล้าเข้ามา เหรอ แล้วถ้าสมมติว่าผมพูดอะไรไปแล้วอีโกเขาไม่ทำมันก็บังคับกันไม่ได้ไง นอกจากว่าผมก็จะแบบว่าฮึบแล้วก็แบบจับอีโกมานั่งเนี่ยแล้วก็ล็อกอยู่เนี่ยแล้วก็นั่งคุย ซึ่งมันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ Q&A ต่อไปฮะ คุยธรรมดา2 อาทิตย์แล้วก็มีแขกรับเชิญ1 อาทิตย์ ผมว่ากำลังดีนะ เวลากดดูไลฟ์ทั้งหมดแล้วมันเรียงสวยดี พี่บิ๊กคิดว่าไง คิดว่า คุยกันปกติ2 อาทิตย์ แล้วมีแขกรับเชิญคนหนึ่งมันถี่เกินไปไหมหรือว่ามันนานเกินไปไหมสำหรับมุมมองของพี่บิ๊ก ในมุมมองกูอะไม่ถี่เกินไป เพราะว่ากูคิดว่าการหาแขกรับเชิญเนี่ยเป็นเรื่องยาก เราไม่อยากจะแบบว่า promise ไงเดี๋ยวกูทำไม่ได้พี่บวงว่าจังหวะไหนมันมาเยอะมันก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดมึงจะแบบว่าเอาเดือนสมมติว่ากำหนดว่าเดือนละคนงั้นแล้วมันหาไม่ได้มันก็เป็นความเครียดไงพี่บวงผมก็เลยเป็นฟีลว่า ก็ช่วงไหนมาเยอะก็มาช่วงไหนมาน้อยก็เราก็จัดกันเองมันก็แค่นั้นอ่ะมันก็แบบตามสไตล์เอามาได้หมดแต่ว่า ใช่ก็ตามโอกาส 2 ไลฟ์กันเองกับ1 คนที่ผมก็ไม่รู้สึกว่าเยอะไปนะผมว่ามันก็ดีเพราะว่าในมุมผมคือผมทำงานง่ายขึ้น บวกเชื่อไม่ต้องเตรียมหัวข้อเยอะนั่งคุยกับแขกนั่งฟังแขกพูดนั่งเล่าอะไรมันก็ได้ประโยชน์ไงทำงานง่ายขึ้นอ่ะในมุมกูอ่ะไม่มีปัญหา พี่เต้ไม่ตอบแชทนะพี่เต้หายไปแล้ว ให้พี่เต้วิดพื้นเหมือนกันนี่มีแผนจะหยุดทำไหมครับ ส่วนตัวอยากให้พวกพี่ทำยาวๆเลยดูได้ตลอด ผมยังไม่มีครับพี่บวงมีแผนหยุดไหมฮะ ก็ไม่มีนะ ถ้า ไม่ สมมุติว่ามันทำไปได้เรื่อยๆมันก็สนุกดีครับ ผมคิดว่ามานั่งคุยกันมันก็สนุกดีได้แบบว่าคุยกับคนอื่นแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ที่สำคัญก็คือได้อยู่เป็นเพื่อนกับหลายๆท่านที่เขาอาจจะเดินทางไกลเรามีผู้ชมมากมาย เป็นคนไทยที่ออกไปเดินทางออกไปทำงานต่างประเทศห่างหายจากคนที่บ้าน แล้วก็ ครับ ได้ ได้บิ๊กบวงเนี่ยนะฮะเป็นเพื่อนควงกระดอในช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียวก็ อันเนี้ยผมว่าแค่นี้ก็อบอุ่นมากแล้วนะผมก็ดีใจ คือเอาตรงๆจริง ๆ คนแบบพี่บิ๊กอะหายาก คนที่ผมจะแบบว่ามานั่งคุยด้วยในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็ชอบที่จะพูดคุยเรื่องพวกเนี้ย เอาจริงแม่งมีน้อยนะเว้ย คือกูอะเป็นคนที่ชอบคุยอะไรแบบเนี้ยมากเลย แต่ว่ามันไม่ได้มีคนที่มันแบบมันจะชอบแบบเนี้ย ส่วนใหญ่มันก็จะแบบเฮ้ยมึงจะคุยเฮียอะไรเยอะแยะมึงจะคิดอะไรลึกลับซับซ้อนมึงจะซีเรียสกับชีวิตอะไรมากมายมันจะเป็นมุมมองนั้นมากกว่า อืม มันก็เลยเหมือนแบบจริงๆอันนี้มันเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์สำหรับผมอ่ะมันไม่ใช่งานด้วยซ้ อืม ำ
ยากจริงพี่บวงเพราะว่าตอนที่ผมอยากจะเริ่มทำโปรเจกต์นี้เนี่ยเราย้อนกลับไปนะนี่100 EP ขออนุญาตย้อนกลับไปณโมเมนต์วันที่ผมยืนผัดข้าวกะเพราอยู่ในครัวร้อนที่ประเทศไต้หวันตอนนั้นเนี่ยผมออเดอร์กำลังตึงมือเลยก็ผัดแบบว่าเชี่ยผัดแบบเวลาขี้ไม่มีพี่บวงมึงนึกภาพว่าพอมึงเข้าช่วงประมาณ11:15แล้วนะออเดอร์แม่งทะลักแล้วเพราะว่าคนมันจะกินข้าวเที่ยงกันแม่งก็สั่งกันไปถึงประมาณแบบ13:30ถึง14:00อะแล้วมึงก็จะมีออเดอร์แบบหลักแบบมึงต้องผัดกะเพราแบบ30 จานข้าวผัดอีก25อะไรอย่างเงี้ยพี่บวงแล้วผมก็จะเปิดอ่า69 Podcast ของพี่บวงและลุงไนท์เป็นเพื่อนในครัวที่เงียบงันได้มีแต่กลิ่นกะเพราผมนั่งดูเงี้ยไปหลายๆวันจนพี่บวงกับลุงไนท์ก็ไม่ว่างนะเริ่มทำกันน้อยลงเริ่มห่างหายแบบว่าจากเดือนละครั้งก็เป็น4 เดือนครั้ง5 เดือนครั้งหรือแบบครึ่งปีครั้งแล้วอะไรเงี้ยเพื่อนเพื่อนที่มันแบบคอยแก้เหงาผมมันหายไปผมก็เลยถามตัวเองว่าทำไมเราไม่ทำอะไรแบบนี้ขึ้นมาสนองตัวเองวะอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกอะเราคิดว่าเราคนเดียวเราก็เอาอยู่เราเพราะว่าเราได้รูปแบบมาดูผมดู69 Podcast ผมดูโจโรแกนผมคิดว่าผมทำแบบโจได้พี่บุ๋งจะได้ไหมว่าตอนแรกที่ผมถามพี่บุ๋งผมไม่ได้ชวนพี่บุ๋งมาทำ2 คนด้วยซ้ำผมถามพี่บุ๋งว่าพี่บุ๋งมึงคิดยังไงว่าถ้ากูจะทำพอดแคสต์แบบโจโรแกนคือตอนแรกผมจะโซโล่เดี่ยวใช่พี่บุ๋งจำได้นะแล้วพอผมคิดไปคิดมาปรึกษาพี่บุ๋งเนี่ยผมก็มานั่งตกผลึกได้ว่าอันเนี้ยผมทำแบบโจโรแกนไม่ได้เพราะว่าโจโรแกนเขามีจุดแข็งในการที่ว่าเขาเป็นเซเลบริตี้ดังมากๆแล้วเขาไปอยู่แบบชั้นบนแล้วเป็นท็อปคอมเมเดียนเป็นคนในวงการMMA เนี่ยนึกออกไหมเขาเชิญใครเขาเชิญโดนัลด์ทรัมป์มาได้เฮียเขาเชิญแบบลีโอนาร์โดดิคาปิโอเขาเชิญได้เขาเชิญอีลอนมัสก์ได้นั่นคือจุดแข็งของเขากูทำไม่ได้กูเป็น nobody เลยกูเป็นคนยืนผัดกะเพราอยู่ในครัวร้อนที่ไม่มีใครรู้จักผมก็เลยคิดว่าผมมาทำโปรเจกต์นี้ได้มันต้องมีพาร์ทเนอร์แบบ bad friend มันก็เลยเป็นออปชันที่มันแข็งกว่าซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็นั่งลิสต์นะพี่บวงว่าผมจะเอาใครมาแต่ว่ายังไม่ทันนั่งลิสต์อะคนที่มันเป็นเบอร์ 1ที่มันเต็งอยู่แล้วอะคือพี่บวงมันท็อปเบอร์อยู่แล้วด้วยความที่มันเป็นอย่างที่พี่บวงว่าเคมีของเราในการที่เรานั่งคุยกันแบบเนี้ยมันหาจับคุยกับคนอื่นไม่ได้เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่ามันจะหาใครมาแทนก็ได้แล้วตอนนั้นน่ะผมก็เครียดเพราะผมยังไม่ได้ชวนพี่บวงผมมีแต่ไอเดียเว้ยผมก็คุยกับแฟนผมว่าอยากเลิกทำตรงนี้นะอย่าไปทำกับบวงแต่บวงต้อง say yes อย่างเดียวเลยถ้าผมบอกแฟนว่าถ้าบวงไม่ตกลงโปรเจกต์เนี้ยผมไม่กล้าที่จะไปเริ่มต้นใหม่นะเพราะว่าผมไม่มีของพอถ้าผมจะทำด้วยตัวคนเดียวผมอาจจะต้องใช้เวลาขุนอีกประมาณ5 ปีถึง10 ปีไอ้เหี้ยผมไม่รู้ว่านานเท่าไหร่หรืออาจจะไม่ถึงหรืออาจจะนานกว่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าผมได้คุยกับบวงแล้วผมได้ทำกันผมมั่นใจว่ารายการนี้มันจะไปได้แล้วผมก็บอกแฟนว่าถ้าบวงเซโนนะกูผัดกะเพราต่อแฟนก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอมันต้องทำงานกับคนคนนี้ขนาดนั้นเลยเหรอทำไมมันถึงเอาตัวเองไปผูกกันนั้นกูบอกว่ามันไม่ได้ผูกเว้ยเพียงแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ออปชันนี้ต่อให้มันมีออปชันอื่นน่ะผมคิดว่ามันก็อาจจะไม่ระยะยาวคือช่วงแรกสนุกสั้นๆมันๆเนี่ยผมว่าผมเอาอยู่แต่ถ้าจะระยะยาวเนี่ยพี่บวงเขาก็มีความเป็นตัวตนของเป็นบวงเล่นเกมเป็นบิ๊กบวงสตูดิโอเนี่ยที่เขายืนระยะได้อยู่แล้วมันการันตีหลายๆอย่างแล้วผมก็เลยพิมพ์ข้อความไปบอกเลยทีนี้ผมไม่เคยถามพี่บวงเลยการที่มึงนั่งทำงานเป็นสตรีมเมอร์เป็น10 ปีเคยทำพอดแคสต์กับไนท์มาแล้วก็หยุดทำไปมีเพื่อนคนหนึ่งทักมาไม่ได้คุยกันมาตั้งนานไอ้เหี้ยมึงตอบตกลงเร็วไปไหมมึงคิดไหมมึงจำโมเมนต์ตอนนั้นมาได้ไหมว่ามึงไอ้เหี้ยมันยังไงวะไม่นะกูไม่ได้มองว่ามันเป็นการตอบตกลงที่เร็วนะมันก็เหมือนแค่ว่ามันใช้คำว่าอะไรดีวะมันเป็นสิ่งที่ฟังดูแล้วมันน่าทำนึกออกปะ
ก็มันก็ มั คื น อ ก็ สิ่ง แค่ ที่มึง แบบ ทำอยู่ เฮ้ แล้ ย ว มันก็คือ มัน กู น่าทำไว้ก็ตอบตกลง คือมันก็เป็นแค่ว่ามึงเปลี่ยนจาก Knight มาเป็นกูแค่นั้น ในมุม คือกูพยายามจะมองมุมมึงไงว่ามึงมอง offer มึงมองพรอเจกต์ offer ตรงนี้ยังไง ตอนนั้น เพราะว่ามันก็ มัน ไม ก็ ่ เปลี่ย นะ น กู คน กูคิดว่า กูคิดว่าในหัวกูมัน feasible ด้วยไง คือพอมึงชวนน่ะ มันก็ประเมินว่ามัน feasible หรือเปล่า แล้ว อา มันน่าทำไหม มันแค่ 2 อย่าง มันโอเค มันน่าทำ มันก็ทำ เพ แค่ ราะว่า นั้น ถ้าสมมุติเป็นคนอื่นชวนน่ะ แล้วกูไม่เห็นภาพว่าแบบ เฮ้ย เหี้ย มันจะมาคุยอะไรกันวะ อ๋อ กูก็ โอ ค เค ง กูก็คงบอกเขาไปตรง ๆ ว่าแบบ มันไม่เห็นภาพนะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน คือกูก็จะเป็น กูจะไม่เชิงปฏิเสธ แต่กูจะเป็นเชิงถาม ถ้าสมมุติว่าเวลามีใครมาเสนอไอเดียว่าอยากจะทำอะไร แล้วในหัวกูมันไม่เห็นภาพอะ กูจะต้องถามก่อนว่า เฮ้ย กูไม่เห็นภาพ แล้วภาพในหัวคุณเป็นยังไง อา ที่ว่า ๆ ๆ process การทำงานมันจะเป็นยังไง แต่กับพี่บิ๊กอะมันโอเคอยู่แล้วไง เพราะว่าอย่างที่กูบอก คือเรามีประสบการณ์ด้วยกันมาก่อน เรารู้มาก่อนว่า เชี่ย คนคนนี้มันเป็นยังไง มันคุยได้ถึงแค่ไหน แล้วบวกกับว่ากูเคยทำพอดแคสต์มา กูเคยสตรีมมา กูรู้ว่า โอเค ตลาดมันเป็นยังไง มันต้องการคอนเทนต์แบบไหน อืม มันก็เห็นภาพ อ๋อ อืม คือไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เพราะว่าผมไม่ได้คุยกับพี่บวงตอนนั้นน่ะ ไม่ได้โทรคุยกันด้วยนะ ผมส่ง LINE ออกไป 1 ข้อความถ้วน แล้วแบบว่าเหมือนแบบบรีฟสรุปจบให้สั้นให้เร็วที่สุดว่า "บวง สนใจมาทำพอดแคสต์ด้วยกันไหม? จุดขายคือเคมีเรา 2 คนแบ่งกัน 50-50" ผมจำได้ว่ามันบรีฟสั้นมาก ไอ้เชี่ย พี่บอกแล้ว พอมึงเห็นบรีฟปุ๊บ มึงเห็นภาพแล้วมึงรู้สึกว่า feasible มันได้ คือในหัวมันคำนวณออกมาว่าภาพ ก็คือภาพเรามันก็แมตช์กัน มันก็เลย ใช่ เชี่ย ของมันจะเกิดนะ มันก็เกิดแบบ แต่ตอนนั้นผมลุ้นมาก เพราะว่าแบบ คือกูรู้สึกว่าคนที่กูคุยด้วยได้แบบคุยกับพี่บิ๊กอะ ไม่มีอยู่ไม่กี่คน อีกคนน่ะคือไอ้ปู่เว้ย ซึ่งกูกับไอ้ปู่อะก็เคยคุยกันเล่น ๆ ว่าแบบ เนี่ยจริง ๆ เวลาคุยกันแบบเนี้ย แม่งน่าอัดเสียงหรืออัดคลิป แล้วก็เอาไปลงในยูทูบนะ มีคนดูนะ ใช่ ใช่ คือการที่แบบว่า มานั่งคุยอะไรกันแบบเนี้ย มันไม่ใช่แค่ว่า เฮ้ย อยากจะมาคุยกัน Deep Talk แล้วมันจบนะเว้ย มันมีหลาย ๆ อย่างที่ เคมีมันต้องเข้ากันอะ มันถึงจะคุยกันได้อะ ใช่ เพราะว่าบางคนไม่อยาก Deep Talk นะ แต่ว่าพอคุยไปลึก ๆ แล้วอะ มันจะมีเรื่องบางเรื่องที่เขา take offense อะ แล้วพอมันเป็นแบบนั้น มันจะคุยต่อไม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มันเหมือนแบบแก้วมันร้าวแล้วอะ นึกออกใช่เปล่า? คือที่พี่บวงจะสื่อก็คือว่า คนมันเห็นการนั่งพูดถกเถียง แล้วก็ค่อย ๆ explore ไอเดียไปเรื่อย ๆ และทำความเข้าใจกับไอเดียนั้นไปอะ มันเป็นอะไรที่มันสนุก แล้วก็สวยงาม แล้วก็ดูมีความรู้ เพียงแต่ว่า ใช่ ในความเป็นจริงเนี่ย การที่มึงจะสามารถขุดลงไปลึก ๆ ได้เนี่ย มันต้องยอมรับว่ามันหลีกเลี่ยงที่จะไม่แตะเรื่องเซนซิทิฟบางเรื่องได้ในบางครั้ง แล้วการที่คุณจะมีความสามารถในการที่จะคุยถกเถียงกันได้เนี่ย มันต้องผ่านด่านนี้มาก่อน ไม่งั้นคนมันจะ ใช่ พยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่คุยกับคุณ เพราะว่าพอคนที่มันเป็นคน Deep Talk มาเจอกันเนี่ย แล้วมันพอเห็นว่ามึงเซนซิทิฟ มึงเตรียมที่จะเปราะบาง มึงเตรียมพร้อมที่จะระเบิดแล้วเนี่ย มันจะไม่อยากไปต่อ เพราะว่าสิ่งสำคัญกว่าคือ keep conversation ก่อน อย่างแรกอันดับ 1 สำคัญสุดคือ ไม่ว่ามึงจะ Deep Talk ได้ไหม มึงมี conversation ที่ดีด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้ามีได้แล้ว เดี๋ยวค่อยไป Deep Talk ถ้าเกิดว่ามึงคุยกันแบบว่าไม่ทะเลาะกันยังไม่ได้เนี่ย สังเกตดู ถ้าเกิดว่ามึงพยายามจะคุยเรื่องอะไรลึก ๆ กับใคร แล้วเขาไม่คุยกับมึงเยอะ ๆ มึงต้องเริ่มสะท้อนตัวเองแล้วว่า หรือว่ามึงมีเรื่องบางเรื่องที่มึงเซนซิทิฟเกินไป แล้วมึงแสดงออกไปอย่างงั้น แล้วคนเขาก็แบบว่าเหมือนระมัดระวังอะพี่บวก นึกภาพออกไหม? ใช่ แล้วก็มันเหมือนว่า ก็เมื่อก่อนอยู่หอในด้วยกันใช่ไหม มันได้คุยกันหลายรอบ คือมันเห็นเหมือนเป็นวิวัฒนาการมากกว่าว่า ไอ้เชี่ย เมื่อก่อนกูคุยกับมึงอะ มันก็จะมีเรื่องบางเรื่องที่กูก็จะเห็นว่ามึงอะ take offense แต่ว่ามึงก็ไม่แสดงออก คืออันนั้นอย่างน้อย ๆ คือเราเห็นแล้วว่า เฮ้ย คนเนี้ยแม่งคุยกับเราแล้วเขาควบคุมอารมณ์ได้ เขาแยกออกว่าอะไรคือ logic อะไรคืออารมณ์ ถึงแม้ว่ามันจะมีบ้าง แล้วพอ คือกูว่าส่วนหนึ่งอะ คือเราเคยทะเลาะกัน แล้วมันเหมือนกลับมาคืนดีกัน มันเลยทำให้แบบว่า โอเค ไอ้ความกว้างในการพูดคุยตรงเนี้ย ความเข้าใจกันมันเยอะขึ้น ซึ่งสำหรับตัวกูอะ กูก็รู้สึกว่า ในโมเมนต์นี้ในชีวิตกูอะ เราก็กว้างขึ้นกับการพูดคุย แล้วก็เปิดรับมากขึ้น คือถ้าเป็นสมัยก่อนกูก็คงไม่เปิดรับในไอเดียหลาย ๆ ไอเดีย ปัจจุบันมันก็เหมือนว่า ต่อให้จะเป็นเรื่องที่มันเซนซิทิฟสำหรับกูมาก ๆ อะ แต่กูว่ากูก็พอพูดคุยได้ ถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุผลนะว่าทำไมเราถึง
มาคุยกันเรื่องนี้ทำไมบทสนทนามันมาถึงตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะตอบคำถามตอนแรกได้ตอนที่เริ่มไลฟ์ที่มีคนถามว่า100 EP แล้วพี่บุ๋งอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ผมว่าก็อาจจะเป็นตรงนี้แหละที่มันอาจจะเป็นความรู้สึกใหม่ๆ ที่เข้ามาเบลนกับพี่บุ๋งมากขึ้น หรือเปล่า ไม่แน่ใจผมก็น่าจะจากที่ผมเห็นนะก็น่าจะตรงนี้ด้วยมีส่วน แล้วก็จริงๆไอเรื่องที่พี่บิ๊กพูดถึงเรื่องแบบผัดกะเพราตะเกียก็น่าพูดถึงนะ แต่พี่บิ๊กไม่เคยเอามาเล่า คิดว่าแบบเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันมีโอกาสสักเอพิโซดหนึ่งอ่ะก็เล่าแบบตอนที่พี่บิ๊กแบบว่าทำร้านผัดกะเพราอะไรเงี้ย ได้คราวหน้าเดี๋ยวคราวหน้ามาเล่าให้ฟังตอนที่ย้ายมาไต้หวันใหม่ๆก่อนที่เฮ้ยผมเคยเล่าไปยังวะซีนที่ผมเดินออกจากที่บ้านแยกทางกับพ่อแม่อย่างเงี้ยเราลาแล้วอะไรเงี้ยเคยเล่าไปยังวะไม่เคยเล่า เหมือน นะ พี่บิ๊กเคยเล่าแค่ว่าตอนจะแต่งงานน่ะ เหมือนแม่พี่บิ๊กก็แบบว่าไม่อยากให้แต่งเท่าไหร่ เพราะว่าแบบไม่อยากเสียลูกชายไปอะไรอย่างนี้ไหมเคยเล่าคร่าวๆประมาณนั้น แต่ว่าเหมือนไม่ได้ลงรายละเอียดมาก ได้ครับ เดี๋ยวคราวหน้า Big Start in Taiwan in New World เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังได้ Q&A ฮะ มี ครับ Q&A ไหมฮะ Q&A อีกสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะ ซึ่งนะ ที่พี่บิ๊กเล่ารู้สึกและได้กลิ่นอายความเหงาเสมอที่พี่บิ๊กเล่า คือยังไงฮะคุณออโต้เศรษฐรัตน์กลิ่นอายความเหงาเหรอผมเล่าเรื่องเหงาไปแล้วพี่ผม หมายถึงว่าแบบว่าแม่พี่บิ๊กจะเหงาอะไรเงี้ยเหรอ อ๋อทำไงให้หล่อเหมือนพี่บิ๊กสมัยหนุ่มๆครับอาชีพผมก็ไม่รู้ผมก็ทำไม่ได้แล้วตอนนี้สภาพมันก็เยินไปเรื่อยๆก็ไม่ได้หล่อแล้วหรอกก็เรียกว่า จูมันหวานอะน้องมันไม่ได้เป็นความหล่อนึกภาพไหมคนเราบางทีจูหวานอะหน้ามันไม่ต้องหล่อก็ได้จูมันหวานอะ ยังไงว่าจูหวานก็คือมัน พี่บิ๊กเอาลิ้นแตะกระดอครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ แล้วอะไรคือแรงจูงใจครับ แล้ว MK จนแตกเลยไหมผมตอบไปหลายครั้งแล้วนะผมตอบอีกครั้งหนึ่งนะตอนที่ผมเอาลิ้นแตะกระดอตัวเองน่าจะประมาณสัก13น่าจะประมาณนั้น แล้วอะไรคือแรงจูงใจคือ อยากโดนอมกระดอครับ แต่ว่าไม่มีคนอมกระดอก็เลยอยากเป็นคนอมกระดอตัวเองก็เลยอยากลองรู้ว่ามันจะฟีลประมาณไหนก็เลยลองก้มมาลองดู แล้วก็พบว่า เราไม่สามารถอมอวัยวะเพศตัวเองได้นะฮะแต่ว่าลิ้นมันแตะถึง มันก็ได้ฟีลของ texture ลิ้นเลียหัว เล็กน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายก็คือโมกจนแตกไหมก็ไม่นะไม่ได้มีการโมกเกิดขึ้น ผมว่าคือลิ้นแต่กระดอนเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะ ทำไม แต่ว่าถ้าเอาลิ้นลงไปเลียจิ๋มตัวเองได้เนี่ยถึงจะของจริง มีนะพี่บงผมเคยเห็นนักยิมนาสติกที่ประเทศจีนทำได้มีนะ คือเหมือนมันไม่มีซี่โครงแต่ว่าถ้า ประเทศไทยก็มีนะประเทศไทยอ่ะ คือถ้าเกิดว่าคุณจะพยายามขนาดนั้นนะผมว่าอินบ็อกไปหาพี่บ่วงก็ได้ฮะ ง่ายกว่าเยอะเลย โอ้อาจจะไม่ว่างขนาดนั้นนะ พี่บิ๊กกระดอยาวหรือพี่ตัวสั้นครับ ถึงลิ้นแตะกระดอได้ ก็ ผมว่าหลายคนก็เห็นสรีระผมอยู่แล้วนะผมเป็นคนรูปร่างไม่ได้ตัวสั้นอะไรนะ ก็ชัดเจนว่า จูยาวนะ พี่บวกคำถามว่าเนี่ยให้กูอ่านเนี่ยแล้วมันก็มาแต่แบบเนี้ยไอ้เหี้ย คิดว่ากลุ่มคอมมูคนดูที่ติดตามพวกพี่ๆเพราะอะไรครับ แล้วคิดว่าตัวเองเด่นเรื่องอะไร ส่วนตัวผมติดตามช่วงประมาณ 20,000 ซับเหตุผลสำคัญที่ผมติดตามเลยคือเนื้อหาต่างๆ สามารถวนไปหาเรื่องกระเจียวได้ผมชอบมาก What the fuck ให้ตอบจริงจังว่าเนี่ยมันคุยเล่นหรือคุยจริงจังเนี่ยกูจะไปทางจริงจังแล้วมึงมาอย่างงี้ก็ ๆคือผมคิดว่าส่วนหนึ่งมันเพราะว่าเราแบบว่าเราปรับได้ทั้งแบบว่ามูดจริงจังกับมูดแบบว่าคุยเล่นไง อันนี้น่าจะเป็นจุดเด่นของช่องเรา เพราะว่าผมก็เหมือนได้รับฟีดแบ็กจากหลายๆคนมาประมาณนี้นะ ว่าแบบนี่แหละมันคือจุดเด่นที่แบบเรามี อ๋อ คือเราคุยเรื่องกระดอก็ได้ หรือเราคุยเรื่องจริงจังก็ได้ หรือเราจะคุยเรื่องกระดอแบบจริงจังก็ได้ มันก็เลยอาจจะแบบว่า
มีความหลากหลายในอารมณ์นิดนึงเวลาคนดูมันดูแล้วมันก็ไม่เบื่อไงมันเป็นโรลเลอร์โคสเตอร์ของอารมณ์นิดนึง คือมันก็มีข้อดีข้อเสียคนที่มันชอบโรลเลอร์โคสเตอร์แบบนี้ก็อาจจะชอบแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบโรลเลอร์โคสเตอร์ก็มีบางคนก็ชอบแบบเป็นโมโนโทนเป็นแบบว่าเรื่อยๆเป็นอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็อาจจะไม่ชอบก็เป็นข้อดีข้อเสียแล้วกันผมว่า ใช่ แต่ว่าถ้าพูดกันถึงตลาดพอดแคสต์อะในไทยถ้ามันไม่ไปโทนตลกเลยมันก็ไปโทนจริงจังเลยไง ซึ่ง อ่า เอาจริงๆพอดแคสต์ที่ไปโทนตลกมันก็แทบไม่มี มันมีแต่โทนจริงจัง อืม เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าพอเราทำโทนที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันก็ถึงแม้ว่าจะมีคนในตลาดที่ชอบอะไรแบบนี้น้อย แต่ว่ามันไม่มีคู่แข่ง มันก็เลยง่ายหน่อย เทคนิคเดียวกัน อ่า กับที่พี่แดนนี่อธิบายนะฮะ มนุษย์ไม่ดื่มน้ำบริสุทธิ์ อ่า อ่าก็ผมจริงๆแล้วความตั้งใจผมอ่ะคือเป็นเพื่อนกับคน Gen Y ก็คือ อืม คนที่มันคุยกันแบบนี้รู้เรื่องเพื่อนหลายคนที่เติบโตไปแล้วห่างหายจากเพื่อนถ้าใครที่ตามเรามาตั้งแต่ตอนแรกอะผมว่าความตั้งใจเนี้ยผมไม่ได้เปลี่ยนผมก็ยืนยันเหมือนเดิมว่ามันคือการที่คนมันเหงาไอ้เหี้ยคนมันโตไปแล้วเพื่อนมันแยกย้ายกันนะโอกาสที่มึงจะได้เจอเพื่อนจะได้ไปเที่ยวกับเพื่อนอีกอะที่มันนั่งคุยเล่นกันน่ะมันน้อยมันก็มีความเกรงใจเพื่อนมีครอบครัวอะไรวิถีชีวิตไม่เหมือนกันแล้ว การที่ผมได้มานั่งคุยกับพี่บัวเงี้ยมันก็มาบังคับว่ามึงต้องมาคุยกับเพื่อนสนิทมึงอะอาทิตย์ละ4 ชั่วโมงอะมึงต้องมานั่งคุยกัน แล้วก็ใครที่เป็นฟีลเดียวกันเอนจอยกับช่วงเวลาแบบนี้เหมือนกันน่ะนั่นก็คือทาร์เก็ตที่ผมตั้งใจเอาไว้ที่จะสื่อสารแล้วใครส่วนมากตามเพราะเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็สุดแล้วแต่นะก็นึกไม่ออกหรอกอืม ขอบคุณคุณชื่ออ่านว่าอะไรครับเนี่ยโอ้โหชื่อยาวมากคุณนาทรเหรอสำหรับ40 โดด้วยครับ อยากฟังรีวิวหนังอินเดียของพี่ๆครับ ไปฟังของลุงไนท์มา ก็ พี่พี่ ถือ พี่ ว่า พี่ผมก็รีวิวในช่องเขาแล้ว ผมก็รีวิวในช่องตัวเองแล้วแต่ว่าเอาสั้นๆอีกทีหนึ่งก็ได้เอาแบบรูปลับตัดตอนว่า แนะนำไหมอะไรเงี้ยเพราะลุงไนท์ดูแฮปปี้เอนจอยตบมือชอบใจ พี่บวงว่าไง ถ้าคุณเป็นคนที่เวลาในชีวิตเหลือ พอจะแบบว่า4 ชั่วโมงในชีวิตคุณที่แบบ มันจะไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับคุณแล้วอ่ะ ก็ผมว่าก็แนะนำให้ไปดูได้นะ โดยรวมๆก็คือไม่ถูกใจเรา2 คนนะอาจจะถูกใจน้องๆซันนี่ลุงไนท์แต่ว่า ผมไปก็เป็นประสบการณ์ใหม่ได้รู้ว่าเลกาซีของหนังอินเดียแบบเบียลแอคชั่นแบบว่ามังงะชิดซ้ายเทเลอร์หนังชิดขวาเนี่ยมันเป็นยังไงผมก็ได้ไปสัมผัสมาแล้วนะฮะก็เรียกว่าถ้าไม่ได้ดอกไม้ก็แย่อยู่อะกูบอกเลยกูอะ เชื่อดีนะ กูดูดดอกไม้พี่บิ๊กไปด้วย เข้าไปกูเลยหลับง่ายเลย กูดูดแล้วกูง่วงๆเคิมๆแล้วกูดู5 นาทีแรกกูรู้แล้วกูหลับเลย กูชิงหลับก่อนเลยสัตว์ โอ้ยแล้วแม่งขยันทำซะด้วยเชี่ยหนังโคตรยาว What the fuck bro ขอบคุณซันนี่นะขอบคุณซันนี่นะ แต่ว่าก็คือมันเป็นโปรเจกต์ที่ตอนนี้เขารายงานว่าผู้กำกับคนนี้เขาจะเลิกทำแล้วเขาจะไปเล่นการเมืองแล้วเขาก็เลยมาทำหนังเป็นฮีโร่ประชาธิปไตยเชี่ยเป็นแบบพระเอกประชาธิปไตยต่อสู้กับพระเอกเผด็จการ What the fuck ก็ประมาณนี้พี่บวง พอละ ครับผม พอแล้วไหมเจอกันอาทิตย์หน้านะ 5 ทุ่มพอดี เพิ่มไปเลยนะ อืม ไปนอนแล้วนะคนทางบ้านขอบคุณมากนะสำหรับการสนับสนุนแล้วก็การที่คุณทุกคนเลือกที่จะกดเข้ามาดูบิ๊กบวงเป็นเพื่อนแก้เหงายามสัปดาห์นะกราบขอบพระคุณมากนะขอบคุณพี่บวง ขอบคุณหลายๆท่าน ขอบคุณ EP ที่100% นะฮะเจอกันใหม่พุธหน้าสำหรับพุธนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ ครับ